มาเทสุดลุงไม่ลำกับโบดีเลยเพื่อสุญญารีงาสอชการจอเกรกสังอาชีพเพิ่มไปชก่อนนะนะยิ่งเลยนะกับโบลดานาสราเพื่อสอชการสอชการรำมันโบเทโบลดีนี้อันนี้สมคุบันไปนั่นเองยองไปมองแต่ดีทุกสายรำมันคุ้มชูเพิ่มเลยขบวนยังไงเชื่อจุดไม่ลำง่ายความจงยังทีนี้อันนี้รำมันนี่ก็คนนี้นะน้องผู้คงถ้าเป็นโบนึงลานี้มิวเป็นโบนึงลานี้ไปง่ายคนนี้นะอันเดียจึงพบมุงกันคนนี้นะอันเดียจึงพบคนพองมิวชานี่เกรกสังสุขชาได้ลำท่ากังกะสติตุงไงรักคุณนะอีตั้งอยู่เองคุณนะอับน้องดูนะมวยเป็นอันเดียผมถามคุณนายเกรกสังชงวนจังใจใหญ่นี่ชงวนมาใจนี่ก็อันเดียก็เลยมุงแต่เพชรมีแต่เรนายอันเดียก็เขาบอกนอกรายคุณยี่ในเมื่อกำช้ำในก็เขาบอกมุงการนี้อันนี้เขาบังรายคุณในจังว่าพัจีลำเพกราภูยี่สุภาลำเพกราภูมวยในลำยุงอันที่ก็กลัวก็องกุลอยเลยดิมอันนี้เกรกสังชงวนมานี่คุณนะจงมุงกาเทบุงเปรย์คุณนะพัจีเจดำนะยี่เจว่าเลยที่ดำพัจีเพเกรกสังดูอันเดียพงชิงกังชโรเตพัจีพระรัตคุณนะอันนี้ก็กราภูนะใจลังคำนางเวแต่ guidance ละเอียดแต่ guide ของมุงกาอันนี้แต่ biblical principle หน่วยจุ่มมุงกาเทหลักกับนาอันนี้ลำมันดูในลำกุลไว้ยาเรที่มองแต่สุดลุงไม่งูอันนี้มันก็มีก็พงกำคุณนี่ว่าแต่สุดว่าอสุนอีงานยาคออีจากผมขอลำว่าชาวว่าเขาบอกมีแต่คนงานเนี่ยอันนี้ผู้การเนี่ยมากำคุณนี่จากผมขออุนสุนกุยต้องอุนสุนกุยเลยเนาะชาชูชาเชก็จะมีมูกาแหลมไม่ใช่จูคำนะไม่เช่นเจเลยชาวว่าสุนแต่นี่ไปย้อมเจน่าสุดก็จะมีก็สมว่านาเรื่องของเพชรบอกชาเจแต่ที่มันชาวว่าอุนสุนยังงูเด็พามจะยันเดมุงกันนะดิโมคราซีมูฟเมนต์งวนเด็กช่างว่าเลยก็ในเมียนมุงก็กลายใช้ว่า transformation process เด็กก็กลายใช้ว่าชีนาพุนจุนยี่ในมุงภาษาพุนจุนในคุณนะก็แต่เรื่องสาวาเลยในดิโมคราซีงวนในsystem ก็ตาก็ชีวะฮับเรตาในชีนา economic system ในมุงก็ system มุงภาษาใช้คุณอาชีวะสาดออกมาแต่ไม่ใช่ดิโมคราซีมุงดันก็ตาก็กราฟูสุดก็กราฟูใจง่ายมั้งได้แค่อันนี้ระวันชิจินลาระกูเรียแต่ในอย่างอันนี้ย่องมุกอะไรก็ได้กำกุโลก็อันนี้ลิดล่านั่งกุโลไรไม่ชาพันมิวนี่แต่มันแต่ครูแต่ไงก็แต่ครูมุงมาดามจะยี่พงศราเลยที่มงได้เพศสุนัยเด่นแต่ก็อามิวชาลำเลยยี่อามิวชาลำครูน่าสนจิตอีกก็ได้ครูบินตรงอ่ะแล้วมาอันนี้น้องผู้พงครูไงยังงงอันนี้ได้จากคุณพ่อรู้ไว้นี่เพื่อ US แรกคำช้ำนี่เรื่องรู้ยังก่อนเช่นน่ะโอ้ที่นางบุกาวเขาหน้าสุนีนกโลช่างยังก็แกก็สระกันดีกว่าพากันดูกระดังลุงแสงพาเราปานดินจังที่นางมีนะเกสระนางง่ายก็ไปเขาไหวก็กล้าไปต่ำกว่ายุคตรงคู่นี้เช่นว่าอยากแค่ความโจทย์นะจุ่มมุงกาเทบุงเปรย์คุณน้าจากองค์พระเพอินเจตามแต่คำลาก็ชุดเอ็มโจทย์นะครับผมว่าฮ่องกงคันนา
มัวเราปันนี้เช่ป้องเลยจังเช่มัวเราปันนี้ก็เขาคุณครูก็บาจุนจังก็ที่มีก็มิชาโบนุก็ครอเรื่องสร้างดองมันหนาวถึงเรียกเป็นสีนาก็เนี่ยมงกันดำเช็ดสีละแล้วพวกนี้ทราบแต่ Chinese philosophy อ่ะ Chinese นี่นะ Yin and Yang Yin Yang philosophy อ่ะท่านเรียกคุณครูก็บ้าเส้นมุนวันโจดันชุดดันน่าเส้นคิงงาสมบัติเองว่าในสมบัติเองเราบันว่าคำจันดูน้ำดูว่าใน workplace ช่างได้เท่สีเลยแต่ไม่จอดในส่วนเรื่องนี้สิ่งอ่างหายแต่นี่ก็ขันมาหลอกเสียอันนี้พงกำคนนี้ก็พาขายหมูนะอันนี้ก็มันสั่นมากลางก็เกรงสั่งมาในกำช้ำก็บ่าจนจมชุกก่อนนะเด็กผมนะแต่เขาช่างงานนะอันที่ว่าอุดหนาอีกพงเต้านี่มึงสนพงอุบพงสระนี่มึงสนเลยศาสนาหมงนู่นก็แล้วแต่นามูวานี่ก็พี่ก็คุยส่วนผมจึงเพราะนั่นเองคริสเตียนนี่ยงย้อนสานไหนละแต่อันนี้คริสเตียนทำใจใช่ไหมยุคในภาษาว่าเห็นจะได้ยินเลยคริสเตียนรัมมาเจ้สุดลุงนำไปลำตาโอเปตาหน้าสุนัยเดจ่วยลุงว่าเดรู้ว่าจังมงจ่วยผู้เจ้าหลังนำจูเรียกสังอ่ะอีกเรียกสังอ่ะจูป้าได้นำจูรู้ว่าจังก็เรียกสังระผู้กุลที่นำประเทศมงจุดเชนที่นางอาสรีมงจุดเชนมันนางว่าสรีมงจุดเชนมันนางว่าประเทศมงกินจุนก็ยายโบใจลังไอ้โบตัดนี้มาต่อมาการในด้านงานจังรามานิยมเชี่ยรับผู้เรียนมงเป็นเชี่ยที่ในการดองบากรู้ดอกจีสมชิมสุ่มในก็รองอะไรยิ่งนั้นที่จงก็เชียมงดันเทชิตจริงๆในลำเพชรสองตำหนักหมูช่วยแต่หลังนั้นจะเป็นทับชนนำยินได้แล้วเยซูคริสต์ว่าในส่วนมรดกมุงกาก็จากุโปรเตสแซงนะลูกหลังได้ส่วนได้ลูกอะไรก็อาจจะว่าชีวิตของก็มีได้ส่วนได้แต่หมดไว้นั่นเองมีคุมรู้หมดนั่นเองกูว่าเจ๋งง่ายแต่นั่นเองพาลูกพาชานะคนนี้น้ำอยู่มีรูปมีสังนักนาโมแต่หลังนั่นเชื่อร่างงามมีแต่ก็สมสิงลูมูนะนั่นเชื่อกูว่าก็เจ๋งง่ายนั้นเชื่อจงก็เชื่อมงดันเชื่อทิ้งฟิงไอ้ลำเป็ดช่องตำงามเฉลยแต่หลังแต่หลังอาจารย์เนี่ยผู้นำคุณนำลูกนาชานะอีนั่นเป็นกระทับจบนั่นเองอันนี้ก็ยากแต่นินเดองค์การสุดท้ายระดับนี้สุดกลางอาจจะเบรกสั่งชิมันยาราเสกุสุเนเนี่ยย่ออันเชชุดิมชาคุณนายเบรกสั่งชิมันเจจูเปกบากบาลูจาลานามันจูอันเทเดทิงกากบาชิงน้อยกบาเข็นไรโตเพชสุเนตรามเชเรนั่งกุมโปรกเดเจตามันสุดท้ายระดับรองดิมเกรกสันดังเอชิมันยาจังโอกราคูดิมนั่งก็ยี่ใช้มาแต่ละใช้มานุ่งซ้อมก็เดเจยอลาเรดิมงกระจานันลาสนางอาจารย์นุ่งงามเลยที่นางร้ายมุงรู้ว่าที่นางเป็นร้ายมุงงามอยู่เจ้าก็เกเจยอไอ้ที่ร้ายไม่ช้ำกูไอ้นี่ชาสุนยังสุนก็อยากอยู่นุ่งก็เกเจยอ principle นี่ก็รู้อ่ะไอ้ที่มงชิมันเจจุนพันนั่นเลยนี่โกเดเลยหมูเรียมอเรียว่าเช่โอ้เลยไงสัตว์สุญญ์มงมันนุ่มมันนะคักไอว่าเช่เขาอยากว่าอยู่กันเรียแต่น่าเช่แต่งานหลักการชิมันเจจูรู้ไว้ว่าเฮ้รู้ยังก็ภาษาหนึ่งชั้นไอ้ว่าเฮ้นุ่มกุจารู้นะเกี่ยวสิตรงนั้นเดี๋ยวพวกนี้那人家个，这天梦让哎，是满街就这个表呢，那个啥啦，哎，那个啥啦，是那个
อันนี้ยาชาก็โจบลีกุศลนั่นเลยยังโจบลีกุศลนั่นเลยไงนี่ก็ในจากุมโปรก็เรียนรู้ยังก็เกิดสักรู้ว่าจังเทียนว่ารู้ว่าจังสกามังกรรมดัดว่าเพราะนำเรื่องก็ไม่เคยมิสันในว่าก็แต่มิสันในไม่เรียนนะบุกพุงนะพุงว่าเก่าแร้มันดัดนะไอ้ที่มองเราฟันพินว่าเลยรู้สู้ว่าเลยแต่ที่ดังอ่ะไม่เรียนนะมิสันพุงไว้ว่ากันมันกรรมดัดว่าเลยทำจบปีไหนอีไงยังเจ้าที่นั่งก็ดูไอ้มุ่งดังโซมาซะเลยจอนไอ้มุ่งดังโซมาจังไงแต่ที่นั่งผู้กาไว้อยู่เลยก็ใช้มาเสกก็ที่นั่งสระว่าข้อมึงป้าอันนี้มองอะไรข้อตรงมาเสกมึงกำไม่ได้ว่าได้ก็ได้มึงกำไม่ได้ก็เช่นเลยไปกูเรียกอันนี้น้ำมันนี่มึงพายิบเลยมีเจ้าว่าโอ้ดักซุนี่พานี่เลยจังดักซุดูจังดักซุนด้วยขนมกูว่ากำไม่ได้ว่าดันเนี่ยมานี่เช่นเลยเช่นนั้นกูก็กะไงอันนี้น้ำไม่เช่นนั้นเลยไงพายิบเจ้าว่านะไงเซนน้ำเช่นนั้นใช่ไหมอีเรื่องแต่เราเซนนะที่นั่งขนมกูว่านี่ก็ผูงานนี่ก็นางานนี่จึงผูกงานนี่ว่าดีว่าด้วยงานนี่กำมันว่าสบกำไม่ได้อันนี้ดูบ่อยยิ่งดูง่ายดูไปอยู่แต่ผู้สาวสิวะนั่นเนี่ยยันปุ่งดูกันไงยันปุ่งน้ำว่าเลยเป็นเรื่องยันปุ่งดูเองนะไปว่ายันปุ่งดูว่ากันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งอะยันปุ่งได้เนี่ยแต่คนนี้ติดตรงอ่ะทีนี้มุงกันก็น่าว่ายี่กระพูกนูกูบ้านางูเอระดับก็เจสุนชินอ่ะแล้วที่มึงเช่นน้ำดูว่ามึงเจชินอ่ะเช่นน้ำดูก็เกรกสังงูเอก็รู้จงไงก็นั่งรู้ขัดไว้มาสุดมาเลยแต่ก็ไล่มุ่งก็ไล่แต่ปรัชนัดก็เดียปรัชได้ที่มันชางาถึงสามไม่ชาขันราพบเรียงมันได้แค่ขันราได้แค่สมัติใส่ไม่ชาเรื่องอะไรเท่านั้นว่าแต่ไม่จ่อยาแต่นี่น่ากลัวก็เดี๋ยวสุดลงมาไม่งูก็แต่ฟันดิมันแต่อีกเลยมุ่งก็เลยใช้ก็เลยสั่งมาสุนมาเรื่อยเท่อันนี้ก็ดีเอคุณนะเดี๋ยวเท่ก็เปลี่ยนนะยี่มันคริสชั่นนะรักสวรรค์เดี๋ยวเท่สุดเลยเดี๋ยวจ่อช่องนั้นมันจ่อก็เลยสั่งก็รู้จุงไงคริสเตียนละมาอะไรเดี๋ยวช่องส่วนยังรู้จุงยังนั่งดูสู้พระนราสุนทรจังก็ดูสุวัสนะงูมีอยู่ก็ยานั้นเช่นดูสู้ไปสุนันเดยานั้นเดดูสู้งานเดถ้าเราดูสู้สนาเดไปสุยานั้นเดียวดูสู้นั้นเป็นปัจจุบันมันเดียวก็ไม่สั่นนั่นเดียวยังก็ดูนะสิ่งกูดูวันเลยเรื่องยานั้นถ้าเราดูน้ำดูสุราก็서사방에 해를 서사방 아니 솔르단 나네 제 태제세 다이거셰 미 혹게 사울을 미 방다데 해래 그레이상아 근데 그레이상아 무슨 물에 문가데 예 대구나 긴존보다야 대패 사그롱아 레 이래 남발ngay 루종나 남발락 펑타고 그레이상아 무주 아삭풍에 람마 그레이상아 봉신강아 무주 그레이상아 노부풍아 무주 그레이상아 사스나 무주 지랑아 누에 자금 프로젝트라 후샹rom나 근데 도로콩거 근데 장판 사스나 원데 배수나 이 풍무샤 ngay ni kuna mai gloi to 근데 shman jeju kun lam 배수니 shman jeju ka luna ni shman jeju luna sutsunga mai na Greg sang lamboy na kon de jampang sasna ngai ni pe su na do kong ko mu sum ko go de jagum project sang na lu su ai wa re ji mong mu sa nai wa re ji mong Greg sang go an che lu we jagum pro pe gra pu i pran preng na gra pu che lang na sa na ngwe i tham chi bang na i gra pu moen de
โตเพ่อีเดเพ่เกรกสังอาหนึ่งหมู่เพ่สมัยอยู่ไว้อีเกรกสังอามิดรัชร้องอันนี้จากุ่มพรอนสายสุดการอ่านสายกราบคุณอาคุณบลีงุนาทางก็พิอลีแต่มุงกันสุดสายระดับพิอลีแต่เกรกสังตอนได้ยาก็เรียแต่ดูสูนาระดับกราบผู้เรียงุนแต่เพ่อันชุมวัสุนาอีรังก็ช่องน้าตัวอีช่องน้าตัวทางว่าเขาบอกเดี๋ยวตั้งแต่เกรกสังเพ่เกรกสังถ้ารู้จงน้างูชเลยก็แต่ว่าไซน์ชนะหลัก7ปานีถ้าก็อายุมีการต่างๆยันแต่ก็อีโลกก็ส่วนไหนยังไงในการสั้นมึงอาเพ่ในที่มีส่วนอยู่ใช่อันเดียวก็อีในกำช้ำไม่คริสเตียนรัมมังอาจารย์ชีก็มีมุสลิมก็รู้นั่นเป็นไงเกรกสังเทที่นั่งก็กำช้ำเสร็จแล้วมันมีมันไล่นะขลุกคำลานะเกรกสังอาภิชาติเองนี่คำลาแต่เกรกสังเทการสกัดตอนไหนสักทุ่งลำเดแต่ initiation งูเลยที่นั่งก็ช่างบังว่าแต่เรื่องเดี๋ยวจะพันลาอีจะพันบางลานั่นมาแล้วข้องทางก็ที่นางเทเกรกสังกับการเนี่ยคุณคู่นางก็เลยมุ่งแต่ relationship แต่อีกเกรกสังเทมุขบุระเยซูคริสต์เชื่อพระวันเทก็เลยมุ่งอันเดียวก็ connection ก็เลยนะเรื่อง relational แต่ development ก็เลยแต่คู่ข้อหลังเพ่อันนี้ก็เลยมุ่ง closer and closer อีเลยเราหน้านี่เทปไอ้ผู้สิทธิ์ช่างไอ้เราหน้าสิทธิ์ช่างนะที่นางคุมเพ่เกรซังอาเวนีเทที่นางอาเวนีเพ่กินดูไหนต่อกินดูไหนสักทุ่งลำเปซ่าเป็นนายจุ่มเล็กอาชีพยูพีเป็นนายเลยมุ่งอีที่นางกินมีอยู่เพ่เกรซังพังไงส่วนด้านเกรซังระไอ้ผู้ที่นางก็สักทุ่งไหนเด็กผู้เลยมุสลิมน่ะท่าก็เกรซังอาที่อันนี้กำช้ำอันนี้ผมเดียนกุพงงูก็อันนี้ก็ช่างล้อไหมนกุพงกุนาวัยศาสนากำบุงดีท่าอันนี้ก็แต่ก็ช่างล้อมนะดูดีปังไงอันเดียนคิงอาสัมเรตอันนี้ก็แต่ก็ช่างล้อมนะศาสนาก็ลอยศาสนาก็ที่นางอ่ะปุงดีจะบางที่นางอ่ะเขาไอ้มโนมันนางนี่เป็นเยซูคริสต์ด้วยดังอันเดียวสันตานไหนสักเสกทำไมจุ่มซอนช่วยซอนเยซูสุนันในนั่นที่ว่ามุงกันกันนะมุงกันก็จุ่มแรงไงอันเดียวจุ่มเช็ดช่วยใจอะไรแต่งานเดมซุ่มช่างหายอ่ะเดมซุ่มแต่เพ่กาสันมึงงาอันนี้ไปสันอยู่กาพาไม่จ่อนั่นมาแล้วไงกาสันก็พาไม่จ่ออันที่เกรกสังเพ่กำช้ำโนกุไอคุณพาไม่จ่อเกรกสังก็กำช้ำนกุคุณงูชเลยก็เกรกสังก็อันที่เกรกสังก็เลยมุ่งอักคงง่ายเกรกสังแต่ eternal living God เรียอักคงง่ายเกรกสังก็อันที่เป็นพันดานายองจังท่าเป็นพันดาว่าอันที่เป็นพันดานะจะรู้มั้งกำเทชีอุกง่าย sovereign God เรีย sovereign งูก็อันนี้เป็นพาดีมิยงชีดีรู้เองกว่าเรื่องอยากขอคำยังไงว่าก็มงไม่ใช่ยังไงเป็นสัตว์ก็มีอยู่อย่างกระเดเทฟองอ่ะไม่น่าเรื่องงานสุนัยชินสาวก็ยังไงงานรู้มงการขอคำนี่ก็ไม่คุยก็รู้น่าจะมวยนะขอคำนี่มงขอคำวิชานี่แหละซุปอะไรยิ่งเดี๋ยวรีนี่เจ้าพาเด็กสุดไปเลยกลางๆว่าฉันจะไอ้งาว่าจังได้ชีเจ้ชมันให้มันนางเพ่เด็กกูก็ทำสัตว์ก็ดิ้นพักมาเองเด็กกูเลยสอนงานจังอันนี้สักคนมุสลิมเพราะนั้นเด็กกูดีจังอ่ะกูว่าจะก็สัญญาสัญนั่นแหละไงสุขใจนะเลยมีเด็กกูกลุ่นดัดมีอยู่นะกลุ่นดัดเสร็จแล้วก็ได้ชีวิตเจียงไงอยากเรียนสังคมศาสนา sovereign God งูเดย์
อันเทกันเลยสีนางงูเพ่อันเทเทมบองไงก็ได้เลยแต่ไม่เจน่าแล้วสิเกรงสังแต่ไม่ชอบชีวิตนกกูเดให้เรียกก็อันเดียวชีอันเดียวพันดาอันเดียว we are the possession of God อันเดียวเกรงสังอ่ะสุกันเรียอันนี้เป็นกาไปคุยดูที่นั่งก็สมบูรณ์ก็ร้องง่ายคุณโปรดอลลาร์เทบุ้งไงกาไปKFC ชามยังชาเลยพาเวลารู้ที่ชามยังชาแต่คุณโปรมาดูอ่ะมีเชื่อคุณโปรที่นั่งไปเราพูดกันทุกไม่กลัวนะนี่เห็นจ่อเยเรมีเทว่าก็โอ้ที่บูสมาเพ่มาจุนนายกเกรงสังของที่บูสมาเพ่เนี่ยคุณพูดเรียกว่าไงเพ่แต่ส่วนดีที่บูพามจกเลยไม่สันหายเด้อเรียนเนี่ยคุณพูดสมบูรณ์เลยไงก็น่าชาแล้วก็ชินนาอังตุมุงก็เลยเด้อแต่ก็ไม่ดังเนี่ยคุณพูดแต่สมบูรณ์น่าชาข้อคำนี้อะโธ่ยุกก็มนุษย์มันนักพิกคำไอ้ก็ลังนามงก็มงก็ลงง่ายเด้อแต่ก็กำกาก็ที่ผู้สมาเพื่อการสันไม่สันเนี่ยคอมพลีทไม่ได้ยันนี่พันดาครูไม่เกรงสังสุขสันนี่ได้เรื่องแต่เดี๋ยวที่นั่งจะรู้มุกรรมเกรงสังพันมาดูไปอันนี้แต่จะรำครูอันนี้ก็สอนคำลานนกหูระไอ้เชื่อแต่เดี๋ยวจะพอชนะอันนี้ก็ยุบว่ารถว่าเกรงสังโจไอ้สักม้วนเดี๋ยวชีดมลากาไม่เป็นดมลานังกจีโซระไอ้พานยังเจน่ายาเต็งอ่ะชีกาบยังเจน่ากาบยังเจน่านังคิวพิชกูไม่ได้ยานางอามังนะกาบยังไม่ได้ยางกาบยังไม่ได้ยางมุดเสรักกูนั่นพอดูน่าสกุลเลยการเนี่ยที่อยู่โรมาเลยกาบ้าแต่ไม่จบก็แต่เกรงสังว่าชีก็ได้แค่บอกให้กาไม่คุกโลไอ้นี่ไงงาเลยดูแต่แค่มาเจน่าละยาเดนี่สุนามีงาเลยนาคิสงาเลยไม่ใช่เส้นคูลนายีไปก็สิมากกว่าเนี่ยวงการเนี่ยสุนามีก็คิงคองมลีนิงดิเซมบาคุณครูก็วายสุนามีก็เส้นละข้องมูลละข้องจันเรียอันนี้เมียนมงก็คิงละข้องสั้นยิงมีสตาโปรกระเดียดข้องยาเนี่ยโปรสัตย์โปรมสัตย์ก็วายอันนี้เมียนมงนักกิสมงไตก็ไม่ใช่เส้นละข้องเนี่ยมูลมุสลิมจันสิมาดูอันนี้คริสเตียนนี่มูลละข้องรำสิมาดูพุ่งมุกนี่มนุษย์มันนะรู้ชิดคูรำเดียร์รำสิมาเต็มจ่อแต่พามจ่อบีเนี่ยคุมซาสันเรื่องจังดิ้งฟิงไงเท่เจียงอ่ะยามงยี่ไม่ใช่ชิงกี้ไม่ใช่ว่าดิ้งฟิงไงกูเจียงยามวยอันนี้จึงพบนี่แต่เพ่ไก่เจียยี่ก็ได้งูง่ายงูเพ่เจียนิ้วเลยอันเดียวก็เลยกาดานยังไม่ใช่ชิดามงครันรู้ไหมจึงคู่มุงกลุ่มรู้ไหมไม่สั่นจะแคร์ก็เดี๋ยวมุงกลุ่มดังง่ายจะทุ่มเองดูมูเพ่ชิกากาเพ่ชิกาเรื่องสังเกตอย่างยาเรื่องไรนั้นเช่ชีก็กระไรนี้กระไรที่พอคำนี้พอคำมาดูนี้มาดูได้กระไรก็มุงกันพอคำมุงกันมาดูมุงกันพาปุงดีมาดูนั่งแต่นี้อินสาวน่าเรียนน่าสุดกันนั่งมาดูเองเนี่ยได้สุดกันนั่งอินสาชิมน้องมาดูแต่ไม่จ่อคิดคุ้งก้านาสักคงละเรื่องสังเกตคิดคุ้งก้าร้ายงูแต่เรื่องสักแต่กูเลยอันนี้พังชุ่มมุงการไม่ใช่ยองไปชุ่มนานถอยท่าเชียงนาวามุงเรียเรื่องสังแต่ไม่จ่ออันนี้คิดนานนาระยันเดเพ่ยาอันนี้สุดลูงาไม่ก็เดอสองคนระกูเลยนั่งดูว่าใช่ก็นั่งใครว่าเลยอีกคิด
ว่าอะไรอีพามยอกุมโครงูก็ปาวาไงก็บ่าวกุมโครงูปาวากบ่ายยันยอกุมโครสมบูยูดัดไอเทอีไม่ใช่ชีวะอีสมบูก็แต่มีภาษาเจคนยาเมียนงนาคงงอคิงงาเจเดปุลองก็เลยมีนายลุนพาพาเรพุนตาเลยก็ดูสาชิกายุยอมสมุดมากกว่ายาแต่ก็จะคิดที่มึงเกรกสังอีเกรกสังอ่ะผู้ชียุ่งง่ายมึงเป็นเจน่าเลยสักคงไรนับว่าขยันเกี่ยวกับสารซุ่มซิงมันซุ่มก็ยี่ดิ้งพริ้งมันซุ่มก็สีก็พาไม่ชอบเลยเพื่ออันที่อ่ะปรัดเพื่ออับนาสักคงกับดาอันนี้ชีเพื่ออันนี้หลายพวกอันนี้ก็โซล่าที่นั่งปรัดคุณลำเพื่ออับนาอันนี้ขันนั่งขันสาสักคงพาไม่ชอบชีก็อันนี้เพื่อกันอันนี้เป็นพันดามอยู่อันที่อาลำเพื่ออันที่คุมอันนี้เจ้าถ้าเราเจ้าไว้ชีก็อันนี้เป็นเบามากางอ่ะอันนี้พารายังมุ่งชีก็มันพี่ดิ้มจ่อโดนยิ่งกันอะไรจังเงี้ยชีก็อันนี้เป็นมุกมากาง our provider our protector อันนี้เป็นมุกมากางชีก็อันนี้เป็นใครเจ้า all knowing ยองเพ่เจ้านี่ก็ดีมุกไว้นักลงเพ่มุงชีมุดองง่ายกว่าเลยแต่กุเรแต่ไม่จบชีก็อันเดียชรามกุกงง่ายตรงอ่ะชีกราก็น้ำมุงชีกายามุงฟังไอ้นกกุจงก็น่าจะนี่แหละกราก็นิ่งเรียก็น่าจะยิ่งชีกาได้ด้วยเรน่าชีก็ Almighty พามุงดังที่รู้ไว้พามุงก็ลอยยารู้ไว้แต่เรื่องจ่ออันนี้ปรัชญ์ลำเพที่นางคุมเพที่นางที่นางคุมเพที่นางคอนโทรลกลอนาสเตอริงจุ่มนาสาวายท่าเกรกสังอ่ะแต่ตาก็อับนายชีสุเนชิงรันไม่ได้นาคิวพีนาอันนี้อับน้องนาสาวายทางเราจ่อที่นางอับตัวเราใกล้กุศลก็ยังเราใกล้เกรกสังก็ชีก็ชีวิตดูชาไก่นะอันเทียมตรงไก่กุมารมวยชีก็เราบันไงเราบันกิจการที่นางของทูมานี่ของมิติคราวัยเราบันพารีคนละอันเทียมปราดมุงเกิดครับเรน่าชีวิตดูมุงชีมินมาดาลำยิงชีวิตดูชากิจการนะอันเทียน้ำตัวก็อีเลียยองก็อับน้องให้งานแล้วยองเพราะได้คุณเนี่ยแต่คุณเนี่ยเรียกสั่งอย่าจุ่มเลยกับไปอาสมข้าจ้ามันกันแต่เป็นกมูว่ะกลางอันเดียอับน้องบาราตัวหนึ่งแต่ก็สุ่มมัดว่าจ่อเฉยๆอีสุ่มมัดว่าจ่อกลางก็เนี่ยยาอันเดียมุงจันนะมันกำเรดีมุงอามิวชาครุนลำเรดีมุงกลางก็อาศักสิคำนะกโลบาราส่วนเดียมันกำบุงนี่งานอีเรดาแต่มุงกันทำปีสมยุไม่สร้างคำนะกโลตงอะไรตัวนี้มึงถึงเรียรู้นี่มึงอันนี้ศาสนาก็เกิดสั่งมุงดันมันกำมุงดีทำแต่ส่วนเดียวยังแต่ก็แต่อับน้องไอ้ว่าแต่โจยายอสุขคำไอ้ว่าเกิดสั่งเป้โซระไอ้ลำว่าแรงงามน่าชิกโจยามันว่าเฉยๆสุ่มคำนะมันสร้างคำนั่งหน้าว่าเฉยๆเด็กผู้เฉยๆชราลานะรู้ว่าเขาว่ารู้สุขิคำนะชิวมันกำมุงดีกลอราตัวนี้นะนั่นเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวกระพูนนะสุดสูนนะเกรงสังอามาดูอสักพุงนายยิ่งมันเด็กกับโบเรงอะไรนี้นะมิสานในครูนางเพ่อ calling ว่าจังก็นางโจราเป็นราอีเด็กนะแต่ช่วยก็ยาเดนินเด็กกับสันมึงอีอันเดสมยุก็เกรงสังพังคันในลำท่านกโจจอยลำท่าอันเดก็ลังก็อาจารย์ภาพบินมาตัวอะไรแต่ไม่จบแต่เพื่อชิงงานแต่คุณนักสันมึงเถสุนัยเกรงสังไปนาพังชุม
lokong nong na pham jo ani go san siang ai su sak phung lam san siang ding pring ai sora san du mai mu wan de sum jo pham jo ani nga la mu shle go Greg sang go chue pra ai Greg sang rem jo an de ma chue pra la te re Greg sang go cheng man ding pring ai Greg de an de ma ding pring ai pu chi su san na re Greg sang go so ram san tum che Greg sang rem jo an de pe mong so ram san tum che ni sin ke sak khun chon yu Yesu Christu go wudang sai she go suffering an de tu ma chi kham na she go si kamai ande pe merada iai shukri chinyam na kuwa greg sanga ka pe shi medat mera son ante pe mong Yesu Christu wa magam bung ni pun phaya ande magam pun ni pung magam pun ne nga jang go pung sha nim lom sa Christu che sangai magam pe nam go mai go kun sai go na go pung sra nga dim pung gup nga dim mong yu pung sha le dim mong 시고 예수 좀 레라서 주기치님 라 미지 감라 에레고 사와라서 뭐라다 야제 시고 살아 내가 suffering servant leadership 에레고 제 살로 댐저 예수 스페인이고 예수 니니 코캄 대화 쉐다 대화고 하고 운지 라나 그냥 레포스 라나 두카 봉동아สเปนเพชชีเจนะล้นล้อเพชเวออนมีอยู่ว่าก็แต่ล้นล้อยองอ่ะจางอ่ะมีอยู่ก็ยองอ่ะลีอ่ะมาได้ก็แต่ก็แต่ชงวนมากคูไม่ยำคูโจเจ้าไอ้คูเช่เวออนเนี่ยหนึ่งปอหนึ่งล้านนี่ก็เด็กคูมิซาคูเช่สาระลำสุงอ่ะแล้วแต่จนแต่ยาเดนี้นกุพงอ่ะกระตาก็อันเดียพงเทเสงไงนกุพงเทเสงไงศาสนาเทเสงไงลำชูถ้าอันเดียก็เวออนใน leadership role ถ้าก็อันเดียก็ชงวนมาครั้งผู้เชี่ยวชาญใครว่าใครอันเดียดูคนนั้นนั่นเดียแต่ผู้ปลุกตั้งแต่ก็ยังคนเดียดูงานจังรีก็ลาสุดจ้าเขาอยู่ชามันเช่นนักว่าที่ครั้งโยมนักเรียนน่ะผิดกันนั่นเวออนนั่นเนี่ยอันเดียดูว่าข้องผู้สางอ่ะย่อมก็ยิ่งจะมีย่อมจะมี relax ผู้สางนะเช่นเด็กผู้เราไม่เรียนผู้รำมาอาจารย์รำมาจนสลังอาจารย์สลังอินเจงอาจารย์อินเจจนยัชรานีไม่การดูน้ำขัดชีมีข้าจ้าด่างเท่านำกาดูอยู่ละนำกาล้านเดียวไงพามาไปเจสันโอพานั้นเจได้ผู้คุมเงาพาอย่างนี้กามาดันมไม่สนเงาฉันเจพาข้าดูยังดูนั่นคือฉันเจสนพานเจสนตลอดช่วยเช่ฉันเจก็สิ่งดีน่า transform ไว้ตลอดศาสนาเขาได้คุยเรื่องยันใน KBCS บอกนางเวออนแสงอาจารย์ได้มุ่งกันนะ leadership model แต่ก็เปรียบสังระเยซูไม่ตุนได้ก็สิเรอันเจนเดเกรกสังเทเสียงว่าจังเกรกสังนั้นที่ก็ชิพิชิเนียนนะสิคำนะสัพพังดายาเราผู้ฟงเฉลยนะแต่เพชรเจนะแต่เจ้าอันนี้ว่าฮัตถุฮัตชดาโซระมีกิจมาใครมาเกียบเฉยๆปุ่งอีกลมหมดว่าเป็นกุศลเรื่องแต่เจ้าก็ยันเดเกรกสังว่าเดมิสุมเจ้าพระดิ้งฟิงไงโซระไอ้เงินเดมิสุมเพออันนี้ว่าแต่เพออันนี้เป็นขั้นชิมุนเนี่ยชีก็Almighty เรื่องพระมงดังดีรู้เรื่องอันที่เป็นพระมงดังดีครั้งก็เราอยู่มุ่งงานเด็กคนเนี่ยแต่เพื่อบอกมันขั้นชิมุนนั่นในชีวิตนางแต่ส่วนเรื่องจะรู้มุกามเรื่องนี้เพื่อก็ชีอันเทเพื่อก็อันเทเพื่อชีดิมันก็หรอrequire ก็หรอไอ้ที่มุ่งชีอะแต่ส่วนเรื่องอาสามาไม่จ่ออันเทชีเพื่อตั้มพานะอันเทชีเพื่อก็เลยมุ่งปองปันนะชีพอันนี้ว่า surrender ก็แล้วนะชีพอันนี้ว่าอัปรัดอับน่าสักครู่ราเต็มจบเลยไอ้ที่มันที่นั่ง
แต่ขันราก็เดี๋ยวเจอพระไอ้จริงๆไอ้โซรามสันดุมเวลาตัดยาขัดเลยชุกิชเนียนนะตัวเจ้าเห็นแต่ก็อันเดียวไปChrist-like living เยซูสอนสักครั้งไหมได้ตัวก็อันเดียวไปสมุนได้คงดีเลยแต่กุศลเลยแต่จังไงทั้งชุมก็พามโยน้องผู้พงเทเกรกสังหมุงกันศาสนาท่าอเตียนอคิงอสัมไรอลูจากุมโปรเทช่างล้อมกัดตาได้ก็ได้ church life ที่นางานน้องผู้พงก็พามโยกำช้ำนี่สุบเรกตาแต่บ้านน้องผู้สั่งแมนอันนี้รามาเต็นวายองแต่กับสั้นๆบ้านน้องผู้ก็ใช้แมนกำจังไรเสก่อนนี่ไอ้กำมันนี่พาร์ทนอสาระแต่มันกำมันนี่เฮ้เลยมีสระนี่เลยมีสารสกินชิกาดันนั่งมีโลกำบ่อยอันนี้กำสันนี่ก็เสียงต้องง่ายค่ะน้องราสันนี่ก็มันสาระเสียคุณแต่คุณเนี่ยอันนี้ก็เด็กกำช้ำมันนี่สุดาดาครุมเรน่าโซรามิเตเด็กอันนี้ก็โซรามิไม่เก็บเตเฟลโลชิพมั่วเด็กfellowship อันนี้faith community ง่วยกำช้ำนี่อุปมุฟังเด็กก็อันนี้เด็ก love fellowship เด็กนะเรื่องเด็กโซรามิเตสุดาดาโตเจ้านะเด็กผู้จอมโตชาเด็กผู้เรนะเรียกเลยก็ชีก็แต่โซรามิเตตักกินจุนในผู้เขาเองเด็กเทเชชีก็จุ่มแต่นิ่งช่วยแต่นะศาสนาก็ลงมากกว่าก็การกำช้ำนี่ก็เด็กกำช้ำนี่ฉันที่สุดว่าแค่เจ้าสร้างมาอยู่เลยอยู่มุงว่าเจ้ากลาเทจิพออยู่นั่นแค่เจ้าสร้างมาแต่ก็เช่เยซูอ่ะสร้างมิเกรกสังอ่ะงูไอ้เกรกสังก็ยองอ่ะก็ว่าเรื่องงูเพ่คนน่ะเด็กเลยเด็กคอมมูนิตี้ก็ยองช่างล้อมอยู่อ่ะเด็กเลยย่าเยซูเรียกเราเยซูก็มุงกันเนี่ยเกรกสังเนี่ยมุงกันเนี่ยแค่เกรกสังก็ยองอ่ะพันไม่ดูเรื่องอ่ะนะกำลังได้แต่เจ้าที่กำลังได้กุมชนปังเองเนี่ยอ่ะไงกำช้ำไอ้พังไอ้ไปสุกว่าเลยเปียวเดนเอาอยู่ก็ราชาไงเยซูไปกำช้ำนั้นเนี่ยคริสเตียนงูก็ช่างจังไงอีเกียวนะอีลุมนากุนแต่นอยุงอ่ะลุมนาเรื่องว่าพอดีล้อมนั่นนี่ประจุกรรมว่าของงูสุลานน้อยประจุนะฮินดูมุกรรมนี่ก็ไปก็ได้นะอันนี้เยซูอ่ะกรรมช้ำเองสุขสันต์ไอ้งูรวยเลยนะยานี่ก็คริสเตียนก็น่าชิงไงเรียมจะรวยโตง่ายเลยชิงไงตัวเราที่นั่งดินมีที่อาจอมพ่ออย่างมิงชิมิงโอ้พุ่งอุบชิกานะนี่เนี่ยมันเสกอาเป็นเฮโรเสกนี่เป็นตัวเรื่องอันนี้น้ำจูก็จะรู้เราเยซูกินเอาชุบตรงอ่ะเยซูมันหลังๆแล้วนี่ฟริ้งอ่ะอยู่กันเยซูสันแต่หนาวเจ้าคุณพาไอ้เด็กคุณนี่นอนมีง่ายเย่แต่มีชิมกันก็นอเลี้ยล้านนะฮะพังไปช่างไปช่างนะคุณน่าโว้ยแต่คุณนี่มีเรื่องอะไรอันเดียวน่าเลยนะเด็กก็กำช้ำก็นาที่นั่งก็ช่างวานางูลอยปุ่งเนี่ยเรื่องที่มุงยูดาเอชเลยนะลุงไม่หมู่จังฉันยังน่าดูเลยเยซูเพ่กำช้ำนี่อ่ะมุพุงมุพองมาเก็บก็แต่เพ่ครุบใส่ก็น่าก็น่าดูเลยเยซูคริสต์ว่าโซรามิมาเก็บในคอมมูนิตี้ก็แปลงอ่ะอันนี้แต่เจ้าอันนี้ก็กระดาษก็จูมันว่าที่มองมันก็ไม่ช้ำอ่ะมุพุงมุพองก็ช่างล้อมันนี่ก็ยังก็ได้ก็เดี๋ยวสิ่งยังรู้อยากจำเจ้าไอ้ทุกข์งวยสเตรสในเด็กอันนี้ก็รีแลกซ์ก็รอด้วยรีครีเอทก็รอด้วยอันนี้ก็ชิยองก็รู้ว่าในน้องผู้คงชาลีอันนี้สระนี้องค์สระมิเตเวออนเนี่ยอีผู้เขาเล่เชเวออนเนี่ยได้เชื่อเลยแต่ผู้เชื่อสาโอ้ว่าบุญดีนั้นภาษากู
นั่งก็นกุฟุงก็ว่ามิ่งแค่เรยอยู่แหละก็ได้สานนั่นเองความเจ้าก็สเตรสก็โดนนั่งก็ไม่ได้สาวอายุบังก็ยองบังมาแล้วยองนั่นเองหลักฐานนี่รู้ได้ทำชีวิตเดีย10%ภายในนี้เสร็จนะใกล้บางอย่างใกล้อันนี้คือสิ่งที่มองดีอยู่แล้วยองมีของมันอะไรนะโอ้ก็ดุนดานาอยู่นะบังกาเกิดสังเกตกำช้ำเกิดโซราเกิดสังวติดังเกิดที่รำเชื่อจูกุโลเกิดมิดุมเล็ดอันนี้สอนอยู่นะบังกามาจากนั้นอันดูมุ่งเดชเลยเราโลว่าไอ้กุศลเรียนจบก่อนอย่างที่ยินเลยเยซูคริสต์ว่านกุพงศาสนาอันนี้เลยสาชเลยก็กระจายชาเรียกสังอันนี้เป็นอีกแล้วก็บูเอตรงอ่ะเพราะนั้นในศาสนาตัวอินในศาสนานกุพงอันนี้ไงก็ยาสระก็ศาสนาเพื่อโลกามุนายกเพื่อนั่นจะเป็นการโซ่แต่งานจากุมโฟลัมเพื่อสุนัยงานที่มงอันนี้ก็ในจากุมโฟโอ้เรียกสังอ่ะมันดูเอวกางูเอกาเช่สุนอยู่งานแต่เดี๋ยวพัมจ่องอะไรอย่างเกรงสังไกก็บูเอคงดีเลยพัมจ่องอะไรอย่างอันนี้แค่ครั้งละคุ้มเสว่าอะไรง่ายดีคุณนะก็ยี่เรื่องคุ้มไม่หนีเพ่อันนี้ก็แค่ครั้งละดูนามาดูเยซูพังไว้สานาก็แค่ยิ่งชาอันนี้เป็นโจทย์ได้ก็การลิ้นโจทย์ได้นั่นเองคุมรู้คุมสั่งโมดะคนนี้นะพาลุภาชนะคุมสั่งโมดะเฮ้ยที่วงชีวงดันเทชีดิ้งฟิงอลัมเบชองตามมูก่อนในศาสนาโบราณมาสุดเลยกันนังเจโดเพ่สุนทรนาเพ่สุนันเนี่ยนังเจโดน้ำซาเยซูก็กติรัมพิจาเพ่สักเสียคำนั้นได้ฮะเนี่ยที่นางออกการมิจิการบุญทุ่มนูมันอาเทลันเอาโชว์เลยเลยคิวพี่น้ำใหม่มันนางว่าโชว์ต่อมาองค์ก็ไม่ว่าโชว์ต่อมาไม่ต้องกลับไปสุดเห็นจังบ่นางมวยอยากกลับผู้โชว์ยังไงนางกลับผู้คิวพี่น้ำใหม่แล้วนางน่าเลยถึงว่าเพื่อนสุดท้ายเป็นอะไรกันล่ะได้ยังครับอยู่นางเขายังบ่ยังไงคิวพี่ยังไงนี่เยซูก็ไม่คิดเพี้ยนอะไรไม่น่าพูดเชื่อพังพิลาระพังพิลาไม่เล่นพิยาเล่นจังไม่พิยายุคไม่มาเสียงละแกอินเดยุคพิยาไม่อินเดเยซูเป็นอินเดกงมุสลิมน้อยว่าก็ขับล้ามีอยู่มีช่างไว้ชิงขับล้าอย่างชีสุ่มว่าลานชีมีว่าเสียชีอาเยกุชีป้านั่นที่เยซูเนาะสุนทรอยู่เรื่องที่นางว่าเจดาเป็นสุนทรหมดสิไอ้นั่งคำนั้นเรานั่นที่ส่วนบินมีอยู่หรอกอาจารย์สระนี่เต็มตัวเนี่ยเนี่ยนั่นสิบ่สระฉันเรียนงานลงลำบากเสร็จแล้วลงอาจารย์นั่นที่นางแต่ผู้มุชาก็ได้เที่ยวเรื่อยๆกันเรื่องจังว่ายันเดเพก็내가 영화 마이클로이 니들라 내가 아니 영화 마이클로이 제도 배스 굿나 배스네 제 그래 상기낭 배그라고 규글로이 대배 순단나 만왕와 지낭 품에선 품에와 몸이 예수 배그rum피나 시문 내가 상관나 대하래가 아코 강조 아이샤랭아 신김샤 가랑사 대양에 지낭아 반미주 배고ยินว่านางพันมาดูแพ้เกรงจริงสุดแต่นางโนนางเชี่ยมจูมุงแกขับโตให้เรียกว่านี่แต่สมลาเรียกว่าชีเพพันดาวันเรียกว่าแต่ฉันเทียนนกงามุงฉันเรียกเกรงมุงฉันเรียกพันดางามันสุดได้กระราเกรงที่มุงกันนักเกรงนี่ก็ได้มันสุดเลยมันเคียนอยู่เพื่อว่ามันเคียนอยู่ผู้สุดเลยลูกยันเลยปุกตางูอันไงก็ไงเช่นนิพพานตุติมนั้นเทวนั้นเทขันนับโลราไงก็ไงขันวายตราเพนั้นเทเป็นสินได้ยาเสนั้นเทขันนั้นเทดิเชริลูส่วนไหนลูกชิมสวยลำงาลูกไงก็นั้นเทยังไงเขนาเดียวงูมันสุดจำตานะค
กอมซีชมุนันเรียในยาสระก็มันได้กระไรมาคราเวกกามกามช้ำนี่เป็นยูเอชเลยกระไรมันสวยมากมึงก็รอดูเพื่อนมึงก็รอดูงามสวยก็ได้ง่ะฉันเจก็แต่พันมาดูมาจิ้งเพื่อก็ว่ามาจิ้งเพื่ออะไรมูดเนี่ยเลยมีโอ้กูนูกูว่าเช่สังกังนักขับมาได้มาจะดำพาแหละเท่ากูดิ่งเรียกลาดิ่งไกก็คนโลกันนี่พอนั่งชัดจบช่างอ่ะกูนูกูว่าแต่ทุกอย่างไปอาไปบ่แหละแต่บ่เลยอ่ะแต่บ่เลยอ่ะแค่นี้อันเทก็ว่ามันจริงเดียอันนี้ว่าใส่นี่ก็ลิ้นหนาก็สมัยว่าเย่อันที่ก็ไม่ใช่ว่าประตูเชื่อกำงาว่าไปอันที่ก็สัตว์สุนัขก็อันที่มีหนอนโจกุนชิมชิกเลยที่ชิปาดาเทเรงก็แล้วซาถึงไปถึงนาโจไงมียี่เห็นแต่ human right มีค่าคนฟังคนแต่คนนี้สอนเลยลูกยาประดับคริสเตียนแต่เนี่ยชีเพพันได้กระไรไม่จริงกระไรนี้กระไรก็พันไม่ดูเรื่องอ่ะก็ว่าไม่จริงเรื่องอ่ะก็ว่าไม่จริงเนี่ยเพื่อจะก็ว่าสุดท้ายตรงอ่ะเดี๋ยวเพื่อสุดท้ายจะราเลยยังก็มีอีกก็ว่าก็จีก็น่าทำมาแต่งัวท่านเนี่ยก็ว่าทำนั่งอ่ะก็ดีก็ว่าที่ก็ว่ามั่วง่าลูนี่แกง่าลูว่าไงอันนี้สมองเดียสมองเดียจึงคูลง่ายมีดะลาเทศนุ่มข้ามัดว่าเฉลยก็กันนาก็กันนูก็กันนาบ่อยมัดว่าเนี่ยนะกูว่าก็ลากชาบ่อยมัดว่าเอาบ่อยมัดว่าลากชาก็กันนูงาคนบ่อยงามแบบไปนายกันนายก็กูว่าไว้มัดว่าจึงพบมุ้งเด็กกูว่าก็กันนาเทศอังงามแบบร่างก็กันเอาลากเสาสมุงเนี่ยงามแบบเด็กมันงามมากเลยช่วยกันนุ่งเทศงานกันนุ่งงามแบบเด็กเลยก็เด็กกูว่าไปตำลุงว่าลุงสลังแซ่กูว่าไปว่าหมูนะเท่ากันนาเทศไปว่าคุ้มเลยเดี๋ยวส่วนนี้ลุงก็ว่ามันจริงงูกระเทียมหรือแดงงูนางสอนอยู่ยาอันเจแต่กระไรสังอาเวนีงูพันไม่ดูว่าเวนีว่าแต่พันดาครุไม่เวนีว่าครุไม่ชนีมันนุ่มมันหนักกบัวอันเดียเวนีเลยกบัวเรื่องมันนุ่มมันหนักกบัวเรื่องยาเนี่ยนกูโดนจ่อไว้คิวพีเดนล่างงูแต่อันเดียเวนีเดียกระไรสังเวนีไปกินดุนนั่นนี่เนี่ยจะครุมยาคงดีแต่ก็กลัวง่ายเฉยแต่กลัวไอ้ไม่ใช่ว่าชนิดทุกครัวชนิดทุกที่นั่งก็งาพิโอนะสักคงด้วยแต่เรื่องลูกเรื่องสั่งเป็นนกูนะนั่นเดี๋ยวคงดีมันสายอยู่ใช่ไหมก็ได้ก็เจงั้นเดี๋ยวคงดีมันนั่งนี่มันนอนนั่นที่นั่งเพื่อกลมเรามีที่มันดูกลมเราเลยแต่เรื่องสั่งนะแต่กระไรงูดีไว้งูสิฟลูแต่ดัดแต่ว่าที่นั่งก็ขันนั่งความอย่างนกูได้สิวะก็จีขันเนี่ยก็เกรงๆงั้นเนี่ยนะแต่นี้ก็แต่ลูกธรรมะว่าสาวอยู่เนี่ยเสียเคยอยู่ก็เดี๋ยวเคยต้องกุบผลลูกการจะหาตัวไอ้เด็กคนนี้พี่แต่ไม่ใช่อันนี้แต่เกรงสังเพนกูไอ้งูว่าพันดาครุแม่ย่องอ่ะแต่ first จุดที่เรื่องสิ่งที่ไม่ใช่นับเป็นง่ายดีแต่เรื่องแต่เพื่อก็ล้อนะอีกเรื่องสังอามาดูศาสนาเพื่อนไปอันนี้สิจินนะอีมิตรดาใส่งาจังก็นางก็สุดลุงอ่ะไม่เพื่อนนางไม่ชินใส่อีเรื่องสุดลุงอ่ะไม่ก็นางลูกสู้ที่มึงนางเช่นนาวันเรื่องลูกสู้ที่มึงได้ลูกสู้ก็เรื่องสังอามาดูที่นางอามาดูไม่กิจายลำบุกเอากรุบยินนะมาดูนางก็ไม่กิจายก็โดนเอาว่าเช่นนั้นแต่กูเชื่อยานาบาลคองเดอีโดกบาลคองเดเบสช่างกางอาจารย์ก็จังพังศาสนาอีกยันมันกลับสิ่งเสจังพังศาสนางูก็
แต่ก็ชิมิงอีจุ่มเลยกาก็จะซาโปลูก็จังพังจุยนาศาสนากลอันนี่ชีเจชีมันดังดีเพ่ปาวเองได้เพ่ลานาอันนี้ก็ยิงชิมิงเลยครั้งยังก็คริสเตียนยังไงมียิดคุณนาที่ดังการที่ดังปาวนังไปสังสุนเพ่กลอยได้ฮะเลยแต่เพ่ชิมิงได้ใช่เลยยันได้ก็เขาบอกตั้งอย่างจังพังงูก็นั่นเป็นไงที่ดังการที่ดังเปล่านะที่ดังก็ศาสนาตัวงั้นก็มันใช่ไหมนี่เพื่อเยซูหลังสุนดันนะเยซูพังไว้ว่าตรงนี้ตัวแต่เรื่องชีก็ศาสนาสร้างนะชีเพื่อก็ได้มันสุนไหนแล้วสิจังพังศาสนาก็รู้ว่าเพื่อนังศาสนาก็รู้ว่าก็เรื่องที่มันชีก็ศาสนาสร้างก็เนี่ยศาสนาสร้างก็วันกาลีสร้างก็นกูพงษ์ไงมีมาสัตย์ได้ชิบไรชานาชีก็ท้อสานาเด็กผู้จุ่มเลยก็เพียนาลีเด็กผู้ขันคอนะเด็กผู้เรื่องอันมิงมุงแต่ท่านก็ชิกับลาชาระศาสนาสร้างชิมิงลานะสักตรงนั้นสานในเรื่องที่ดังมุงกันการบอกพงษ์นี้ตอนด้านน้องไงแต่ส่วนนี้เด็กจังฟังบอกที่ดังการที่นั่งบอกไว้โอ้สานในเรื่องมาสามารถว่าลำงาที่ดังการบอกนะได้รองมาการบอกแต่ daily marketplace ก็ที่นั่งว่าเขาก็ศาสนาก็แต่อันเลียนนั่นเลยอันเลียนนั่นเลยลงมาแต่เพื่อจังฟังศาสนาแต่ก็ก็เจ้าแม่ชงวนนำเรื่องกำช้ำไม่ว่าก็เรื่องสัมเจจูเปดูลาคำลาลูเจจูดูไม่เท่เยซูชงวนได้ละมุเดลว่าแค่ยังนั้นเดียยองตุสานานิวโบหลังเทเปสเปชได้โม the Great Commission แต่อันเนี้ยฟูฟิกโลลำเรื่องยี่สติกไปลำมาตัดมาลำชาเร่ยี่ได้ไปสุนมีอยู่เรื่องจังก็แต่ที่นั่นจังพังศาสนาโยชดาก็นังกโลสวายภูมิชาติไงมีนังกโลสเลยก็ที่นั่นแต่ตาเก็ตงวยตาเก็ตภาษางงที่นั่นแต่ว่าเพ่ที่นั่งกลอสนาหนาสุดเลยแต่เพ่ชิวายูดาเอชเลยใครสังอาลามเยซูอาลามกบูกราชิกาเลยน่าว่าเพ่ว่าน่าขากลอนะแต่ชิน่าดีก็ได้น่าได้ใส่ว่าอาจารย์อาสมวันเจน่าเยซูอาลามว่านาวันนาตาเราได้ที่นอนเจน่าเราเองให้เจน่าขาอาสมสอบสับไปสุดกันนะที่ได้กลอเจก็เจน่านาสมราก็เจน่าเลยที่มงมีกับไปลำงาขับล้ามีอยู่ลำงามีกับว่าขับล้าว่าขับที่นั่นบอกว่าปัสสาวะกลอนขับล้ามีอยู่อะไรที่ว่าพุทธนาเรื่องก่อนตัวนั้นคำนาก่อนตัวนั้นกองบาเดว่าไงชิคาจังก็คันเลยแต่ไม่ต่างก็เลยเสร็จนะจังพุทธตัวนั้นลูกครับที่นั่งก็เลยไปก็หลังได้ decisive point ดูครับที่นำกังนาลังนะแต่กุศลระตัวการบินข้ามนั่งว่ากังระเฮ้ยตัวการด่าใส่ว่าเป็นวงเมาตัวง่าตัวด่าเราพูดลำเจตามเรื่องขลุกคำนาสรานิเทศทุ่มยาคำด่าใส่น้องผู้จงไปนอนเจสาฟ้าจุ่มเลยคำอาสมเจทิกยุนอาสมเจเด็กก็นั่งชิงชิกังกุญจเราผู้พิจารณาผู้จุ่มเลยการที่นั่งใกล้ๆตัวแต่จังปังศาสนาแล้วสิแล้วก็ relational basis อีกคู่เขาเป็นอุปจัตตายนาชีก็กลมวันที่นั่งพงนี้ก็ที่นั่งมันนำก็ที่นั่งชิงผูก็ชีก็งาก็กลมวันนะแต่จงแต่คุยพงนี้ซาซาว่าจงซาจงว่าก็จงมามันนั่งเลยอีแต่คุยนั่งแต่คุยกลมแต่ก็ย้อนลิดเลยไปนั่นในชีนานิงกังผูก็พระผูกโลสาวนางูชเลยก็ยันเดแต่ก็เรื่องจีก็เลยน้องอยู่แบบจังฟังศาสนาแล้วไงใครคุณนะ
คูเขาลำเพ่ชงโกครับนะคูเขาลำเพ่โกครับไปช่วยชีก็สระมิดคูเขามีเว friendly อินเดซ้อมจะไม่เกี่ยวง่ายคุณนะคูเขานะเด็กคูเขาน่าระดับนี้มุ่งชินดาราคุณนะคูเขาใส่ว่าเพ่ก็สมบัติวัดนะคูเขาไว้ทักพันนะที่นั่งก็ข้างครูชูแต่ว่าลมบัดว่านะเรน่าเรงคูเขาไว้นี่เพ่ก็กระคูเขาล้านหนังเว้แต่เพ่ที่นั่งก็เด็กคูเขาพัดจีเลยคูเขาไล่พัดจีมุ่งอันนี้ก็ข้าจาราเรงไงแต่ก็อันเดียกินเรียก็มุ่งอันเดียแต่ก็จอมข้าจารานังสันอะไรเรน่าได้ไงมีก็ขบตั้งอย่างคูเขาเดสักครุ่งลำก็ซีมาดุนนะที่นั่งง่ายใครสักครุ่งไอ้ก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงหน้าเลยนะแต่ว่าเขาบอกคริสเตียนเรียกนะคริสเตียนนี่รับครุ่งงามาครุ่งงาอยู่ตรงหน้านี่เป็นอ่ะฉันเห็นพันส่วนที่มีอยู่ง่ายเลยแต่เชื่อว่าที่นั่งก็แกอยู่น้ำจูกโลเจ้าวันนี้เลยไอ้ที่มองอันเดียคริสเตียนงูไอ้อะเกรงสังชุกชาติไอ้งูก็กลับผู้เรียนงูเป็นที่นั่งก็ genuinely เลยอาจารย์นำมาอาการกูเลยไม่ใช่มี pretending กูฉันนี่แหละอันนี้ไอ้กูนำสู้ไอ้กูพันสองตรงหน้านะยาไอ้กูฉันบอกนี่แหละไอ้กูสิ่งตุนนะแต่ก็สิ่งจาก็เชื่อสิก็มีล้อมว่านะอันเดียเป็น impression งานนะสิก็สุนว่าเป็นระดับว่าเลยนะแต่ impression มุ่งไปแค่ไหนเห็นนะมุสลิมท่าก็เขาบอกตั้งเนี่ยสระมิดมาจุนนะผู้เขานะฮะกลุ่มร้านอาสุนเร่เรียนกรีเลยจังพาสระมิดมุ่งมาจุนเร่แต่ผู้สิงคาโปร์ยังมุ่งนางอุ่นกาลิสุนก็แต่ก็จึงคามีเส้นจึงคาพอนาลำหนองมาอยากไอ้ก็ที่นางแต่คุณนะรายไม่ใช่กลุ่มนาได้เพศสุนันเนี่ยที่นั่งรู้ไว้เท่ๆโซรามีมาดูน่าแต่เท่ส่วนมีองค์อ่ะการส่วนนี้ก็อยากให้งานจังฉันนั่งดูพันดูลงงานจังจับชูจีนี่แหละงานจังว่าแปลว่าเฮบี้ก็ค่อยคลายจบข่าวกันไม่ได้ยิ่งที่นั่งดูไว้เท่จีนี่ทุนละจังว่าชินล้อชาเลยที่องค์น่าโซรามีชิดูบัดเสียรู้ไว้แค่จอมกรานชาไม่รู้แต่กูเลยจังว่าสระมิดเด็กกูสระมิดงูเด็กกูมาทุนละไกลูจังเช่นเนี่ยลูไว้เทแค่ดีที่นางว่ายะยะสระมิดเพ่คำชาใส่ที่นางสระมิดเพ่ที่นางมงเขาตรงงานงาจังไงเด็กแค่คำลาลำเพ่สักเสคำไม่ใช่เดียวที่นางเพ่เกรกสังกราคูกระจายกราบผู้กลุ่มกราบผู้ชมันยาเป็นนังสุดดันนังแต่ใช่เลยแต่ถ้านำจีมีจุดรายการที่ว่าอย่างเราจุดรายการว่าอิงหานไปสุดจุดรายการจบฉันได้ทีมอยู่มาจังลาจบผู้เร่งอ่ะเป็นนายากรรมใส่ล้อยากรรมมีอยู่ใส่ล้อยากfunction มีอยู่ว่าใส่กันจังแต่นั้นจะดีเนี่ยสิสระนี้พุ่งน้าคุณกวานี่เป็นตัวเดียวคุณก็คงสร้างงานเป็นตัวเดียวแต่ยี่เป็นที่เราแต่ว่าเนี่ย formalization งูอะไรกัน formalization ตราช่างไปก็โดนละเฉลยว่ากรรมตองง่ากรรมมีอยู่ตองง่าใส่เพ่เยซูเพ่กรรมมีอยู่ตองง่าใส่เพ่เยซูอ่ะลำเพ่ยี่เล็บเชื่อยินพระเจ้าเราสรานีลิตรเสสรานีลิตรเสเฉลยว่าแล้วนั่งได้ตัวก็นั่นเองกุ้งอย่างกุ้งนะได้ตัวก็อันนี้สรานีดีก็สิยาอันเทสรานียาอยากก็เขาแต่นั่นเทมันนั่งนี่ workplace ก็กำช้ามันนี่เทอันนี้พุ่งสรางานี่อาจารย์พิงนี่วันลูกเขาล่าได้ว่าอะไรกันอันเทว่าประจุแต่ว่าเพื่อเขานั้นลูกเขาล่าก็งูยังก็งานไรที่ก็ขัดไอ้ที่ก็เจ็บก็ได้สินั่นเชื่อช่างเขายังก็ได้เขาใส่แต่เพื่อเจน่าเลยแต่ไม่ใช่แต่นี่คริสเตียนนี่เพื่อเรื่องสังคมชพลาดออกมาเลยช
ชีวะลีตุมแรงงานเลยคริสเตียนก็จุมซอนช่วยซอนเยซูว่าลีตุมแรงงานมงดำลีตุม the seed of the kingdom of God แรงงานเลยอันนี้เป็นสักเซไดนามิจูอันนี้เป็นลีตุมชุบราแต่แรงงานแต่เพื่อเชื่อโอ้คริสเตียนนี่สิ่งเรียนต้องทุ่มบานาเรื่องแต่คุณเนี่ยคริสเตียนก็เราก็บ่าวนามิจูเกรซังก็แต่คุณลีตุมชุบราเนี่ยยังก็ชูชาก็น่าแรงงานนี่ในมัมนั่งก็ที่นั่งแข่งอยู่ที่นี่ให้นั่งมัมที่ลีตุมตังมังอาลูเซงจานเล็กก็ชูชาก็สนั่งนักผู้พงเลยไงนี่ก็แต่พงง่ายอยู่นักผู้เวนัสรามงอาจารย์ฟิงก็พงก็ตั้งง่ายพางง่ายสราสรามาก็ดีคุมเซงงานมันอยู่ก็ดีอับน้องอยู่ที่เดี๋ยวนี้ถึงล้านนะสิทุ่มจะให้ไปที่ไหนนะได้สิได้ก็ได้สิแต่ไม่เชื่อว่าเขาบอกว่าชีก็ว่าสานะปรุษานะสเปซได้นะดีกว่าย่องกลัวจังก็ย่องยิ่งงามดูก็แค่เลยย่องก็ยิ่งงามดูยาเดี๋ยวนี้พงษ์ชานี่อันนี้สรานี่ชรินเนี่ยกุ้งนี่กุ้งนะฮะกลัวจังฮะนกพงษ์ก็ฮะชีก็ใน leadership ก็ใช่ competitive แต่คุณนี่เป็นว่าแต่เป็นอะไรนะในศาสนากลัวนะยิ่งงามก็ว้าวมุงกันก็บิลเลียนคิงในมิลเลียนคิงละข้องจันเยซูอาลัมนาบินนาการนี่แกน้อง2.4 billion มุงกันไม่ใช่นี่เยซูอาลัมกำลังบินนาการมุงกันก็พิงตรงแต่เพื่ออันนี้สถานีชาก็ตั้งคนแรงอ่ะพงไม่ใช่นี่ปรับดูเสร็จพงไม่ใช่เจพงสรานีมุขริชอนนาศาสนากลนะปรับดูมาเสร็จยาสราก็เด็กกลามงศาสนานั่งก็งานนะในศาสนาพระจีเวชินะนั่งก็งานเด็กกลามงดูกาสรานดูกาแต่ก็นั้นยิ่งสรานเจแล้วยิ่งเน็ตเวิร์กิ่งกลนะสราระดับเด็กช่วยอยู่แต่ไม่เจอเยซูสุนทรก็เขาบอกว่ามัมนี่มินครบว่าไงแต่มัมดันไม่ชาชันโลตรงนั้นแต่คิวนั่นเองคิวเกิดพิโมดะเกิดสังพบยันเดมุงกันก็เด job security ง่ายเสีย business security ง่ายเสียนั่ง job ของยาบยุกไอ้พวกเช่นต่อยามุงกันก็ job ก็โตมากกว่าเสียมุงกันจริงนะกุนไรชุบโปรไอ้ production แหละ production ชุบโปรไอ้มุงกันจริงนะ workforce งวยบุงดีมิชามุงกันจริงลำนาเพื่อ20% workforce เช่งุนมาใส่บุงอยู่เลยมุงกันนะ statistic ไปแค่ economist expert เนี่ยด้วยเช่นส่วนกลอได้data ก็อยู่ในคุเรสแต่ดีคิงนี่จะคู่สายจะคู่ชิครุ่นนี้ก็น่าชินา data เลยแต่น่าชินาชันเดน่า result เลยแต่ไม่ใช่ job security งงง่ายสุดไรน่า business มานั่ง business เรื่องพังยังยุ่งน่ามาดูนั่งพังไอ้เฮ็ดอะไรแต่ไม่นั่งใช้อยู่ business นี่กลัว businessman นี่มึง stress อะไรเลยจะพอดูไอ้ที่นั่งนี่ดีกันวอกกับไปช่องเคล่าทำอย่างนั้นโอ้สเตรสเป็นนะคุณพ่อวันพูน่ายินต้นได้คุณพ่อแค่ฉันเรียกว่าซุ้มตรงไงก็แล้วเดี๋ยวลงป้าตรงไงเลยไม่จินนั่นย้อมเชยย้อมตรงไงไปสเตรสได้ไปเองงาลูกราก็อันเจริญลิสก์ก็ที่นั่งดูจันเน่มึงดูอยู่ปวดอยู่ตาโลตาอยู่เลยนะแต่นกมาตอนวกอาเป็นของแต่ก็อัดเชียแต่เดี๋ยวยันนั้นเทนี่สระเจียงราที่มึงชุดที่มึงอัดเชียงนะกูอุ่นนะย้อนตัวนี่เก่งไอ้เรื่องก็ที่ดังชุดนะเชียก็อันนี้คำลาลูเลยเนี่ยไงแต่รำสกุลไงยังอับน้องไงยังแต่รำสเตนดูไงสติตรงนั้นก็ลงไงเพชรนกมาราสกุลเนี่ยนะชีน่าสเตรสแต่ชีแรงทำจ่อ business security ง่ายสุด
อาสุยะนี่แท็กซิงก็กราฟูงาอีอยากให้นุ่งก็เทชรอเมริกามงเรียนนั่งก็องเรียนกราก็เรียนเฮ้ยพูดกินแต่ไม่จ่อยาเดนี่ก็ใน social service social business งูไม่ทำได้ไม่ทำครับจีมีเนาะปุ่งนี้ก็แกงาโตเลยอีก็ส่วน NGO คันแหละ NGO คันก็ไม่ใช่ไรนอกละพันยอชิโตไม่ใช่ในเดสาระแอฟริกาสาระสาระเพียงเย็นฟังนาเดเลยกระพุ้งสลัดนาเดเชื่อว่าแต่เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็ไม่พอจ้ะในศาสนาเรื่องนั้นในศาสนาในก็นางมิดุศาสนาที่นางอาศัยของไม่ใช่ก็ในที่นางอาสเตรสเป็นชียอมรู้ดีกันเกรงสังเกตอันที่ลิดเพลรกก็อย่ารู้ดีกันก่อนในศาสนาบุรีเลยแต่จนนั้นที่เป็นศาสนาเลยเกรงสังมุสลิมได้เยซูมุงเทศได้ก็ฉะนั้นมุงเดเบกลอยังนานาบุรีเทกันทุนนักลอนาสเตรสที่ยังคอยมาแต่สที่นี่ที่นางให้เครปซูเปอร์ไวซ์งานนี่ที่นางให้มันไหนชาก็ easy going เลยมาได้นางศาสนากลออยู่เสร็จมาได้ยาอันเทนเดศาสนาก็ปรากฏรำเรียดางอย่างนางศาสนากลอยังเกรงสังก็ไม่สิ่งมัดว่าอยู่นางเพ่ไม่สิ่งด้านนั้นจะสิ่งตกด้านนั้นนางราเพ่ก็เลยคงเขียนต้นได้อะ advance ต้าข้าวนั้นนางเพ่ชินได้อะนางเพ่ก็บูชมุนเลยแต่คุณยังงาลูเกรงสังก็ชีเพ่โซระนาชีเพ่อีสติดุมนาชีมดูจีนี่ก็เลยอยู่มันนู่มันน่ะชีก็จะลำยากว่าชีโซระมีเพ่ชีใครมันดูเนี่ยเกรงสังเลยชีใครก็รู้ไม่อยู่เกรงสังเลยเรื่องการมันนี่เพ่มองอันที่เพ่ใจแล้วนะกำขาก็รู้ชมันอยู่แต่ลาตรงอ่ะอันที่เพ่ลาตรงอ่ะใช่ไหมสระกำทุนสระโนรานี่สระมาคนองนี่ฉลาดเนี่ยนั่งง่ายขาลาเลยลูกแต่เพ่อยากสระก็สุนทรเรียนแต่ก็นั้นเทมซ้ำว่าน้ำจุกสระโนราก็ยันตรงอ่ะลูกสระนี่ก็รู้ว่านะคุณได้คนเนี่ยยังก็ยังอยากชุดได้ก็ว่าตอนนี้เอล่าเพ่อยู่ผมดูไงให้เนี่ยไอ้ที่ชีเกรงสังเพ่จริงมาเนี่ยจริงฟิงตัวสักคงไงจ้าจริงยิ่งเพ่แต่ยังจุ่มแต่ยังบาบูลอนก็ขอคำนี้อ่ะเดมนูมันนะผิดพามยุคมังมูกจองให้เพ่ไทยเขาอยากดูนักสอนอยู่บาบูลอนมุงดันก็นะขอคำอ่ะมันพูดฝึกเลยมันกว่าอียาชูนี่ดูมันกว่าการนี้ละแต่ผมจุงไงปรัดก็ย่อโยเซฟมันน่าชราปรังอมงพอเสร็จในโยเซฟมียามปรัดก็น่าทุกปันไดอุ่นจีแหละแต่ส่วนเรื่อง finance minister นั้นมาทำดูมันกว่าแรงงานโยเซฟย่อแต่นี่ก็ยอมจังคังศาสนาคอนเซปต์งาเลยกำลังดูที่เกรกสังเกตเราเลยน่าชิโก้ศาสนาตลอดแต่เรื่องลูกที่นางเป็ดชรมาว่าเลยที่นางเป็ดชรมาว่าเลยน่าก็ซาโบลูจังคังช่วยนะชีกลุ่มเป็ดชีบอลนะชีศาสนาตลอดเกรกสังเกตล้อมาแล้ววิลเลียมแครีอังกฤษก็นะยูพุ่งชาอะไรแล้วยูแต่เพ่ศาสนากลอราใส่ล้อมูยังเป็นสิทธิ์ดองมูดะแล้วนะคงดูกว่านี่แหละกองซีชากบานี่แหละคงหนึ่งโบนี่แหละยังเป็นสิทธิ์ดองมูดะเชื่อกำมาเห็นแรงอะไรนั่นเท่สุดถ้าช่วงชียูก็ได้เก็บดินช่วยลำก็เลยลำจุดก็ช่วยใช่แต่ก็นะคุ้มครองของนักศาสนาศาสตร์วิลเลียมแครีอินเดียศาสนาน่าดูนะก็รอยังเรียกสังวรแต่ก็รอมันเป็นไงย่าอันนี้พุ่งชาเดนี้ดันเรียนอีกไงอ่ะ
แต่นี่ท่านนี่ก็งาเสกเลยท่านนี่ก็งาสนุกยาเนี่ยนกพุงเจอันนี้สรานินเจก็ตัดศาสนากลัวนี่ก็งาลูกศาสนาแต่คุณน่าไงแต่คุณกลัวมุ่งกันก็แหละ businessman คุณน่าจะคุณศาสนากลัวนี่งาลูกไงกลางมีมาเลเซียมวยกลางมีแค่จะคุยชิครูดิ่งคนเจอแล้วใช่ไงสารามเช่ไงว่ามาเลเซียสามเช่แต่ก็เช่เขาบอกบินตังเอาคนเดียวการสิก็ดูไม่ใช่ถ้าต้องให้ฟงหาพาฟงสกายังไงกุศลฟงเช่ไม่มันอะไรจังเช่แต่คงไงก็โอ้ละสามเดือนสามเช่แต่ก็กลาเรื่องไงยังไงเพศพอดีอยู่มันฟงนักก็ได้นักกันเนี่ยสกามอยู่ฟงจำอยู่นู่นนั่งก็ได้สกามอยู่แค่ฟงนำบัตรจ่อยวันนี้นี่เรียกกูเนาะส่วนอาจจะฮะแจกหมดสกามชื่อฟงจ่อลังไงลูกแต่นั่งเรียนนี่ก็จ้างอะไรนั่งก็ได้เรียนตามใน businessman เนี่ยศาสนาโลกว่าเรียนนั่งคริสเตียนเรียนได้มันนะฮะชีก็กราบผู้ศาสนาโลกชีสุนนะได้จากโคว่าชี business ง่ายละกัดมาจ่อในเพื่อ contact โลกชีว่าได้ I know your Burmese people and Thailand border คันอี refugee นี่คันมุชีดูไว้ละนั่นแต่นี่คันเนี่ยชีศาสนาโลกเลยไปได้ชิงไอเพสนะคิวพีกะยันนังกราบได้นั่นก็ไงมึงพุ่งอุกเร่ไงมึงพุ่งสระเร่นั่นก็นั่นก็นั่งนี่จึงพอนิชกานะนั่นก็ตั้งเจ็ดจบงานสาวาเร่อาจารย์คิวพีกะไงวะแต่กาซิโก้ใช่คิวพีนะแค่นั้นเอง Don't close your eyes นะดันเรียก็เด็กก็ว่าฉันนี่ชราเร่แต่เดินจะว่าดันเรียชราบอกคิวพียังมองมีผลหน้าที่ระโยมว่าได้ไหมชีวิตยาแล้วแล้วคิวพียังไงกันเยอะเลย Don't close your eyes นะนั่นคิวพีนะฮะจะท่าต้องสนชีคิวพียาชีก็จังพังศาสนากลงอ่ะว่าเรื่องชีเพ่ก็ businessman ผู้ชาเจ้ชีบุญนิมชานิงก็ไม่มีเพ่ชีกองอย่าสระดินมุจุนนั่นเองก็เช่เยซูลำของเยซูลำพอร์นั่นเองกูแล้วไงอย่า one on one ที่ basis คนนั่นเองนะกลงอัดว่าร้ายเนี่ยกลุ่มก็มิสันนั่นนี่กลุ่มกูไปก็แต่ก็เช่ชี business เพ่เกรงสังมงชมันอย่าว่าชมันอย่างว่ามุงกันก็ดันเรียกเกรงหายอยู่ท่านเรียปรับจูมัดเซ่สรายรามานีเต็มจก็แต่ยินแต่เป็นสุนิยุเรื่องก็ที่นั่งจังปังศาสนากลกะนะจังก็เลยมีก็จากุพรมงแคนราผู้เรื่องอะไรจากุพรมเลยมีแคนราที่นั่งมงเลยมีดูพระมงกันระดับผู้มงเจราเกรกสังที่ได้เวนีระดับมุชุนผู้มงอันเดนเจดาราใส่เดินเจอยาเวนีมุชุนก็เกรกสังเกรกสังมกำบุงดีเพชรนังกลอนาชิจินดาเกรกสังนังเพชรอาศัยชาดิลาจุดเล็กอะไรไงที่ก็ยินดีเลยโอราจุดเล็กดูนี้แต่ราชครั้งเล็กดูก็ว่ามิสักโจจีชิมสักเพชรอันนี้ที่อยู่กันน่าเกรงสังโอ้เพชรจูชาจูชดังอ่ะดูน่าดุงอ่ะเรนได้กันนี่เรนไม่หรอกน่าจีบว่าดีรังได้กับเราเลยไอ้เรนเรนจีบน่าเรนสังโก้กันดูสุเจสังเพชรจูได้ยันเดมุงกันสุดใจเลยดับเจริญช่างยังร้านนั้นเป็นแต่เกรกสังอ่ะสุดสูงอ่ะไม่ใช่ main point เด็กสุดไว้เด็กก็ฮับบอกได้เกรกสังก็ชีเพะอาศัยชาขับลากำช้ำนะชีระช่วยให้กูที่นั่งว่าสักทุ่งนะดันไม่ไรสิเปกจัดแต่ชีสุนัยเทมเรนศาสนามงกำช้ำนี่เป็นนางศาสนาก็ลอยเรียงเดมสุมเรียงเดียวเดมสุมเรียงสุดกันลูสูเจสัมนางเพ
chỗ nào là gì đây có Abraham bắt con na đàn chim qua đi về cái sang ngõ cá sĩ cá đây promise về covenant promise về đó cá sĩ cá đó na cá sĩ chỗ đây promise về covenant promise về đây có học đó suốtกันดูสูเจียอาซัมจ่อยสุดการเพชรมันยาเนี่ยย่อสุดการเพชรมันยาแต่ฉันเนี่ยสุดการเพชรมันยาอี blessing abundant wealth แต่เนี่ยแต่ฉันเนี่ยสุดการดูสูเจียอาซัมจ่อย ability to get wealth เล็กๆจุ่มได้ก่าวได้ร้องแต่ก็สุดการดูสูเจียอาซัมนั่นที่เป็นจ่อเห็นจ่อกำช้ำนี่ว่าเนี่ยกำช้ำน่าศาสนากลัวนี่เป็นอยู่อย่างมาไว้ได้เลยก็เจริญ financial crisis นะ business crisis นะมนุษย์มันนะมีรูปภาพกุมทอนซีนะมนุษย์มันนะใต้กระบะก็นะเชกระบะนี่กุมทอนซี suicide ปีไหนเด่นคริสเตียนเรียนนี่เสียหายทำจ่อเปรสังเวไลมาก่อนก็เจริญก็ในจากุมพรขัดซุ้มแค่ไหนงานยังChristian business ก็ profit ก็เริ่มงานมาแต่ก็เขาบอกว่าเกรกสันล้อแม่เจ้าสุดการดูสูเจียสัมนำไปโจนาได้แก่แค่ไหนมีอะไรสระสนใจเช่นนั้นนั่งก็เจ principle ต่างให้เช่นเช่นอย่างจุ่มในการงานเวทีไว้ก่อนมุดอนละสายคนสนิทก็ชีละคอนเทนต์สมเพชที่อยู่แบบยันในก็จากุมพรตามไม่มีลูกข้องหายจากุมพรตามไม่มีลูกข้องหายย้ำยัดตราชพลังเลยกาดอกบามสัตดอกจีชิมสัตช่องชิสนิก็มุงชิสนิก็มุงได้เนื้อไรเนื้อสามเชงไงลู่สุกันเร่งูนามีชุดอยู่ฝั่งนั่นที่กุโลโลผู้กาอันนี้แต่ผู้รองอันนี้แต่ยันได้ก็มองแต่สุดกันดูสุนัขดูสิก็แต่ไล่ลูกข้องมาคนละชัว strategy ลูกข้องเวลูกข้องแล้วไงนี่ก็ที่นั่งอาสัมที่นั่งมาจูนังชุกุดแล้วสิแต่นี่อาสัมเชงไงชุกุดนั่นรู้ไว้แล้วไงนี่ก็เกรกสังก็สุดกันดูสูเจียสัมนังเพชรแต่เกรกสังนังเพชรชลูจุสวยยันเดชคนคุ้งดอนสาคุ้งสติกองละครเรื่องละครก็เกรกสังชมันยานาดูว่าก็น้อยยุคงายังโจตอนดาเสดแต่ก็รองนั้นได้เกรกสังก็ชีโซระไอนี่เป็นน้อยยุคงามายังอาโจงาหมูไอ้ละชิจินได้ยังเสโอ้ชิจินได้ยังเสยุคตรงนั้นเป็นชิจินได้ชีโซระไอนี่เป็นยันเดชุกชานี่เป็นยี่เรื่องรถไอ้ก็น่ามุกนี่มรีดายาเลยชนะขันมรีดายารถไอ้ที่ขับว่าที่จบใช่ป่ะเรียนเนี่ยยังก็ยังโอ้เซงริมนี่พานี่ก็ได้นี่ก็ชาเรนชิงไงนะงีว่าเดี๋ยวบุคุ้มลองยงคุ้มดังเสร็จแต่เรื่องก็นิ่งเรียชนิ่งน้ำก็นิ่งเรียชคุณน้ำยินดังเสร็จผมพอพี่ก็มีพอตอนได้เนี่ยการสกัดเลยโซระนี่เป็นเกรกสังว่าเป็นคู่กันเลยยังไงก็เขาแต่เกรกสังชมันยาเกรกสังจูบะเรียนเนาะเกิดที่สกุลที่มึงลูกพ่ออะไรนะเกิดที่สกุลที่มึงลูกสุพ่อ
เกรซังจูนี่ได้สิมันก็ได้จังว่าลูก็ลูวานลูจังว่าลูเทียนเทียนลูปราปราลูน่าสักประตูเนี่ยแต่เมื่อกี้ได้ไปยองสักเกรซังมิชมาเนี่ยเกรซังจูเกรซังย้อนในมิชานี่ได้พูดบินเลยแล้วสิแต่ way of life ก็ข้องหมายงูเป็ดอันนี้อาสันชามูระที่นั่งมา choice ขับรถไปร้านน่ะอียาสราสุนชุกุดนาก็เกรซังล้อมนาชุมันยาเกรซังโซระไอคูจากุมโปรตามนาสุดสุดนาลูวายังมุงอีเกรซังระไอคูใจลังนาอีโจยานาสักคุเมแต่คุณลำเพลำเวหลักเจ็ดแรงไงอีแต่ครึ่งมีครึ่งละกันอีราคูเรียงสุดๆนะงวยเกได้มุ่งลำดำตรงง่ายไก่เรียนเดี๋ยวก็สรามุ่งงวยเรียนได้ถึงคุณนันเทว่าที่อันยังมุ่งไก่มีแต่มีหลายวัดใส่เรียนราคูวิชานี้ได้เส้นวันวันคุณนามิเลียนนาบิเลียนนาราคูมีได้นูเย่อันนี้นูบัวนี่อันนี้ที่นั่งตาที่นั่งมันเรียกก็ใครสุดทุกเมื่อที่แต่รำชานาลุนาดินโลดออกพังจอยเป็นคนมีแต่เรียกเป็นสรามงแต่เป็น research กลุ่มมันป่ะเป็นนายยาแต่เป็นตัดขันในตรงอาศัยเป็นนะสราก็เจสำหรับพังคัดเลยที่มุงเล็กสังก็สราเพมุงก็ไปได้กิงการในไม่ได้บอกเล็กสังก็ชมันยังงามเจ้าเดี๋ยวนี้ยิ่งเรื่องน้ำมุงที่เล็กสังมาการเพคุณเพได้สักผู้สับตัวง่ายก็เล็กสังที่ชูสันเรียเรียนจบก็ยาอันที่ย้อมมุงยานั้นเทมุงทำมาเตียนแรงยองก่อนนั้นเทปรัดก่อนเพราะนะนั้นเด่นแต่จังพังศาสนาก็รอให้งวยพวกมุชานี่ก็บ้าก็รอระก็บ้าสิก็ยินแต่มุกัดอันนี้สรานี่ก็เราบันใจนาขอครั้งนี้ตอนก็เอาไว้จากกุมโปรมงยาสัตย์ยังก็เช่นดูน่าเราอีไอ้เดียมสรานี่เดอับน้องไอ้งูก็เดมีเชื่อมาลงนาตุน้ำได้ก็อาศัยที่กุมโปรจัดวางปังนะแต่ก็เชื่อโอ้ผู้มุชานี่รู้จ่อยก็เชื่อที่นั่งก็มันจูนะฮะจุ่มจ้องนี่ลงไปตรงง่ายเลยนะกินก็ไปกินปลาที่ปลากุมโปรอย่างนี้ช่างจัดเองง่ายไอ้ที่มึงมิตรยิ่งงามกว่ามิตรเห็นจอสรามุงดันเรยูโลนามจูก็จีนี่ชาวกุมโปรจีนี่ชานาลูกนาชาวก็จีนี่ข้างกับพระมึงก็โดนพระก็ถึงครูกูว่าละไงนี่ลาละไงนี่จุกจันด้วยชาด้วยยี่สามองที่นี่ก็มิตรกลอราเรื่องอ่ะทีนี้ก็กระแทกมึงรถมุงอยู่เลยยี่แล้วนั้นเทก็นั้นเทยะนานนั้นเท generation ก็รอนานสุดสวยกูอันนี้ไปสังหารดูสักตรงราก็ดูใส่เล่นจ่ออันที่เด็กสุดเล่นทุกนาอันที่คิดเขียนน้องกันในแพ่นังคอนเซ็ปต์ในโจดัดใส่เกรซังระไอเทียยองก็ชีก็สุดการนับจูเรียงไปนังคอนเซ็ปต์โจดัดไอช่วยน่า attitude เกรซังระไอไปอะไรที่ชิดดิ้งดัดไอช่วยว่าน่าเด็กมันจะจูก็พอมันว่าแต่เรื่องที่เดิมจ่อได้เพื่อนนั่นมันง่ายถ้าได้สุดมีอยู่เรื่องเดี๋ยวสุดที่นางมีอัศราสุดเนี่ยที่นางนันปีก็คงง่ายว่าปีก็เกรซังสุดกันเฉยนั่งรักคุมไม่คงได้ก็โลดาว่าก็ได้ขาดเนี่ยก็ลูกน้ำดูเชียวก็โลดาว่าไงงั้นแต่เรื่องจ่อเชียดีไซน์เชียพับพัสงูก็ได้ก็ลอยว่าก็ร้องได้
กลินก็ชีมีแต่คุมไม่อันเทียปรัดโยชดาเพอันเทียละตาลาก็ไม่ร้องอันเทียเพพันได้เกรงสังก็อันเทียพับไลฟ์พับก็แต่ก็เชื่อแต่เพเจน่าแต่ไม่เจอน้ำมันละครท่าที่นางจากคุมโปรเพกราฟูใจนางงูก็ที่นางปรัดก็เขาบอกโยชดาก็สักครุงนางงูละง่ายหายเลยสิก็ละครเรื่องละง่ายหายแต่ไม่เจอเกรงสังเชื่อมาดูมาจริงเรื่องงูนาเนี่ยปรัดตาเนี่ยดูเวสุดกันตาไงก็คุณทิ้งผู้ชายเรื่องมุงกันการสร้างไงก็เนี่ยคุมเองไงไม่ดูไอ้เกรงสังเชื่อไม่ดูไงละไอ้คุมไม่สักครุงไงเกรงสังละไอ้ทางไงเกรงสังโยชดาเป็นเนี่ยโยชดาแต่นางไงสักครุงไรแต่คุมมีจังนาปรัดก็ได้ happiness fulfillment abundant life ก็แต่ก็ช่างว่านางปรัดนางเกรงสังโยชดาคุณนางใช้นางกลัวอยู่ frustration งูแต่ก็ช่างว่าเปียวงุยเปียวงูแต่ unhappiness แต่ก็ช่างว่านางปรัดก็นางจำเจ้าจุกทุบไปก็แต่ได้สิแต่ครั้งไอ้ส่วนใหญ่ที่พันทุ่มเทียนในก็คงดีแต่ก็ได้สิแต่เจ้ามงกันน้ารำมานี่ก็จริงนี่กงว่าแสงยังกนุกว่าสุดเลยยศดามงกันพันว่าที่นั่งละตานานี่กงทุ่งว่าแต่เกรงสังเพศดูคราไปไม่หลับเสียมีอัศวินเช่นเรื่องที่นางภูกาสระภูมิสระนี้โคสุนมงกาเพศมงละเลียแสงอาจังก็งดใส่ได้ก็กระเทียรังจิ้มชุนยันอารามช่างมงกันก็ขันอยู่ได้ยังแต่มีเซตอยู่ได้อยู่สักเสียมายองแต่ก็เรียลจีมันก็ไม่ช้ำงูไอ้กระไรงูก็อีมูเพะก็ไม่เจมีอีมสุกุจุดใดๆคุณเรียเรียลจีเรียเชื่อ very practical เลยมันก็ไม่ช้ำงูนั่งชุดตัดจังไงไลฟ์อดเจ็ดเลยแต่ก็เลยแต่ไม่จ่อเกรงสังโยชดาท่าเองไงก็เนี่ยสักครุ่งลำมงเนี่ยสุดกันเพะมงไงแต่คุณตอนด้านนั้นเสียไงก็สานาหมดแต่คอนเซ็ปต์อย่างนั้นแต่คุณนะเกรงสังเกตฟองปันนะพามุงกลอระแต่มาส่งมุนาท่าก็กรีนในสิ่งยิมไม่ใช่แต่กรีนในสุดกันแต่ที่นางบอกแค่ดูสุนามิลเลียนบิลเลียนมิตส์นะอาจารย์เนี่ยอันนี้คำช้ำเอกชุกชานีอะbasic fundamental principle หอดอะกรีนในสุดกันพวกมันน้อยน่าได้จุงก็ได้ช่องแคนระนางยาเรนลูกก็น่าได้มีแต่ช่องโจตรงนั้นเรนลูกก็ได้เรนลูกรู้ว่านะคุณพ่อก็บ้าอินสายนางมีน้อยน่าได้ชักเลยกรีนในแต่เจ้าช่วยงานจังนางเซนคิงมีนางสมบัตินางคำรู้ยันเราไม่ลองรู้ไว้พังเลยรู้ไว้ไปตัดก็ได้สุสัยดีเนี่ยหรอยันเดก็หัวตาเนี่ยยังอันเดียกรีนในสุดกันกรีนในจากุมโปรกรีนในที่นางชิงกิมปรัดก็น้อยตัวง่ายเห็นจะนางเกรดรู้สุยังในมีก็ชิจินดาระนางรู้สุดเลยเดนโจจังนางสักดุนรู้กรีนในงูเด็กช่องส่วนก็ระเห็นจะน้าสักครุงลำน้าปรัชญาน้าจากกุมโตเพเกรงสังเจเชสโปรเซงไงกรีนในเรื่องนั้นนั่งเดไม่จินนางนั่งเจงาระแต่นางเจเกรงสังเชมดุงเร่เด็กผู้สอนนางอะไรในน้ามลีท่ามุงกันเชสุกันจากกุมโตเพไม่โซระไม่มีบริณาอันนี้ติโมธีเลยก็กุมพรมรินในมีก็ครูครายองนับรุงบทแรงหายแต่อันนี้กุมพรมรินในยันในสุดส่วนนำดูจินน่าเสกอะไรย่อแล้วเสียนำรินในเดยาเช่นมาเองโมกาจะโมเซงโมขันอยู่
để phải đa ni pa ni để con chín chọc con chín đông sẽ chọc con pa nhà ngà ni phải đa chứ gambling chứ để có na lô pa mới này mi phải chứ xóa ya na để có năng du về phải để cụ shop la rồi sắm nôm ni là công plang dục tung dục khá được cái đấy rồi chả mò sang mò là tụ lộc na về khá nàyแต่ใครขี่บ้านาลูเวกุมโปรเปยาชามันโน่ก็ขอใช้เสียงส่วนหนึ่งนะเช่หาส่วนหนึ่งนะทิ้งเด็กกันเนี่ยแต่ชัวร์นุ่มยับนี่นะแต่อาโยเท่ชากุมโปรโชเองนะแต่เนี่ยโลภะมรินในก็ที่นั่งไปโชเองผู้ชายนะแต่เรื่องจอก็อันที่ก็แต่กุมโปรเฟสโซระไอ้มรินไอ้มิดไม่รองนะนั่งสุดมีอยู่ว่าแต่มรินไอ้มิดเทไปสุ่มว่ายาสต็อกเชียนี่ก็มองใครโลภะกริดงัวอันจ่อเชียนเด mental intellectual ชีน่ะlogical เดชีก็ชีเดเพ priority นิจอมาได้แต่นิจอมาหน้าที่นั่งโลภะมิดเทชีน่ะ emotion เทชีก็แต่ก็ชุดมันละแต่ก็ชุดมันนะสต็อกเชียร์แต่ก็คนนะสุ่มกำลังมากกว่าส่วนปีไหนพูดนะแต่เพ่ในเพ่เรียกสักว่าชุนชิกาแต่มุ่งกันเพ่ไม่โซระอะไรยังไงโยฮันในการตกปลาเราคล้องก็มุ่งยิ่งส่วนในมุ่งกันเพ่ไม่โซระอะไรเรียกสังเพ่ชาโซระนะอย่างที่น่ารักแต่คุณนะแต่ก็สุดๆนะคริสเตียนสุดๆนะไม่ว่านะมนุษย์มันนะยัสราเดนี้สุดในกับโบก็มันจะนี่ลูนาชานะโลนาเดรัมชาลูนาเพคคงอ่ะเป็นสุดในเนี่ยย้อนแต่ก็ลูนาชานะถ้าจันนะโดนตาข้าสนใจที่มาไอ้กุมโปรแกรมกูทิ้งหน้างูแต่ผัดชีเรื่องอะไรแต่เพจุ่มเลยกับมันสุดเพวิญญาณนาการเลยอันนี้เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยาสราสุนัยสุดลุงอ่ะไม่บอกไรคลิปพากบ้าเลยสังราย very dangerous lecture เลย very dangerous ใครคลิปสังรายนั่นสิบิจังใครได้ถูกแพ้นั่นเดี๋ยวไปจบกันนะใครรู้สู้เดี๋ยวไปใครรู้สู้ว่าบอกไปสุนทรกันนะแต่ก็มิดมิสินก็เขารู้จังเช่นนั้นแต่แก่แค่ยันแต่มึงงานน่ะก็ที่นั่งสุกันจารุพรตะเราหน้าเกรกสังเพโซระไรมีอันนั้นก็กุมพรเพไม่บริเนไม่โซระแล้วสิยาก็ได้กุมพรจารุพรที่นั่งสุกันทะเกรกสังเพเราโซระจุ่มเลยกาทะที่นั่งกนุกว่าถ้าเราเยซูเพสโซระลำมันส่วนนั้นที่นั่งสักถ้ามีเราโซระลำราลำที่นั่งอุดังภายในขันนั่งราลำมันส่วนนั้นแต่อันเดียงานที่นั่งจากุมโปรดูเอเพอนั่งเกรกสังเกอชิดอนดัดอยู่เกรกสังให้นั่ง priority จบแล้วน่าโซระนี่เลยน่าโซระนี่เกรกสังก็มิสินสลุมเพหาราเรียนจบก็จากุมโปรก็เดสุดๆนะมงอันที่ก็อันที่ท่านจีนแต่ส่วนนี้มิดมิสินว่าจดตัวจังอันนี้เป็นว่าไม่สมันยาตรงอะไรสมันยาจังว่าลำรู้เด็ดมากกว่าเขาบอกแต่พงแต่อันนี้ก็ง่ายเพื่องานเลี้ยงคู่ชาจังนาคู่พียาเลยคู่ปังยารังเลยมีโฟวิคู่เลยมีสปีดโลคู่เกรดเลยมีจังไอ้คู่ดีจังว้าวจะกลงนะคู่น่าเชื่อกลงเดี๋ยวมาส่งทำไมกูจะท่าน้าเข้าไว้ใจว่าจะพุ่งตรงนะแล้วในที่นั่งโมโดเปเกรกสังก็เลยมีน้องจังนาคู่กลงก็อย่างนั้น而且你就光西南人啊，而且这个今年那有问题是家都在看问题，有理的人啊，感动啊那人啊，但一种就讲些这个样的。也没散的，但你
แต่ว่าก็ไม่สั่นแต่จริงเป็นนี้อยากแต่คุณอาอันนี้เป็นสมริดุลร่างอันเทวันจริงอ่ะแต่นี่ในนี้มิดนี่ก็ไปก็น่ากุมพรก็มรินในนี้หน่วยหน้านี่ก็ไปก็เกรงสังเพ่โฟกัสก็แล้วน่าไลฟ์โฟกัสเพ่เกรงสังนังเพ่สมัยาเขียนใส่ยาสุดกันดูสูจีอัศมนังเพ่จบได้ใส่ promise ของงาใส่ covenant promise งาเรื่องแต่เพ่อันนี้คำลาลูนามดูอันนี้ชิจิงงาการอะไรยันได้โจกเลยอะไรอย่างอันได้โจกอันนี้แค่แค่ก็เจ้าจูก็ดิ้งเย็นได้นำดูได้โจกเลยทีนี้นี่อันนี้สุดสุนาก็ยากเลยแต่สิฉะนั้นเดี๋ยวเพ่สุดสุนามันดูกุมพรก็บ้านโดนถ้าสุดสุวรรณบอกก็สุนทรแคนเซอร์แต่ก็ได้ระดับก็อยากให้มันเรียนแต่สิลูกสุนาบอกกุมพรทำนี้ก็ไม่อยากให้มิเลียนนาฟ้ามิเลียนนาคุณรู้ว่านาบอกระดับก็ใช่เลยแต่เดี๋ยวเพ่จีน่าละแต่ตอนนั้นเด็กอยากน่าสนใจเนี่ยอีเรื่องอะไรกุมพรก็บ้าดูว่ามิเลียนนากันลังอยากน่าสนใจเด็กก็เลยแต่เพ่สระเจียมจบแล้วนูยุคขาก็พูดไปได้เลยนักเรียนสถานีอยากดูว่าไงนามาคุก็สุกันจากกุมพรเพ่กระไรระอากุเจลาอีกเรื่องสังระอากุมาก็ surrender your life as well as your possession your wealth ก็น่าดูบลูเพ่อับยาเรื่องสังกัดก็พูดชีก็นางเพ่คุณทิ้งคุณสนลานักคุมนางเรื่องสังอาสุกันเฉยเรื่องสังโจเอสุกันจากกุมพรเฉยเรื่องนั้นเรื่องสังเพ่คิดพุงกาเลยนักกุมพรเพ่มันกระพูเจนะคุณเด็กเพ่สังเทคิวพีนะอีก็พูกราเจจูชก่อนนะเด็กคุณนั่นเด็กคุณหลอกนั่นเรื่องสังอ่ะมันดูโง่ยอชดามิเทสุกันรู้สุขะมิยอชดาลังเรื่องสังอ่ะมันดูโง่มิเทนั่นยอชดาละแต่นี่นั่งกับโอ้ได้ใช่ไหมแล้วสิกระไรก็สุกันจากุมพรรูมปอดจุเรียมจ่อชีก็สุดสุนาเจจูเป็นพิเลตามร่างกายจีนัดโน่นี่ก็จีนัดนัดเพ่คงการมวยนายฉันเทนัดจ่อสุกันฉันเห็นด้วยสมลาโน่นี่ช่วยดูกุมก็อีกนั้นก็สานะจุบูจีก็สานะแต่กูสานโน่นะคงการจ่อนั้นแต่นัดนี่ก็ฉันจะเป็นสุขครากลัวอันนี้เกรงสังสุขสันนี่ก็มุงกันเพ่พันได้มูรวยมุงกันเจมูรูมุงกันยองอ่ะจะจุเกรงสังแต่เด็กก็อันเดียพี่นะนังดูนะแต่กุศลนะอันที่นั่งก็กาก็ผมสาธิตก็ไม่ก็ไปโดชานังเดียลูน้ำดูก็นัดก็รอโอราลุงเส้นนัดเพ่โอพานัดเพ่ก็รอได้คู่กลมจ่ออันเดียแบบนี้เกรงสังอ่ะมันเนี่ยเอาสินใจนายขัดสมบัติว่าเลยเกรงสังอันเดียจากุมพรสุดการยาอันเดียไปยิงอ่ะไปสุนทรตัวแสนเน่เด็กเกรงสังพันได้พูนก็นั่นโนเรงอ่ะเกรงสังพันได้เกรงสังอ่ะสุดการเรื่องสุดการมาดูมันจริงเลยเกรงสังบอกมูรวยมุงกันเพ่ใกล้มิดล้อมไม่รู้มันจะมีเสียพังนาธานาสันชามิดล้อมเรื่อยในยะมูลูเอมุงใส่เทปอย่างเล่นได้มุงชีไก่มิดล้อมเล็กสังเรอีเดชีแพ้ที่นาแต่แพ้อันนี้ตามร้ายแต่แพ้เลยนะง่ายๆที่นั่งสุดบงลีแพ้เกรงสังแล้วตั้งว่าคิวเทียนนะหลายนาจ็อบอีนาบิสเนสนาช่างกุมพรกุลนามาครับคิวพีดาระชราก็ชรานานำสีสุนเป็นคิวพีอันนี้แต่ว่าคิวพีนะไม่กันก็ได้จุดเลยก็คงจะช่วยมันกว่า
ยะมุงสระกุพีสระนารีได้นมูการนี่ชิงรานี่สระตามายันนุนยันกงก็ยะมีสมลีนิงเลสแต่ก็งานนั้นแต่ก็กุพีโทเดมุงตาชิงราให้ข้องมาแต่นี่แค่ก็เลยมันกุพีอย่างนั้นแต่กูเลยที่นางานตามชาจากกุพีอย่างนี้โตที่นางานวังอยู่ครับพามจอดในวังนี่ในนมูการนี่อาคิวโจไอ้ก็นั่งก็สักครุงไงอันเดียนตามชานี่ชานาลูนั้นไรตรงสักเพ่ป่วยชิงรานี่แรงแต่ไม่จบคิวพีนั่นที่ว่าอย่างคิวว่าที่น่าสำคัญเนี่ยว่าเก็บเย่นะอีจะพูดคิวพีได้เลยนะแต่คิวพีนะ very spiritualized ก็เลยแต่นามุงกันหลังก็เกิดสัมพันธ์ผิดกันนะอีเป็น ไงปุ้งปุ๊บว่าเรียกว่าหลุล้อมลำมงเสพไปตามมิตรอันนี้ยังไงก็งับน้องไงว่าอีมุงกันลำพันตัวงาของไงที่ชนละ I spiritualize everything เกรงสังมาดามรางานามจุอีเด็กคนนั้นคิวพีอัพเดสายยี่จังโคตาแมนสุดบุงดีบุงมณีพาโลนิมเด็กกุชาสารไรน่ะเดี๋ยวจากุมโปรสุดกันเพะเกรงสังเกตทันใช้เลตัดคุมไม่ได้ไหมเกรงสังจูว่านาบ่เกรงสังมีจุดเดียวว่านาคุเลตัดไม่ชอบมิชาเพะโมลูมับชาคูแต่คูน่าลูกสุขะมิชาว่าสมบูรณ์ก็รองท้าลูกเบที่นาคุมโปรไตคลากระปุญญาณอ่อนนั้นได้คูก็คุมซาดีชีก็มิญาเลยคุมไปคูนั้นโมกุเตะเลยนะไปถึงเกรงสังข้อเลยด้วยไปเสียมิญาไอ้นั่นนั่งคุมซามโมชาเกรงสังยูสิงดาลูเกรงสังยูสิงดาอันนี้เด็กเกรงสังอักษุชานี่ว่า win-win system ผู้สาระ win-win ชิมงมิติชิมงไงมงมิพิโอเรผู้สาระชิมงฮาเลลูยานามฮาเลลูยาผู้สาระแต่ผู้เชี่ยวสาระชิมงไงเจ้าป้องไงมิจ่อชิมงผู้ป่วยยี่แต่มิจ่อเดียสระวันเดียยูดานี่ยเดียฉันเดียก็บิลเลียนยาอังกฤษอเมริกันนี่ท่าดีก็ละท่าสังก็ชิมนาแต่จูไซก็มีงานี่ก็สุดท้ายมุงกันก็งาบิลเลียนมางาพามจังเลยมีดูจังไอ้ไรตุ้มนัดไปยังมัดเช่นมัดเรียกล้อเรียนแต่ไม่ใช่กรีนไนก็เลยยูดานี่ก็รักผู้ฉันเนี่ยจุ่มได้กาท่าเลยลูนาดาเลยเพียนละดัดมงภาษาดายองกำลังดายอง all in one ภาษาเรียกฉันเนี่ยนะแต่ไม่ใช่ยาสระก็เลยยูดานี่รักผู้น่าสุขะก็ลอยมั่วอะไรการเนี่ยที่ตรงนั้นใช่แต่ไม่ใช่ถึงเรียกก็ร้องไงก็เขาบอกได้ไม่ยังเกรงสังเกตทันใช่ผมดำอันนี้ยาตอนนี้ก็ฉันว่าในสุดๆแล้วซึ่งได้โมลูมาชักกูเลยมีสุนแข็งงาแต่กูสนหลานเนี่ยรอทิ้งมันraมูจิ้มที่นางแพ้กำชากโลรามูจิ้มแหละที่นางมูจังก็มูคุมโมชามูจังก็มูหันซองนางเตียงบ้านในส่วนก็โลแต่คุณเนี่ยในยูดาอินทาก็นังเทปัตนากลอยก็ได้ชีก็ร้องไห้ซ้ำนังก็ร้องไห้แต่ร้องไห้แล้วข้องปัตนากลอยเรียมจบก็ชีมุอาจูมุงยัดทำนังสอนเด็ดกลอราชินส่วนที่นังชีเพนังเทหินดุนใส่เรียมจบชีสุนักก็นังน่าเยกุนันมิดนักกลอราแต่ไม่ใช่ยูดาแล้วไงนี่ก็ไม่ใช่ก็ยูดาไม่ใช่นี่แท้ป้องมีอยู่น่าเช่ยูดามีอยู่สู้ว่าคนนั้นฉันจะน่าละตัดก็ได้ very biblical ย่อ very principle แต่ฉันเนี่ยเด็กผู้พันนะเห็นจ่อยาอะไรที่มันอันนี้ก็แต่เป็นอันนี้คริสเตียนนี่ก็แกงมันดิ้งฟิงไอ้คู่เกรกสังระไอ้คู่ชาอันนี้ตามไม่ได้รู้ว่าสู้ว่าเฉลยมึงไม่กุมร้องอ่ะก็มีกุมร้องไอ้โอ้ใครกุมร้องนะยี่ข้าก็น่าดีอยู่
เด็กคูมั่มไม่อันนี้ชีวิตชินยามได้มีอันน่าสุดในคอนเซปต์นี้ attitude นี้ร้องเลยจังว่าคำลาหลังผู้ชายเรียกสั่งอีกเดียไงเพชรคุณทิ้งผู้ชายอีชงวนมากผู้โจอะไรงานแล้วเรื่องงานเรียกสั่งอันนี้เพชรคุณพอกป่าโจองค์ก็น้าไปดูชาโจอันเรื่องงานก็การนู่นล้อมนี่เพชรกลุ่มน้าไปดูมุมนางเงกลุ่มชงวนไม่อยู่มั้งจ้ะนางเงชานาทัจานนาโจอะไรงานอีเรื่องต่างเห็นเรื่องเกรงสังชีศาสนามันดูมงล้อมนามันดูนางเงลิจมีอยู่มั้งจ้ะกุมพรกบาจ้ะไอ้เช่นเรื่องก็เด็กกูสอนลายเรื่องเด็กกูมงเรื่องเรื่องเพ่เด็กกูอาศัยจากคำลานะอีกุมพรกบางูก็ชัวดิดมากเลยกบาแต่ชมันเจจูเทดิดมากำเพ่เรากินจุนนะจ้ะไอ้กูสอนลายละเอ็มจ้ะไม่กุมร้องไงเจจูสก่อนนะที่นั่งบอกเกรงสังอะลำทับมงสังล้อมนะเกรงสังแล้วไอ้ครูที่นั่งอะคุณครูจูใส่ปกปามยูชามจูมงแต่ครูเจริญอะไรอีเด็กแต่ว่าอีเรสไอรังพีก็จากุมโปรเฟอันนี้คริสเตียนนี่อันนี้จากุมโปรเฟกระปุกรันนาอีเด็กก็มังงาทุกครั้งอะไรอันนี้น้ำมันง่ายก็ทำชีเองอ่ะทำชีดูปังนะแล้วสิทำชีงูปังไอเทมปังไอไก่แช่ย่อพันจงยังเกรงสังโจได้กุลอัศมเกรงสังพันตอนได้จาลุงแสงสุดกันมูลูเอรุงอะไรก็เช่ชิมเย็นน่าจะนังโอจากุมโปรสุดสูงอาเรียมโจทำชีก็เกรงสังแสงในงานเดียบโจสุดเลยแล้วสิไปนั่งก็มีก็จากุมโปรนี่ก็มันสั้นแสงเรียมโจมันก็มีก็ที่นั่งเพชรจากกุมโปรคุณนั่งกำช้ำนี่ก็วูตอนได้เลยกุมโปรเพชรวูตอนได้นั่งก็โลเรียงอย่างนี้แต่กุมโปรถ้าขันนะฉันเทียนัดนี่ฉันเทียเดเวนี่มันก็จะนี่ก็ขันนั่งนะที่นั่งเพชรสระลานะที่นั่งเพชรก็อุ้มมันกว่าเลยเห็นจ้ะนั่งที่นั่งอ่ะช่างกุมโปรดูไอ้เด็กกำลังได้ทำชีดีก็เลยก็เลยสั่งเพชรยุติธรรมได้เลยงานไม่จะคู่ชีเพชรเกรงสังก็จะสั่งเสียงก็ยากแต่เกรงสังอ่ะพุ่งชิงกังเพื่อนางก็ในทำชีบังดัดมิจฉาเกรงสังอ่ะก็บุบราชิงกังก็ยุคสานั้นในวันสอนอิงก็จะมาทำเป็นชีวิตนัดก็ยากแต่คุณนางอ่ะไม่เป็นนางใจละแต่ทำชีบางอย่างก็คุณนุขณะแต่คุณนั่นแต่คุณที่นางก็แต่คุณนะเกรงสังอ่ะชิงกังว่าที่นางก็มันขันนางว่าอีเด็กคุณนี่ถึงจ่อทำชีเยอะน้ำมันละข้องก็กล้าทำชีง่ายเนาะแต่ก็ไม่บินอย่างเยอะรู้สึกว่านาใส่เล่มจ่อก็เด็กก็กล้าทำชีเพิ่มไปสุดเลยน้อยยังงานนี้ก็เด็กจ่อก็นั่งอยู่ไหนนกนาที่ไม่ได้ที่มึงก็จะนั่งดูว่านางอาจารย์ว่านั่งเด็กเพ่นางนาขันสาคุณนั่งกลบเด็กชานอลาสุนนั่งขันไม่ได้คุณเนี่ยเด็กนาเกรงสังเพศโซระไอมิเตอีมุงกันเพศมงเกรงสังเนี่ยสุสิงกูว่าพันดามุงกันแรงงานชิงกิมป้องแรงงานนะชิงกิมไม่ใช่เพศกลุ่มนิ่งตุ่มแบก็ทำชีนั้นรู้สัญญาณกันจ้ะแต่เพศกลัวยังบอกแรงก็ป่วยง่ายดีก็เกรงสังนบุพงเกรงสังศาสนาลำทับทำชีแล้วก็แต่ humanitarian เลยที่นั่นcharity ยักษ์นังคันก็สิงคโปร์ charity นะมิสันจงมากรุแมเพียนยันจงมาพาญาสินยังกรุแมนะเนี่ยทำอยู่จึงอยู่ก็มิสันแข็งอะไรอย่างแต่เท่อันนี้กลุ่มกันเรน่ายอย่างสัชชีนกมาไม่ยิ่งสลามสตัมสัชชีก็น่าก็การทำชีนึงไงไปทำชีก็น่าทำมีนึงไงก็คุณทิ้งก็จะนึงไงมีเกรงสังอับได้คุณทิ้งอันนี้คริสเตียนแรงงานเช่นเรียนอันที่ก็ทำชีเพ่มุขของนะเดเพ่
ไม่อยากชโลเอพูดระ multiply ก็หรอระ multiply อันนี้ investment อันนี้ capital อันนี้ capital อันนี้ก็ saving ก็หรอระแต่ก็อยากคริสเตียนแต่ยังนิ่งชิงคูน่าแต่อันนี้อเมริกันนี่อังกฤษนี่มุงกันชันยอมก็ได้ system หลังเลยเรื่องสังคมจุดทำชีได้สิ่งที่มุกงามจุดทำชีแต่ไม่ใช่โอราเด็กขังกับบ้านเสร็จแล้วพอ disaster natural disaster อาจารย์อเมริกากำลังขนาดนี้เองแต่คุณนะบุ้งดีเท่เช่บุ้งนี่ก็ลังตัดดูเดี๋ยวฉันเนี่ยทุนดาวลุ่มอ่ะมิลเลียนคงอ่ะฉันเนี่ยก็เลนิงมีอเมริกันมุงดันติ้งนะมุงดันไม่ใช่นี่ไม่กันเดะอเมริกันมุงดันก่อนเดะมุงกันเดะcharity แหละเดะ humanitarian คุณนะดอเจ้าไว้คุณนะเดะโจกันไปก็เลนิงมีมิลเลียนคิงครุกนะย่าเลนิงมีมิลเลียนคิงครุกRockefeller Foundation หลังไงก็น่าจะเลนิงมีร่างมิลเลียนบริษัทมันน่าเชื่อบิลเกตก็มุงกันถ้าลูกสู้ชมเรียนได้ชีก็เลนิงมีมิลเลียนบริษัทเทมบริษัทมันน่าเชื่อลูกจะเอาไว้เลนิงมียาชีแอฟริกามุงดันก็โปลิโอแพ้ใจข้าชีได้โปลิโอช่วยได้แพ้ชี donation ก็ลงมายาใส่มัดว่าสมราหนึ่งเลยมาบอกสิยาเดียเขาบอกบิลและชิมดูจานามิงแค่บิลเขาบอกบิลแค่เขาบอกมาเป็นน่ะ foundation น่ะบิลแค่มอนแมนิตาแต่ foundation น่ะไทยส่วนนี้ฉันเองกูรู้มาดูว่าฉันเองก็ดึงคู่แล้วไงนี่ก็ foundation แล้วไงกูรู้มาดูว่ายาพงมุชาแล้วไงนี่นั่นเองพงมุชาแล้วไงนี่ก็มิชชั่นฟิลแล้วไงนี่วันก็ลีคริสเตียนเรียนนี่แบบข้อก็มิชชั่นฟิลแล้วไงนี่พอเขารู้แต่กูสาเรื่องยาสระก็นั่นจะเป็นแต่กูดีไซน์ก็แล้วนะของอ่ะแต่กูเชื่อเรื่องแต่นกอันนี้ก็ผู้กับพงแล้วไงมิชชั่นซัมมารีผู้กับโอ้ละมิชชั่นฟิลแล้วไงนี่พอแล้วแต่มีเจียงคงเจียงทำนอนลากทีกรีนี่เทะคอเทะพอตรงนั้นแต่คุณนี่ได้แล้วง่ายนี่จุ่มคุณแล้วง่ายนี่ศาสนาแล้วง่ายนี่แต่คุณยานิสรานีอันนี้ก็ไม่ใครเลยโอ้กลามุงศาสนางามว่ามุงจันชีกรุงร้อนถ้าคุณยิงเรียสราบรำองวรามกาฉันเด็กครันจันชีสีกรุงเรียงาศาสนานี่ได้งาเลยลูกได้กลอราสราสุโนโลนั่นเนี่ยแต่คุมิตรสระกระพงอาดาสระนลากระเพาะรูปร่างอาดากระเพาะทำสิ่งให้ทำสิ่งหลวงสระสนุกแต่คุณเรื่องนั้นเนี่ยแหละแต่ผมสาวผมสาวอันนี้สระนี่ก็อับน้องนะแต่จุ่มมุงกานะจังให้ตรงโปรไฟล์ดูดำเสียก่อนเนี่ยจังให้อันที่ก่อนนั้นที่ส่วนเลยมิลเลนาเรียกสั่งอีมีอย่างบอกอันที่มุ่งไต้หวันอะไรที่มุ่งอันนี้ก็ตามนามการได้สินั่นนี่ตามอันนี้ก็ได้คุณนันมิดนะก็รู้ละไม่ใช่แต่เพื่อยาทำชิงูก็ได้แต่เพื่อส่วนนี้เยอะยังก็การทำชิก็ไม่ยากนะเยอะไม่ใช่มุของเลยนะสุดปุ่งลีมีอะไรก็แล้วไงนี่กลองไอ้นี่กลองยามวยนะสุนาลดัดก็เขาได้ราคานี้เป็นมุของน่าได้มุของได้แต่มองแต่ลูสูน่าที่ดังเป็นสุดสูชงเนี่ยเด็กผู้ชายชิดูตรงอ่ะอย่างนั้นเด็กผู้ชิดูเนี่ยนั่นเด็กชิดามีท่าก็เดี๋ยวลังเดี๋ยวดูไอ้ยังคิงมีดูไอ้คิงคองดูไอ้คิงซุนดูนะจ๊ะก็เดี๋ยวใจไอ้นะมั้งชิดามีก็$10ก็เดี๋ยวดูมุของไอ้นะจ๊ะเนี่ยนิ่งมีร่างก็เดี๋ยวดูมุของนะดัชตันสตามีก็ได้$10มั้งอาซาเซฟิงดูก็รอนะจ๊ะเนี่ยเงินผมฟอกก็เดี๋ยวเซนมีร่างนะจ๊ะเนี่ยนิ่งมีร่างก็เซนมีเท่
เซนมิลิชิมงาชิลูนากันเรื่องว่าเซนงาซาลูนามตัวก็ชินิงนานี่สักสันโดมาเรื่องว่าเซนกิมงาลูนามตัวชินิงซานยาเด็กคนเดียยานันเดสุดตลอดเด็กคนเดียที่นั่งเอา10% แพ้มุของน่าเชื่อชีวะแต่เพื่อเชื่อมียัดลอระแต่เพื่อชีวะ multiply กลอระฮับบอกลอได้จังเดรังเดมุงสมบัตินะแต่เพื่อทำละข้องทำสมทำชีทำคุณยัดไอ้บอกฮับบอกไม่กลอเห็นเดินทางกลอระเด็กคู่กลอจังก็นางยานังก็ทำชีมุของน้าที่น้าละมามีกลอดัดละมามีกลอดัดเลยก็มึงงานิงชีนิงอาจังก็โทษลุงมันก็ใส่ว่านางก็ตามไปก็ได้เช่นางก็ลุสูลุก็ราคุชกุติมลุสูลุพามจ่อน้าบุญลีมาดูนี่นางเพ่ชุบเรจ่อน้าชงวนช่างอ่ะกงมันนี่น้ามุกุเพ่ดอกช่างมุดใส่ว่านางเพ่ก็เขาบอกตรงสุสานยี่คู่จ่อน้าเลี้ยงจุนชุนเลยอันนี้งานเล่นงานจังโกรจีน่าได้สูงกว่าลุงซูนี่ถอยเขาบอกด่าบอกว่าด่าฉันเนี่ยลุงซูนี่ถอยมึงกูถอยเนี่ยลุงซูนี่ถอยเสาถอยกระเป๋ถอยขอสวยถอยมานี่นี่ถอยน่าจะพักกันดูกระดังดูสลัดรัวแล้วสลัดรูครอคันขับกันเลี้ยงดิจันมาจากมาใครคันมุงใครคิดเลยเช่นรับแล้วกินจูมันว่าแซงกันก็จูมันว่าแซงนะจังก็แต่ชิเปปูรีนี่ก็ต้องดังคู่เดียบไปบางมากกว่าสักก็กูนี่ทุกชักก็เดียแต่จุ่มสูนี่บ้านาดูในนี่ฮับจอดายี่คู่ต้องจุ่มสูนี่จอก็ยี่คู่ให้เรียกว่ามึงกูก็เลยเป็นนี่ပြုတ်จอนี่เลยยาอันเทเปเดบุงลีดูนี่อันเทเปกุงนี่ก็พาก็อะไรอันเนี้ยเทคนิคคูพาวอกกาพาเอ็มพลอยคูเนี่ยคูสมุนไพรงูก็นั้นเทียมจ่อลูเว99% ว่าฉันเนี่ยช่างหมดเลยนั้นเทเปบอกที่ชาจ่อเดี๋ยวยี่คู่รำตาให้เรียกว่าแต่เปอซ้ำชามุกอระแต่ซ้ำชามุกอระแต่ไม่จ่อได้ลูเวสลูสลัดเช่นนั้นเนี่ยตามนั้นลูเวได้เปกระคู่ลูสุขลากลอนได้เจียงนั้นไม่มาสักปุ่งลิชกูได้เท่ชาวบ้านบินอะไรสิปุ่งลิชกูได้นี่ยังมีเดียนาแต่งไม่ยังได้สิปุ่งลิชกูได้ใครเรื่องเราไม่สั่งนี่เราลิชกูได้ก็ยานังกันเนี่ยบังกลาเทศขณะนี้โมดอลัมเรียดเลยโมดอลัมเพออันเดียลุงเซงเฉยเรียดเฉยเลยน่ารบนั่นแต่ว่าวายานี่เคเบิลนี่อยู่เป็นเลยแต่ว่าน่าเดจันกเตียนในสลูนี่เท่าไรก็จำเจ้าว่าโอ้โนมันน่ะเลยฮิตเลยยี่แต่เท่เฉยก็จำเจ้าว่าโอ้น้ำปันสงคันเนี่ยถึงเย็นนี่เย็นเลยนักพระนี่เย็นหลับนี่เย็นนี่มีหลับชิมสมเจนทำอยากที่มีจัดใส่ก็มุ่งเจชิมงานรำให้เลยนี่มีอ่ะยาอันนี้ก็การ construction กันก็คุณงานคุณกรุ๊ปแต่คุณนอกจบอ่ะในอินเดียกลางมีไงโทษอัมโมกิวเดนั่งก็ MRT มุกก็องก็คิวพีเกย์ทักเอ็มจงในเดี๋ยวก็คิวพีเลยใช่ไหมแต่ก็นั่งตลอดวันอินเดียกลางเป็นไงสันนั่งก็เดียลูกตาก็เดียมองลูกว่านี่มีรับชิมสมเจชันแต่น่าฉันเดียอินเดียก็นั่งเดปุ่งดีดูคราพวกข้ามึงไปจบแล้ววักมุดไอเทก็สเกมึงไปมึงราชินะพอมึงน่ะปัสมึงไปทุ่มเสร็จพังน้ำมันคงนั่งเด
อันนี้เดเวลากีฬาร่างก็พูนันเดชินาขับย่องนี่กรามันเดชนะได้จังไงตระวันแต่ก็อันลีงาวแต่ก็มุสลิมเลยบังกลาเทศนะแต่ว่ามุสลิมได้จังชิกายชาจุงนะตาเด็ดจุงแต่ตองไงมึงในคิวพีซาพาซาเลนาว่าคิงชิงไงนะจังตะกุตามาที่ปายาลิบังก็นาว่าชิเปตุฮัลโหลยังชิกาเลยพังคอมันว่านะดีลูกพายนาชิเดี๋ยวเจดูนะก็เยอะพูดแต่ไม่ใช่อันนี้กระพูนในเพศดีนะอีเดชเลยก็ยันเดมียัดรายอันเดมียัดชิโลนะ multiply ก็แล้วนะอันนี้ saving เด็กก็ as a must เลยอ่ะก็ได้มุ่งที่นั่งโลไอหลักข่าวโลคุมของราย 10% งูได้เลยที่นั่งก็ดีรวยท่า 10% โลพระชาว่าพระ 10%แต่คงอาจารย์เจนัสกาอีก็ดีงั้นแต่เพศของนะเรื่องจังสุดบุงลีละมากลอนะแต่เพศเรื่องนั้นดูวายก็น่าแต่ 10% to 30% ไปอันรังเด็กไปฟังช่วยก็ที่นั่งหา multiplication ก็เรานานลงมาก่อนแล้วสิเรื่องนั้นงานไม่เพศก็ที่นั่งหาจึงครัวมาจูที่นางอัปรัตมาจูเคยสั่งระผู้เชี่ยวชาญนะแล้วใช่แต่ก็เคยสั่งระคริสเตียนที่จากุมโปรพรามระดับเรสคริสเตียน financial management ตัวกบามันลีก็อันนี้สุดดูงามไม่ว่านะมุ่งกันสุดสายระดับยันเดมุ่งกันสุดสายระดับก็ยันเดกรอกชักไอ้เด็ดดูว่าเสียกรอกชักไอ้มีอันนั้นก็ชักไอ้เลยไอ้ที่มันก็ spiritual อันนี้ concept ด้วยแต่ด้วยมองอัจฉริยะไอ้ที่มองลูกค้าเรนได้ชีแหละไม่ใช่แต่จังยันได้ดูว่าน่าสุดเสียเลยตัดมองกันเลยตัดช่างว่าสักอย่างแต่ก็แต่ก็แค่อัจฉริยะก็อัจฉริยะจุ่มเลยสิสุดลงมาไม่ว่าลูกน้ำดูเจน่าแค่ละจังไรอัจฉริยะลำนี้แต่เจน่าไรลำแต่ก็ก็ดีงาตั้งมาซุ่มงานเยอะมาซุ่มงานแต่อาชอบชาบุญปองชานี่แต่คนรักคริสเกรซังชุบชานี่คนรักง่ายก็สุดสู้ไม่อยู่ไอ้มิดแต่ก็กบาระ will and desire แต่ก็กบาระเกรซังมงนั่งมนุษย์มันน่ากุมฟอนโดนท่าสุดสู้น่างูไอ้ก็ very dangerous ย่อไปสั่งราเรื่องจ่อร้ายนี่เพ่ชีวไม่จ่อแต่เพ่ละพอดละมากำระยี่แต่เพ่ก้อนลอเรนันนี่เพ่ใครสั่งก่อนจ่อไอ้เราก็จะคุยกันแต่ไม่จ่อกุมพอกบ้ามีแต่นี่ก็สองชั้นแต่เพ่รักมงได้รักใครสั่งรักกุมยัดสมัติว่านี่ไม่มรินนะไม่น้อยแต่นี่งาระเยอะแต่นี่งายงดไอ้พังแต่ลูไม่อยู่ไอ้มิดมากเลยก็พอละช่วยเช่นนั้นก็ลูคลางไอ้มิดมาจุจุไอ้นี่กลัวว่านะมีน่าสน 10% multiply น้ำมาจุนังดีมุขของน่าสนนี่นังกลัวพินวันอะไรเงี้ยนังแต่ดีไซน์ยังง่ายจังว่าคุมโปรเลสอะไรอย่างเช่นเด่นล้อละเช็คล้อละที่ดูว่าอย่างเช่นเด่นสุดท้ายนี่อยู่ก็เดี๋ยวถ้าราชาเขาก็ราชิมชาเลยจังก็สุดสูงอยู่เองแต่ดีไซน์ก็ปาระจ้ะแต่อันที่วิลมวยแต่ก็บอกกันแล้วมาข้อมูลนะท่าก็ที่นั่นก็สุดสูงนะมวยยศตาท่าแต่แค่เรื่องนี้นั่งลูสุสนะกุมพกบาลูสนะแต่เพื่อนนั่งฮับพวกก็เจนังมวยแต่ยศตาแต่สิแต่กุมพกลูสุนะมวยยศตาแต่เท่ามูได้ยาแต่ลูสุจังก็มุดใส่มวยแต่ลูสุนะก็ชายศตาตอนดานาชุกุดเองก็แต่ก็จ่อเสียแต่เรื่องนี้มีรู้ว่าจังแต่
โดนถ้าลูส่วนได้กุมโปรเปกระก็ใจนะแต่นางอาศัยใจยากมันนะเปลี่ยนงานละนางยศได้แต่งานละนักวิชินละไงลูจังอีมิสันเพกระผู้กลุ่มนะอีก็ดีกระก็ยิงเรียเพกลุ่มนะจอห์นเทปเลตันงูว่าก็ชีก็มันยิงมันยิงห้ามยิงห้ามมาเสร็จชีก็จากกุมโปรสุสุว่าสุดเลยแต่เจนได้ปรัดคิมิชคุซากรุชีสนินิงสันนิงรำเสร็จแต่สุดเลยมิเลียนมลิซามงาชีเป้แต่ยานาอเมริกาก็นาแต่ Princeton University Foundation จอดามิเลียนมลิซาอาลูจอดาชิมนกตรงนั้นแต่ Princeton University ก็ Presbyterian denomination เนี่ย University เร่นกพงะจากสูงบาเร่ยามเย็นมงนาสระกบานี่สระมากบานี่เด็กก็สาลงเลย MIT สระนี่เด็กก็นับผู้นี้เลยแต่ฉันเจอลูบางมีเดียนกบาย่อซาลามย่อแต่ดีมวยย่อยานามีเดียนเนี่ยท่านเรียกมันจะอเมริกันเวลงูกดีกว่างูยาสระก็นั้นเจอแต่ดีไซน์เทคของนั้นแต่ส่วนเรียอุ่นฟองยูชานี่ได้นะแต่ Southeast Asia ก็จึงพอนี่สุดสู้นะย่องให้บวยก่อนนะเด็กกูศาสนามุงกลงไปก่อนนะเด็กกูสระก็เด็กกูชิงรันนั้นจะเป็นของอาเรากลับเรื่องนี้ให้ดูสู้จังบ่กราบกูกลนะให้ก็กราบกูกลนะไปกูกลตาละดีแต่ดูสู้นั้นแต่ชาคุมิแต่ดูไว้เป็นกราบผู้ใจนะแต่เป็นกราบผู้ใจนะยศดาเป็นเกรซังระไอคูนังมุสัตดาเกรซังระไอคูนังเปลี่ยนกลอต่างๆชิงรันวิชินแต่งอะไรมาซุ่มท่าก็ยอดเด่นแต่บ้านละไงวิลเลนดีไซน์น้ำบ้านละก็วิชินยอดน้ำบ้านมาซุ่มก็ strategy สุดท้ายแล้วดันงงแต่ well strategy งงแต่งานนั้นงาลูสูน้ำจูระดับงานมิสันน้ำจูระดับงานมิสันมีอยู่ยังก็น้ำมิสันเลยกระเดียกลอดิมกระเดียบาดิมลูสูสุดบุญดีมากงานกันนั่นสิป้าเทมเรียนลูมาลูเรียบมาระดับมังงาป้าก็น้องป้าใกล้รวยนะฮะใกล้อยู่ไอ้พวกมังงานั่งกระดาน You can choose นั่งระดับละละแต่นั่งระดับละนั่งกลัวละแต่นั่งระดับก็เรียนก็มีก็เจ๊เช่สารระดับครุกเลยสารกลัวอังนั่งแต่ลูสูมาแต่ละแต่พวกนี้ก็มังงาก็เจ๊เล็ดระดับละนั่งกลัวมันจะลูสูมุงกันก็ยาสระก็พัมก็ลอยพัมบ้าระดับคุณนะสุดระดับมุนาสระโคชเลยก็มีไม่ดีชัวสระดันจีก็เริ่มช้าทุกคนที่ชมุนเลยช้าชิมกิมุฟองอ่ะอากิวนจอดเลยก็จูเปียวลงเปียวลังเลยพอระดับเลยนะให้คุณเลยอันเทก็กุมโปรลูคาก็ด้วยที่แกเลยตัดชนะเรน่าลูว่าจังก็ได้ลูไว้แพ้อันนี้ก็ใจใหญ่ก็ต่างกินมันก็นั่นแหละไม่ใช่เว้ยรู้ไหมศาสนาก็โลก็ใช่ลูขันโจนานี่จะใครมาโบตาพวกขันพวนเนี่ยกินตัวงานกูกูกุมโปรตามไปก็กินตัวซะแหละเทมจูสาวของอ่ะเฉลี่ยเจน่าตรงงานก็กุมโปรตามไปก็ใครรวยพวกระดับงานยังเนี่ยคุณไอ้เขาลู่ไอ้ก็เขาลู่หน้าพวกเขาเปียวพวกเรื่องแต่ชาบีก็เลยมันยังนั่งใครรู้สู้ว่านั่งแต่คอนเซปต์ชาบีนั่งก็เลยมันนั่งเจน่ามาเสนแต่เพื่อนั่งก็กำไรแต่มากำแต่อีน่า believe แต่ก็เลยก็ระ
mindset อะไรก็ไรยันนั้นขันอยู่เลยแต่โมโดลำเร็ดเลยยองปุ๊กนี่บ้านี่มันเสียได้นี่กุมโปรแกรมรู้ป่ะยันนั้นเชื่อว่ามันนั้นเชื่อเราบ้างนั้นเชื่อถ้าเรากุมโปรลูนี่เช็คเลยมันนั้นเชื่อถ้ารำบ้างอีเรื่องแต่เพื่อมุงกันยองขับล่าคริสเตียนิมขับล่ามุงดานาสุยากระรามุงเด็กกุชาขับล่าพังยอกุมโปรกบาลูเอราคากบานี่ก็กรอบอยู่ก็งานนี่เลยฉันเจ้าก็สานี่สิ่งที่ยอมรับสิเขาเลี้ยงไปงั้นเขาล้อสิข้างนั้นก็เขาโชว์อะไรงั้นเลยเนี่ยพังยอมุงกันของเด็กคุณซิสเต็มเป็นไล่แต่ได้เลี้ยงไปนี่มุงได้มีดิกเล็กเช็คลงมาลูโยมุงกันก็ได้แรงอ่ะแต่ก็นั่งอยู่นู่นลูซูเลยดัดก็พังก็เลยดัดเฉยเลยก็พังก็แต่ก็โลภะใส่ก็น่าไม่สั่นใช่ชีก็ส่วนอยู่ก็ชีว่าเลยดัดเพ่โจพักก็จะนั่งบ้านอีกบ้านก็บ้านก็ไรน่า choice ก็บ้านก็ strategy ละไรแต่เพื่อนนั่งก็ planning assumption ในสุดใน wealth strategy เพื่อ assumption ดีนั่งดอกดันนั่ง design ก็ดันนั่งแต่เพื่อ activate ก็ดันแต่เพื่อตัดจุดก็ดันเอชเลยก็ชีก็สุดๆเลยข้าศึกตรงว่าพิจารณาอุดาชิงดูก็องนั้นยักษ์ก็ถึงร่างให้บริยแต่เชื่อแล้วโซ่ว่าปูตาวก็น่าเดกงทรงตัวแต่แล้วโซ่อภูดีชีนาถึงร่างชีมุงทราตาจุครูก็น่าเชื่อแต่ปูมานี่มุงตันชีโลฟ้าโลกของคนนี้ร่างเลยนะชีร่างไปกลัวล้ำอยู่เจอปูตัวก็ทับตัวข้องเรียตาครูนิ่งฉันนอร้องแต่เป็นบริชิมสัตย์บริชิซาเทมรีตาก็ว่าเลยวังนี่ขาดีอิงเลยน้ำตาจุ่มตาหน้าจันให้ไปปอดละชุบแคร์โธ่น้ำจุ่มสายมงปลุกมากระจงให้ได้อันนี้กระจงอันนี้คนก้มใช่ไหมแต่ครูคือวิจะสัตว์ก็ไม่รู้เลยนะแต่ครูที่ได้นั่งในแพร่ด้านเยขาใครๆถึงร่างว่าเช่ไว้ง่าตัวง่าลามหยางเห็นได้ขาร้องอันได้ชุนี่งาไม่จ่ออนุวานิลูเร่งมันเด่นร้องยังร้องมวยชาบวกลานิลูไงก็ได้แค่พอครั้งกูไปอินเทอร์เพรตเลยาเลยได้แค่ใครก็ยาดังสิพังกันช่องร่างชิมุงแรงงานนะฮะพอไล่เดเขาหน้านักดมูกาชูตุแต่พอไล่กี่ชิจิคูบังก็บริบังก็นะพังด้านเลยนำจากก็ชุบมุงไม่มัดสตาจันมุงเดียวมัดสีเด็กคนละโยแต่คุงงาเนี่ยเขาบอกถึงว่าได้ไหมแต่เส้นบริชิมสัตว์เฉลยงายากก็เส้นคิงลำเรสก็เส้นคิงสมบูรณ์เลยมั้งสิยังไงพุ่งกำปุ่นยังไงนี่เดสเส้นคิงสมบูรณ์เลยไงตามของนางกระคุมไม่บินนะกระคุมไม่บินแต่พังก็รอเลยตัดเช็ดไม่บินเนี่ยคนละพังก็รอเลยตัดก็กราวลู่ไอ้ยออะไรเงี้ยก็ได้แค่เจริญมาเลยเมื่อได้ตระวันก็รอนำดูกินยังก็สถานีรู้สาหัสรู้เลยกระคุน่ามีเดียนานใจนายกระคุน่าเส้นคิงคุลุนายใจมงยักใจเราก็แต่ที่ไงนี่รู้เลยที่แต่เพื่อเชื่อรังมุขของน่ามียักษ์ละมานีก็รอได้จังแต่มียักษ์ไม่ทำให้ที่ดังให้ผลพามันกว่าไม่ใช่แต่ไม่ชอบก็แต่ยาเดี๋ยวนี้ก็แต่ก็ไม่จงเลยนะแต่ไม่ชอบอันเช่แต่สุดท้ายเลยตัดงูได้แก่ฉันนั่งก็เจสกูได้แท้งูได้แต่
แต่อันนี้พอนี่เพ่ไงอยู่รามานี่เพ่อยู่กบานี่เพ่อยู่ชุกุดช่วยชุกุดละมานี่สุดพงลีละมานี่กลอนะแต่ก็เชชุกุดช่วยชุกุดที่น่าพบก็ฮอดอันนี้นี่ก็ลูกสุนาระชุกุดไอ้ว่านี่ก็ลูนาระมีฉะนั้นอันนี้ยังคงกางไงอยู่ง่ะไงว่าจะอยากจะนกูพงที่ยังคงนกูพงบุกาพงมก็เอียก็กัดเองป่องก็กัดเองจุนโตสิแต่มันก็ใช้อนุวันนี้อพาร์ตเมนต์เองแต่อนุวันนี้โทมีชนะน่าถึงระไงจุดน่าแต่ก็อพาร์ตเมนต์ละไงนี่ละเส้นละสายงาชีรัมเรล่าอยู่ยากก็เส้นมันสุ่มสารัมดันเสร็จมันสุ่มยิงหารังแต่อพาร์ตเมนต์อย่างที่ดีคุณเลยชี้หาบ่ได้นะไงแต่ข้างหน้าเมียนี้ได้ถ้าจุดใดนี้อยู่งานเมียนี้มันแค่สิ่งนั้นโอ้ละน้ำหลับนี้จุดใดนี้พานี้แต่ก็ปลาช่องนี้จุดใดเขาใช้กงทรงงาเตพาฉันตกจุดไปน้ำสับจุดเด็กลานี้ก็อยู่นั่งไงก็อยู่งานฉันยังละมานี้กินนะสุดพงลีละมานี้กลงก็เลยนี้มีก็รู้ว่านะส่วนแต่คู่ชาติจุดนะแต่คู่กลงนะชุดตรงอ่ะในที่มองกระราปงดีก็ที่ดังเพื่อมีเดียนคุณลูกสู้ชวนในแรงได้เช็คกิ้งไอ้งูมีอยู่ปงดีก็สู้ได้ยุ่งไม่ซ้ำยุ่งคลาดสู้ได้ในที่กระราซ้ำก็ที่ดังเพื่อลูกสู้ชวนในระดับเรียงงูได้เพื่ออันนี้ก็ learning ก็หล่อมันข้าจะที่นั่งปงดีเพื่อช่างบุญตัดโอ้ก็หล่อติ๊กก็หล่อติ๊กพอละช่างโจ้ว่ามันโจ้ใช่โจ้ชีก็ลูกสู้น่ะพัดจีเพื่อข้าจะพอละช่างโจ้พัดจีกันปงดีบินตรงปงสมทุกแต่นุ่งปงสมราคูเกี่ยวนาได้ชามีตรงปงสมราคูเกี่ยวนาที่ดังในกรุงสงคุณนะอินเดลูสุขากราภูมิเดลูสุเลทับทำข้าจ้าแต่เพื่อสัมผัสแต่จะ financial education มันได้แก่क्याกันผมพอลำเพจเจน่าระผมพอลำเพจสัมผัสขุดราคุเรในสุดบุงดีนี้พานี่แต่จะสระในลูสุนาระดับเพชรชินสละงาเรียมนี่เรียมกราคูกบากราดีกราดีกรากลอร่างไงสระชินอะไรงาบยันล้อมไม่ดีในกุมพ่อชินาเย่ในช่างไอ้ผู้เวนในกุมพ่อสายกราคูมันนี่คอนเซ็ปต์ในเพชรโจกรากลอช่วยที่นั่งยานั้นเทลูงไงนั้นเทในมาสาก็ดูสุขไม่กลัวแค่เลยน้องสุขมีเดียนน้ำไม่ได้แค่เลยแต่ร่างก็ในสุดเสด็จตัดเยอะแต่ละข้อมูลท่าก็ปีท่าก็ที่ดังกระดาษรำไม่ดังสุดไม่อยู่งูสุดดูงามไม่ดังโยชิดาไม่สัตย์ไอ้ลำลิมิตเยอะอันเทน่าลิมิตไปอันเทlimitation ก็รอละคือเดี๋ยวรำดูสุขรางูมีแต่ลิมิตแต่เดียวดูสุขอยู่ใครก็เรียมวยกลางสร้างอิสระกลางมีสร้างอิสระก็เลยสังคมคิวพีคราเลยไงดูสุขราคือเดี๋ยวรำมีแต่ได้เส้นคุณชามีแต่ใช่แต่ก็น่าว่าอย่างก็เส้นคุณรำเลยจังก็ไอ้นางไงคิวพีก็มาลองแล้วก็น่าไปว่าอย่างก็ผู้ชาก็มีรูปรายมาดังคุณนะมากำดูคุณครับมันงวยแต่ผู้ชาลิมิตตนนะอยู่เพียงใช่ไปที่มงกระเกรกสังของไงเพื่อสั่งยุ่งมากกว่าซ้ำแต่ผู้ชามีรูปรายสิ่งชาก่อนใช่ไหมไงเพื่อแต่ถ้าฉันน่าก็จบแต่เพื่อไงเป็นเจลานะกินรุดเองกันสระลูว่าจากกุมโปรเทได้องนันดาลูลาก็ได้จอยลำยี่ทุนกงามไม่รู้ได้เรื่องนกงามนะทุตัดกุ้งเด็ดเส้นคุณเรลากะคุณข้องงานเลยได้เพื่อเช่ยังเช่นางย่อไงเพื่อทุมิวชิงกันก็ไว้งานนะมายันเพื่อมิวก็ตาเด็ด
จงซาจงว่าต่อนั่งให้เป็นโคสีชนแค่นั้นแต่เป็นไงมึงเจไทยไงมึงเจไทยเนี่ยดูดันดูจนดันงาเป็นไงกราบคุณนะขับล้างคลางให้ยินแดมีคลุ้งคลางไงมึงเจไทยล่ะเจไทยอ่ะไอ้แล้วจะนั่งยิงคลุ้งไงคลุ้งประชอบกูหรอแต่กูใจรังมากมันสิครั้งไงยังบอกคิงคองมันดีนิงจูเลสตาชิดคุยาชนีมีชนะดิ้งขาลีแม่แต่ตัดกงนกูจงแต่มิงรุดก็ชาแต่มึงกาเดขาลีแม่ขาลิมตัดไอเทเราได้ทิ้งเราข้องสะอาดเส้นข้องมีเส้นคุณงานเส้นข้องสะอาดฉันมันก็สิทรานินดูละยาเดนี้ว่าอย่างเช่นคิงก็บ่าคิงบุงาครุสนิทจันมาเสชรายันเพกเรกสังจบแคนเซอร์อันละข้องมินครุมอันละข้องรุดบัดเดี๋ยวองนั้นน่าก็โจนะแต่เทเชครุมตรงเพราะเรามึงโน้ตโจแคนงาเลยแล้วถ้าเรามึงรุดเล่เรามึงโน้ตดูเรื่องแต่คุเชรังชราเดนี้เส้นมุนคูนั้นโอเคมาเสโอเคมึงหาครูจบแค่ไหนก็แต่อันที่จินล่าลำงานนะหรือไงคุณลูกข้องคุณชาลูไอ้ก็เช่เล็กสั่งแต่เช่อันนู้นวันนี้สบายรอดูได้อันที่แต่ strategy ก็อันที่ว่าวิกฤตมาแล้วแหละเจน่าข้าจ้าก็คงเกี่ยมาจังฮะอันนี้มูเวลัมกิจีมาสักก็นี่ดูจันมูเวลัมกิจีงั้นเป็นเจไทยแต่จังก็แต่ก็มองว่า opportunity นี่ไงกูว่าเราพังสตูมเสียโอช่วยลันเดเส้นมงาชีเรเส้นลิชีเส้นมงาชีเรได้เช็คไปงาจังฮะอันเห็นลังไม่สลบนั่งเองโลที่มงเป็นเจดีอันละข้องรามจอเลยนางมงรามแอมราเรียจอเลยสิมีเส้นคุณละข้องเรียคุณมีมิงรถก็มีคุณนรังอันที่กินรถบัดยาทูแต่ทุกอย่างก็เชื่อได้สิแต่ก็ไอ้เส้นมงาชิงาขันล้ำไม่สิยาพังมงาสาคิงมีเรวนาสิไงมูตัวสิเด็กก็ดูครักลาสกันเด็กก็ดูวันลาเด็กก็ดูวันลา所以呀，这个机密啊，就叫了你。但是我那个搞的呢，你俺这在垃圾上旁上空什么上哈，มีหมู่ขันเรานี่อะไรมั้งอ่ะมวยกระนั้นน่ะมีหมู่ผูกพันนั้นภาษาจีนน้องนายการน้องลายอย่าเรียกร้องอ่ะกงไม่จดอิ่มหมายร้องอ่ะดีได้อิ่มฮะสันลิชิมอ่ะโปรดอะไรงานสถานีกราบผูกไม่เลยกงไม่จบภูมิไม่เองไม่โน้ตสายรอพี่กิจยาละนั่นคือทิ้งยาอาจารย์ฟังลิชิมนะเทไปกินรัดก็ตานะสระมุงจุดจ้องลงสามโลแต่ก็กงไม่จบลิชิมงาหาจบรามสมยิงร่างแห่งตานาจังว่าดูสกาเรายันคงกำข้าฉับจูร้องไม่อยากให้ล่อพาล่อมาชมไรรอจะทิ้งมีนอลาวรอจะทิ้งมีนอลาวรอนั้นเรามีแล้วเราช่างอยู่แล้วแค่ดูช่างเสร็จแล้วดูช่างเสร็จสมซาชีเทตุสมซาชีเทตุนะยังคงก็แต่คันง่ายมีดาเลยนะงานไม่ก็เจ็บชาเสร็จการนั่งจะสาวว่าบุญมีชีวิตมากเลยยาเจ็บไปวางว่าเช่นคิงคูนี่ห้องนี้หันเราสมสารเราใกล้ๆดุมเสียเราล้านี่ยาเจ็บไปอย่างแต่จริงเราอันนู้นวันนี้จุดก็จริงเราเดินเส้นสมสารได้ใกล้ๆดุมเส้นคิงลำเดินมาสักคิงก็ห้องจันโอ้ตัวมาสักอันเดียวนี่แต่ส่วนบินอะไรอันเดียวมิญญาเลยไม่ใช่ตัวโยตัวมาใส่ไปอันนี้ลาเดี๋ยวไงก็สุนันตานาจันเนี่ยนางเพ่งไงก็คุณพ่อสุ่มคำนั้นลางอะไรคุณพ่อเนี่ยเจ้าง่าเป็นนางมีคุ้มครองคอนโทรลไงใน well strategy เป็นนาง
ไงเพ่งตั้มครอมจ่อไงอาสุงขันนาลาดองไงยังว่าสมราชเจน่าวาชเลพารังลูสดูไว้ห้องยำอุชานะเจสัยน้ำมันเป็นซุ่มท่าก็อ่อนนั้นเด่นน้ำมันบีท่ายันเด่นมิสัตไอท่าย้อนน้ำมันละไงท่าก็ที่นางามดูชาคุมิน้ำมันละไงซุ่มอยู่ก็ไม่ใช่ล้อลงไปปนบ้านามดูมาดูข้าลมกระเกรงสังอาศาสนามาจูงวยมิดเจน่าลิมิตเพเกรงโซ่ข้าก็ล้อแค่สิกาชังไงก็จังชาไงด้วยนุ่มชาไงด้วยนุ่มชาเพนุ่มว่าจังไงสุรุงสุกอนามิดลักษาไงฮะดูก็เขาหน้าไงตังมิดตันดาสุนไงมีตาวังไงมีชิงานะฮันมิดจังอ๋อตาวังไงฮะดูใช่ก็นี่เรื่องนี่ลิมิตไงแหละดูสุกนะก็ปุ่งเลยแหละดีไซน์ก็ปุ่งเลยจะลิมิตก็ใช่ไงก็ตาไงฮะดูทางมิดใช่ก็ทำจนนี้ชนะฮันมิดไงละมาได้นะจะใครมาบุญพองชานิ้วนิ่งเรอยากจำจอยศาสนานิ่งจุ่มจ้องมานิ่งเรกลามงศาสนามว่ามงศาสนามีได้ไงจังก็ได้ละไงสั่งไงลิมิตตัวไหนนี่ก็ข้าแสงอังและชีคนดูนะมาเลยยันคงแต่กูจะสาวนาไงแต่ก็น่าสั่งไอ้เจ้ากราฟูศาสนาก็บางนากราฟูจะใครมาแต่บางท่านเนี่ยรู้จบคมนาเลยคุณนี่สาวนั่นเองไม่ใช่ล้ออันจูมิดูเกรกสังอันจูมิดูเลยลิมิตก็เบาก็บ่ายเท่ดีไซน์เท่เรื่องนั้นดีไซน์ก็รู้ว่าจังแต่ล้อรู้ว่านะเรียนนิ่งเอาแต่เช่นแบรนด์เกรกสังมงแต่ก็สมันเดียวว่าแต่ก็เชื่อสักอย่างแล้วก็มาส่งก็ financial freedom สุดช่างหลอดม้วนได้แพ้อันนี้ตาเก็ตตอนลิมิตตอนน่าสานสุดๆไม่นางงูเทสุดช่างหลอดงูประกาศอะไรอย่าง financial freedom งูเทอันนี้สุดๆน่ะยิ่งสุดๆน่ะto become rich งูประกาศอะไรก็กินจูกินนะฮะลูสู้เดี๋ยวบอกมังนะแต่นี่ก็กินก็กินลูก็ลูนะใช่ลูก็ลูสู้นะใช่ก็ freedom นะแต่ไม่จบก็อันนี้ก็ลูสู้นะงูมีได้เท่าเรา financial freedom งูหลังจากก็เปลี่ยนนะ integrative planning strategy ได้สวยละ financial freedom งูก็เขาบอกว่าพังก็รอชางานเลยได้ที่ชนะลูกนาดอมท่ากุมโปรโบชนีชนะยุ่งงานที่วงเซกันคุณาช่างไอ้เด็กคุเรร่ามิเลียนคุณลุยบางตัวงาที่นางก้องก็เลยที่นางก้องก็ที่นางownershipที่นางมาดูเองงูก็ช่างว่าที่นางมาดูเองไงมาดูเองเนี่ยกุมโปรเนี่ยสุกันงูนะเรียก็ช่างว่าก็นางมันก็รอที่มองช่างไงรอที่มันช่างไงเด็กคุเรร่าไม่จริงมันก็เดินที่มันช่างไงดิฉันเลยนับรัดทุบบัติมช่างกุมโปรก็ดิ่งยังสาดออกมาอย่าไมเคิลแจ็คสันซีมาเด่นเนี่ยไมเคิลแจ็คสันซีมาเด่นพังลิงมีมิลลิอนลิมงาก็เลยมองเชียคุยนี่จุดตอนนั้นเชียแต่คุยแบบโนราอันนี้โนลาตรงอ่ะมิลลิอนผู้กุมโปรก็ดิ่งยังช่างเลยลูกไมเคิลแจ็คสันซีมาติมชีกุมโปรก็ดิ่งยังขาดส่วนอยู่ลูกแต่งานจังนังสนุกแต่โบเปลี่ยนนังสวยละเด็กจบว่าสุดช่างหลอดนับบัตรงูได้ไงล่ะ financial freedom number งูได้ที่นังก็ที่นังได้ไงล่ะแต่ก็เขาบอกตั้งอย่างพังลอยอีพังลอยชาช่างไอ้เด็กกุมโปรได้เท่ที่นังที่รำใจนางงูนะที่นังใจร้ายที่นางใจร้ายก็นะพังก็ลอยชาช่างไงแต่เพศนุกจัดจังงานไม่ก็ financial freedom number เลยสิแล้วยังก็นั่นก็ financial freedom ก็ zero ดูคราชงสกุลละแล้วสิการชนยาสระก็
อนุวันนี้ก็สตามีเซนมังอาก็ใจเองก็ลูกนาชานานีพานีผู้คุณนาขอเสมริชาปาดันยินใจเซนมังอามาอยากพามุงก็เลยจะคู่ชายุบตรงนั้นนะทุกกัสเซนนี่บริดันดาจิงรานี่บริดาแต่ก็วันในใกล้จุชินีชับชาพาเลนดันในร่างคุมโปรเซนมังอาช่างเองก็งาจัง zero limits financial freedom number ก็ zero limitsทีนี้ยาสระเดมดังนะสระก็เซนมังอาก็ใจเองอนุวันทีนี้มงได้ช่างเองก็กัสตันเซนสุมรำหาช่างงาจังว่า financial freedom ก็เซนละข้องนอกงามตรงนั้นเซนละข้องก็ไงเดี๋ยวนกกินบ้านนกตามชาลังนกจะพิงน่าใจชาลังเจ้าหน้าใส่เดี๋ยวมิสาคูที่นั่ง planning เพื่อเด็กคูที่นั่งชิงน่าสาระแต่ very important อย่างมิชานี้เลยกับพวกบาคูกาเพื่อชาก็เลยอายันไงของคูนั่นเองเพื่อสุนัยชาเร่เลยก็ส่งให้ลำนี้เลยอย่างกว้างแต่ที่มันดีพอนี่ก็ที่มีสุนัยได้ก็เชี่ยเลยอันนี้ฉันที่เลยก็จูชาอยู่เลยที่นั่งก็ที่นั่งได้สุดสู้ว่านำดูเลยเล่นสุดสู้ว่านำดูสกุลเอชเลยก็ได้สติราดิกันง่ายก็สุดสู้ไอ้จนไม่งานสุดสู้ว่านำดูง่ายแท้สุดสู้ไอ้ใส่จนง่ายก็กากาเลยแค่มาเจน่าละยัสระอยู่ในอินโดนีเซียบาเดลเป็นสุดสู้ว่าจนก่อนยัดเด็กก็เห็นในแอคชั่นไปลองยี่รู้สู้ไอ้นี่กราฟแอคชั่นก็รอได้นี่แบบแต่ยังไงนั่นแต่ก็ได้อยู่แต่รู้สู้ไอ้ว่าจนได้ใช่สู้ว่าถ้าลูกที่มองที่เด็กช่วยยันนี่ลูกจะมองเด็กอยู่แต่คนลูกนะสไตล์คนลูกเลยโรงงานนี้รถอันนี้ลูกสู้ไอ้ลูกตัดนี่ลูกสู้ไอ้นี่อ่ะสมมติแต่ลูกตัดคนแต่คุณนายแค่ราคาสมันราคาเองมาอยู่เองก็นั่นเองก็ช่างเวลาเรียนสู้ซ้ำเลยกันอะไรนะมันพอพี่ค่อยมีวันเวลาอยู่ชาโจ้มาอย่างนี้อยู่เขาเสียชาโก้คุยโจ้เสียชาตันเดียชาโก้ปีนชาโก้ไหนจะปันเสียงพันเสียได้คุณชิดูตัวไอ้ที่มองได้คุณนะอีดูสวยจนชุกุได้ก็คุณพ่อก็ถูกไหมโอเคถูกไหมนั่งลองแพ้นั่งจะคิดใส่ไงจังลองก็จะคิดนายก็จะยังไงลองจะคิดใส่ไงจังนายอุบายจะคิดอะไรลองเช่นนายฮะไม่ใช่เด็กจีนมงจะยิงข้าไก่เรือรัสระบุมงมาจังเช่แต่ก็ร้านบัวเช่ามงเลยมีก็ยกย่อง total spending money เลยจังก็ฮะแต่ลุ่มของใส่ก็ saving ลุ่มของใส่เมียน่า 10% งูปีก็จำรีอีเดินจอเรนลูสู้ยังไงลูสู้จนเรื่องคุ้มนิ่งสุดนั่งดูไอ้ก็ชีดรามเร่ดอลลาร์ชีดูยังอ่ะดอลลาร์ละข้องดูไอ้ดรามปุ่งนั่งแต่คุ้มสุดนั่งอ่ะงานไม่ก็รังเด็กปั๊ม save and invest พาไปจ่ออันนี้ก็นุ่งกว่านี่ได้แพ้ผมก็รอยาจ่ออันนี้พาดูสุขิงทองผมด้วยโลอะไรเนี่ยก็
เกรงสังในมุกอะไรกันนูกว่าพันก้อนน่ะลูซูน่ะอันเดียวก็วอคิงทองว่าตุกโรชาเลสโลนตามงานที่โอ้ manage กลบีจ้าจีโร่พางาเรื่องก็พามุมอยู่แหละและเดี๋ยวนี้นะเราจัดก็กันนูกว่ามุงคิงทองโจ้เลยนะที่นางลูกก็ที่นางซับนะไม่กันรู้ว่านี่เรื่องอะไรอะไรสระบอนขอดอยู่เรื่องก็เด็กก็น่ากระหูไปนั่งมุสเลยลูซูว่าคราชุกุดผู้สาระลูซูว่าคราชุกุดนาเด็กผู้ลูซูว่าซันคุมงาชุกุดไม่ใช่ว่าอยู่กับบ้านนะเพื่อนคุณมิตรนางนั้นนางระดับโชน่าสาวนางนั้นอีสนต้นนายโจดุงต่อมายาสระสุนันตารีดาพานันเทเบกจีมีจวาดเลยทำจ่อยไงยังอันนี้พอก็ตัดตุมาจีบินสุนันกำแรงอ่ะทำจ่อยไงยังแต่ตัดตุก็นั่นเนี่ยเบก็เขาบอกอาดูโลพาโลมาเดี๋ยวบ้านเราสุดที่อาดูเรื่องมันสระอะไรก็อยู่นั่นสุนันเสร็จแล้วพันงานเสร็จแล้วมันอะไรเงี้ยที่อยู่ที่ชาก็จากนั้นก็ด้วยชินเจงอ่ะครั้งในเป็นเจก็สัมฤทธิ์มีส่งก็รายการเลยดูลาชีริชเด็ดพอจะยันนั่งเด็ดพันชุ่มก็น่าอยู่ในรายการเด็ดEDSI เลยยันเด็ดก็เด็ดที่นั่งสุดจังหวัดน้ำปัตตานีแล้วจังก็ยาสีเดไปสักแต่ก็มันคู่ก็แต่สุดพงดีแค่ analysis ก็หน่อยย่าแต่ยาแต่แค่ช่องอยู่กันนั่งชุ่มนั่นแต่ก็โรเบิร์ตคิโยซากิก็แต่มิลิคูบรันดาย่าแต่อีก็ employee ที่นั่ง job เลยย่าแต่ job ราคาใช่ที่รำสวยใช่ละoperational manager พาเนี่ย CEO พามีงานพาโอมีงานพาอีมีงานใน category อะไร B ก็ business owner business ownership ตรงนี้เป็นจุดใน S ก็ self employed งูก็ก็ฉันเรื่องจุดเจ้าว่าก็เรื่องที่นั่งจุดเสียงพอนะที่นั่งเสียงที่นั่งจุดที่นั่งก็รอขอเสียเสียงพอขอเสียเสียงที่นั่งเมาที่นั่งปังจอกที่นั่งจุดชาอันนี้จึงพอนี่รังก็ที่นั่งครั้งนี้ที่นั่งก็รอที่นั่งรีดาเขาหน้าที่นั่งก็รอแล้วสิเซฟอิมพลายไม่ได้ยังจึงคุ้มใช่ย่อนี่มีทุกเขาหน้าก็รอสุนก็รอครั้งนี้ก็รออันนี้จึงพอนี่เซฟอิมพลายอยู่เรื่อยไอ้งูก็ investment ย่อ investmentยินดีมีโอกาสไหนงานinvestment งูก็ที่นั่งก็รอเรียนอาจารย์พังก็รอไอ้ที่มองที่นั่งมุขคงได้กุมโฟก็ที่นั่งมันไหลชิโก้ก็รอสกุลยาตรงที่นั่งก็พังก็รอรามาสนะที่นั่งรังมุทังใจตรงนั้นการส่วนมีอันส่วนในสระถึงเราไงนี่เซนมลิชิมสักแต่มลิชิมสักดูข่าวสระบ้านนี่บ้านที่มันได้เป็นของนะวันล้านนะมลิชิมสักแต่ไงวางไงดูลาแต่พอนั้นก็แต่มลิชิมสักก็ที่นั่งมันดูป้ายตรงนั้นรังก็ชินิงมังหานิงชินิงจังก็คิงสมลีดันว่างูก็แต่ก็เดมลิชิมสักที่นั่งป้าได้แต่ก็ที่นั่งเป็ดมัลติพลักโลยาเองแล้วสิอันนี้ก็มิตรได้โรงงานเป็ดสุนันเนี่ยพังโรงงานงมเจนี่คอมมิวนิสต์สุนันเขาบอก exploitation ไงชิงมามังติงชาเราพาเราได้คุณเนี่ยอันนี้ก็การโลราไงนะเรื่องสังสุขชานี่ก็การก็กินนาไงนะกุมพรตามไปก็ชาประตูกุมพรตามนาจูตามนาสปรังตามนาถึงคูเตตามนาวิชาลูตามนาไปถึงลาตามนาไปสิมันอันนี้ก็โลราเดไม่เนี่ยอันนี้ก็ลูสุขาก็เรื่องสังมงอันนี้เป็น
สุดกันลูสูเจอสัมนังเพชจอนิดได้แต่เพชอันเดียวน้อยร่างแต่ละไงแล้วข้องก็มุงกันสุดแสนจะโจข่าวกลอนลูนาเพชนังคุมกินตองอาสะแล้วก็คุมสุกุตตัวสะไอ้ที่ยานังอลังเรนนู่อย่างหมดเลยเนาะปาระ temporary has คนเนี่ยยานั้นเองคุณเนาะจะงานยิงคุณชีนิงว่าmaximum ชีนิงกรัม has คนนั่งเดอลังฟังนะแต่ไม่ทางที่นั่งกินจูกินโซจูโซแต่กูเชื่อสานะโอ้นับประทุมยิ่งกุศลชาประที่โมช่างกุมโปรก็ลุยจูลุยแต่คูเรเปนั่งมีต่อตาระเรจังก็ยันเดโรเบิร์ตที่อยู่สักยี่นับละครนับละไงถ้าก็คุ้มครั่งเทกลอยเทโบนุอสัมตัดนักลอยแต่ก็อันนี้สุนรายอย่างเจสุลำคอมนะกุนดุดเทโมโดเทโทดุดเลี้ยงเทโทดุดก็ร้องมาก่อนเนี่ยแต่ก็ใช่อันนี้มาซุ่มท่าก็ไปกับร้านไหนก่อนเด้มาซุ่มท่าก็สุดกินเทสุดเปียวactive เท passive ม้วนเด้ช่างกุมก็เมียนาก็active มูก็กินอะไรแต่ analysis ก็โรบอทง่ายประกาศง่ายโรบอทก็มาลีกรันด้านในยะแต่สระไปสุดเนี่ยก็ active แต่ passive แล้วข้องหักรันก็แล้วข้องเนี่ยง่ายนี่ก็กินน้ำหรือง่ายนี่ก็เปียวเรเทหรือสระก็แต่เปียวเทรดอะไรเงี้ยสระกุญแจก็เปียวไม่ใช่นั่งกินอย่างกลางก็กินเรดี้มงประจุกินนักกูก็มีสิ่งคุมขับงงอยู่ปะกินเนี่ยแค่คุมกลัวก็งงเลยรังรู้ยังก็เลยนอกกินรังก็คุมครั้งคุณตัดน้ำนอกตามรังก็บนุที่เทคนิคชิ้นเรื่องจังก็อินจิเนียร์ก็บ้านเนี่ยก็อันนี้เลยก็ปาระเนี่ยไอ้ที่มันรู้ว่าน้ำมันอยู่ลูกสู้น้ำมันอยู่ก็รังละวันมุขของละวันนะแต่พังก็รอระเลยจัดละวันก็รอละวันแค่รังก็สุดกินเทสุดเยอะอย่างมาซุ่มท่าก็เด linear income business and residual income business นู่นเลยก็แล้วนะแต่ก็เขาบอกได้อย่างแต่สุดบุงดีกุมพรมียัดระดับก่อนง่ายนี่ก็กำลังมีซีจิตนะเมียดดูน้ำดูกำลังรังบังกำลังบ้าไม่ใช่แต่ก็ลินียงูก็แต่ก็หลังชางูอะไรจะจุดไปนะแล้วก็ residual งูก็รังกหลังปังกหลังป้าต้นตาจัง repeated income ช่าง repeated การสร้างงูก็อย่างนั้นมองลาใครงมองลาทุกใครงอย่างมองลาทุกก็มองลาทุกง่ายนี่ดูจุดชานามันอยู่ก็หลังป้ารังเนี่ยทำนั้นนี่มองลาทุกแต่คงอาจต้องไปกบ่าวไว้ง่ายมันก็บาดเจ็บไปปาระผมพอรังน้ำพุนไม่ใช่ไปปาระแต่ก็ linear income business เลยสิจึงทำสุนกลอนีครั้งนี้กลอนีข้าวหน้ากลอนี linear income เลยสิ residual income ก็การฉันนั่งก็มุ่งพูดง่ายนี่ใครได้สิไปสีใส่งาก็น่าว่าฉันยิงก็เทียดิมุ่งสีจบเห็นจ่ออู้ยินตมาก็แต่คินตมาถ้ากรงงาเปียวไม่ใช่แต่ก็นำสีสุนลูว่าก็อยู่อยากให้ยาชาทาชิวก็กรีเรดิมใช่ไหมวะ residual อะไรเงี้ยก็ยาเขาหน้าอะไรง่ายมีอยู่ไว้นะจ๊ะเขาหน้าได้เป็นทางคุมกุลชับเขาหน้าเด็กก็นางก็ลิงนี่ก็มัมตังสุมชีมลีชีรวยงูกะน่าดูมูกายอมมาได้เขาหน้าก็จีมากกว่าไม่จีเลยลูกรัชนัดก็ได้สุมชีมลีชีก็ยอมชุ่มมาเลยลุงว่าได้เลยนั่นเขาหน้าก็น่าแทงก็จบตรงนั้นสิแต่จ่อยานั่งขันมาความที่มุงเขาหน้านี่ไม่รีโอ้ไม่รีดาวหน้าเขาหน้านี่ก็
นาเชนบอกดูตรงนั้นแต่คุณนี่สันระพังกลอระเลยดันนังงาตรงนั้นระแล้วสินังงาตรงนั้นระนังอุระยังก็มีอุระคันเนี่ยอุระไม่สอนนี่เขาบอกว่าไม่สั่งสุนก็บ้านี่ก็ลองงานเนี่ยนังคุมสั่งคุมโปรชามของทุกคนได้รับก็บ้าก็จุดนั้นนี่มึงไงได้รับโซ่จังจุดไอ้นี่มึงไงอีระบบรำก็ได้รำก็จุดแต่ยิ่งอ่ะแต่เมื่อกี้รำก็จุดมีอยู่นี่มั้งอ่ะแต่คุณพ่อจะเขียนละแต่ใกล้ใส่อยู่ละเลยคุณพ่อจดน้ำหรือแต่ตัวไม่ใช่นี่ชินิงรำแล้วก็นะหลดใส่แพ่นางสามีก็เลยมาซะไม่ใช่นางสุนดูมีองค์แต่คุณเลยเรียกว่าแต่นี่ก็ residual เลยนั่งกัสเซมนิมรีดับชับสรามงกัสเซมมาเขาเชื่อว่าเสียไปตรงขันมาเป็นชับแต่ลิงก็น่ากองมีมุนมีรวยกองซุ่มก็น่าเสียมีมุนความรู้การงอมุนมันลิงอังชิดานี่ก็บูบุรีซุ่มดูคนนั้นแต่ที่อนุวัติชาดงพังไปหรอถ้าเที่ยววันอยู่กองนี่จะน้องแต่อันเนี้ยจะมีว่าพังก็เราพอวันเลยเลยพังก็เราอย่างไรสตาร์ครูก็กำลังพอจบแล้วแต่ที่เสียเล่นตาก็ยังคงตาก็แต่จุดพอทุ่งคิงผู้พุ่นลองนี่นี่ชนะนะยี่ตัวอันทอนเราพาลองแต่ก็น่าได้10 วันนะแต่ก็น่าเช็ดนานแต่ก็ปีดูแล้วไงก็ฟังกันได้จุดพอตัวบูระเราพาลองนะสลัดลาชับเองอาจารย์ก็จุดพอยี่แต่มันโมพิงยังไงนี่ก็มุนมีแรงอ่ะก็คงร้านนั้นเราพาลองนะแต่คงร้านนั้นเนี่ยแต่ป่วยแล้วไงมีคุยะชนะเด็มึงอายาชนะเด็ลามาว่าคุยะชนะเด็ไปสาวถึงง่ายมีมุนข้องมันสิแต่แค่ซ้อมใช่ไหมลำนานี่ลำก็แต่นานี่ขุดก็เลยนาไปโคนาไปฟังกันได้ชับชายนี่จุดร้ายนี่จุดยาแต่จังก็โชคก็นาเลยง่ายมีเพลหรือว่าเพลอันยินเดชโลไอจักนั่งไงก็ไปฟังในปีนงาจังแต่ก็น่าไปชาเราเด็กผู้กลงนะอันตานาจังก็เอาแต่ดันเรียกว่าเลยมีคลักก็เราเลยยุเราเลยการก็มีนิทัศน์ฉับน่าให้ดีเราเราคุมฉับอ๋ออันเจงาก็นั่งจำเจ้านาราชัดตัววัดตัวเราทุกคนฉับได้ก็นิ่งนี่ก็เชื่อนั่งมาทำอะไรก็ร้านนี้ตัวนาราลิงอาจารย์นั่งเด้เล็กเล็กไทยก็อยู่ฉันนี่อยู่เลยนะที่อยู่ปุริยาการนี่อยู่เลยนะมันฟังสมนี้นี่ฟังทุยาละปันอาจารย์ดูไอ้ตาคุมอยู่กินได้บอกคุมสาตันโยให้พ่อช่วยเลยโยท่าเลยเช่โยถึงผู้ฟังนี่ผมเส้นนี่รู้ซาก็นั่นก็เสียงเราสิ้นเลยโยเด็กก็เช่ได้เส้นสิ้นเนี่ยเมียนง่ายนี่บางคนง่ายนี่ตอนดังไปลึกหูอันนี้ไม่นี่เด็กคุเรียอันเจนเดสุกินอีแต่เพื่อนกินเนี่ยย่อยแต่กูจะรันได้ย่อยแต่เรซิจูอะแต่เพื่อนคุณตัดแต่น่ายากกว่าการสันนี่สันกันเยอะยันเดงงาไม่จบเพื่อยันเดอรังอัลลัมอีเดนิกจีนี่ส่วนงาสันนาตอมิจัสกะเจ็ดมันเอาอยู่ว่าใส่รังก็ยันเด analysis ก่อนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวคำเสนนิ่งช่วยอีนั่นเดี๋ยวจบพังกลัวอะไรดัดมุบาระอะไรดัดเต็มกายแต่คอนเซ็ปต์ก็นั่งมุนบัดเส
ไว้มันก็ซะเราก็มีแต่สุดปุ่มดีนิ้วแพร่ปลาจะร้านในงูก็แต่ก็สรุปเลยอ่ะความจริงที่นั่งแต่ strategy งูwealth strategy ที่นั่งสุดตัดโชคว่าเลยก็ที่นั่งก็กระเทรนล้านงูเด็กการสร้างสุกินเทสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยสุกินเทสุดยอดได้แค่นั่งก็กระผู้เจริญนะลองก็รังนู่นนี่ก็สุกินก็ชงกโลใครเด้แต่ที่นากินได้แบบประจุนากินได้แบบประจุนาไม่สิ่งคุมสามีนู่นช่วยคุมกโลงก็มันช่วยแต่ที่สุกินกโลงอะไรน่าสุดยอดไม่สิ่งก็ไม่เรื่องน่าตาเก็บฮุบก็ได้เรื่องแต่เช่นดูสุรางูแต่เช่นเราดูงูแต่คอนเซ็ปต์จากนั้นกินตรงนั้นนะที่มุขของนั้นสุดยอดเลยละถ้าพูดถึงผมอาจจะใน boxing tree เท่ผมใน boxing tree ก็ชีก็ลักไปลักตะลักท้ายลักไปก็ในก็ยิ่งแบบมี defend ก็หล่นได้แต่น้ำชาเพะฉลาดเจ็บไปกูเลยการสอนยาสุดเปียวเพะไม่ตรงต่อในว่าก็ในลักท้าละตาก็เดียวแล้วมีหลอดใส่งาที่กำลังละถุยบางร่างชีโปซิมัตรามันลับคราตั้งครางูอันนี้เลยเดี๋ยวสุดยอดเดี๋ยวสุดกินอาจารย์สุดกินมุขของเรสเซงอาจารย์สุดยอดแล้วไงปุ๊บแล้วนี่สุดยอดมุขได้ถึงแล้วไงลุกไม่เคยดีตันแล้วนักเด้งก็รอรัสวางนี่กุมดาพาเลยได้คุตันครูยุ่งอ่ะเนาะกับชาตันเนาะได้ไม่ทางนั่งกินนะมึงงานยิงครูยิงตามไม่ทันได้ก็มึงงานยิงไงยังได้อะมึงงานยิงครูยิงตามไม่อะทำสมชีพดีชีก็อามีจ่อ multiplication จ่อแต่ไม่จ่อแต่รังงูเป้ชีก็เจน่าระแต่นี้ไงรังคูเซฟิงกลอดัตดอลลาร์นี่ก็ดูน่าระชีนิงมังงานิงก็เส้นละซาเส้นคิงนี่มงไม่รู้ว่างูแต่คอนเซปต์น่าระแต่คอนเซปต์แต่ง่าว่าก็ดอลลาร์มีชาวะแต่กูแต่ไม่จ่อกุมพรก็ที่นั่งช่างกุมพรงาว่าสายงาเจก็ได้กุมพรไปที่นั่งกับโบยันนั้นทำเชียร์ดูเกรกสังอ่ะไปยังไงยินเดมิสันกรุงปาที่นั่งเดพิอาอะไรยี่ว่าอะไรไงมีเป็นสัจจังพิอานะฮะได้ก็หน่วยตาพาเลยพิอาหน่วยแต่กับโบเลเบอร์สกับเลยแต่เจระที่นั่งอ่ะแต่ฮาวงไหนที่นั่งอ่ะแต่กัมพูมกระนั้นแหละกัมพูมกระนั้นเลยไปใกล้ตังระแต่ไม่จบแต่ก็ใจชานากุมพรแต่ก็งูมรีนากุมพรซ้อมรีนากุมพรแต่ก็ชักกอกเดแต่ก็ปุฟุนปลองเจวาแต่เป็นมรีนาแต่คุณนั้นแต่ก็มุขของนาชโลนามียัดนาเนี่ยรังกโลนากุมพรแต่คุณนากุมพรช่างวายเพื่อที่นั่งกรันน่าจะคุณนะที่นั่งแต่บัจเจตกรันก็น่าจะคุณเลเบอร์สกับเจระแล้วสิน่าเป็นเอาต้องก็กระเจคิงนี่มุนมีช่างที่น่าจะพังก็อยู่ได้เลยแต่ก็น่ากระเจก็รังกโลนากระเจก็ไม่จีมันก็อย่างน้ำดูกระเจก็เขาบอกว่าจูงแต่เลเบอร์ได้แหละแต่มันนี่ท็อปิกแต่เจจะขัดละแต่จริงๆเขาเรียกว่าโมมีรู้ที่ใครรู้ส่วนชิดูรู้มีท่าอะไร emotional ได้เก่งอ่ะพากรันดังง่ายจังว่ากุมพรมใครรู้ส่วนใจยุ่งกันใจยุ่งกันนั่งบัจเจตขัดอยู่ใจน่าพิงง่ายมากแต่คุณเรียกเดมจ่อว่าแต่ก็ไม่จริงก็น้ำจูกรันก็แต่ก็ saving แต่ก็โตบุกาเดนกุจงกาเปียแต่กูมันเจจูอ่ะมันจูมนุษย์เจ็ดนั่งคันชาเกรงสังอ่ะมุมด้านนั้นจูที่นั่งช่างล้อมมันได้นี่กลัวระกลัวได้จังนั่ง
ยะใจหนาวพักอินลมที่แต่กูเรียนมาจังเนี่ยนั่งกิจรังใจราเด็กก็ปูอ่ะแต่ไม่ชอบยะในซิสเต็มที่นั่งเซฟดิสซิปลินเด็กง่ายอย่างออกไปอยากไอ้กูเลยก็ที่โลน่าดิมก็ที่เชื่อใจเย็นดังออกเราลุกโลว่ะไอ้กูเนี่ยไอ้ว่าแต่ไม่ชอบอันนี้รังมวยเพกเจน่าระรังมวยยี่แต่ช่วยก็ในรังมวยก็นั่นมาแล้วไงรังมวยเพก very wide definition เจระการสอนยากุมโปรพัมด้วยกุมโปรพัมด้วยรังกุมโปรมันด้วยแต่รังนั่นรังฮับโอเรเดชเลยphysical กุนยี่ energy กุนงารำไม่สักอิงกุนสมุนพาสมุนดิมกุลลูเอยฟิสิกาเด็กว่านั่นresource เรื่องนั่นก็แก่อังกฤษก็เจสกางาจังแต่รังไงนี่นั่นskill ไงมีนั่น language skill ไงอังกฤษเรียนชาจังยังกุมโปรชั่นยังก็มีญี่ปุ่นมงเดสามลีมงานยังกุมโปรสตาร์น่ะญี่ปุ่นก็นิยมเจ็บมันอันนี้พอนี่ญี่ปุ่นก็มันน่ะเจอเลยที่ญี่ปุ่นก็ว่าชื่นชาแรงนะเมียนนี่ก็แต่ปากยาคันเมียนนี่ก็คันเนี่ยญี่ปุ่นสกัดโยพาโยชื่นชาหน้างามมั้งสิเปียวงามมั้งแต่กูเรียญี่ปุ่นชื่นชางัวยิ่งกองด้านเดียพอนะแต่คันที่น่าแต่คันแหล่คันละไงก็รู้แต่ว่าสับปาลุชาสาวญี่ปุ่นสกัดโยยินดีลูกชายหุบลาหุบไปเลยปลานั่นละปลามาติ้งยิงมาต้องแต่จังก็เสียเลยสวัสดิ์จังชินดัดเจนเจชิดิดชินได้ก็การเจ้าไม่ต้องแต่ไม่เจ้าต้องช่วยตัวลุงยาบุ้งช่วยตัวลุงยาบุ้งคุณพระว่าชอบจะก็ได้ก่อนคันจีงางานอัตตาคณะงานอินกูแต่พอหินเขาไปดองหินแต่ส่วนใหญ่แต่บีดีก็จะปั้นอะไรก็ว่ามีสมจริงนะแต่บีพันสมนะมัวอะไรก็บีง่ายแต่เป็นคันจีงอ่ะแต่คัตตาคณะมาแต่บางแต่จะให้แต่orang sensible อะไรอีอังกฤษผู้พากูได้แต่นี่เป็น sensible อะไรแต่เขาบอกงานคนงานอะไรแต่ละไงมั้งยุชานี้ก็เปียวญี่ปุ่นก็ไงบ้านน้ำงานยังงานกุมโปรมงดูไว้จึงรามงรีดาเซงนิมรีดามุสแต่ก็ให้งามจังเนาะที่นั่น language เชียนชาพายากไงเนี่ยเจ๊จะดูเพื่อมุกไปให้เลยแต่ดูงานกลางนี้เนี่ยเดินจังกองก็นั่นสุดดังโนสันนาวายาจอชิซิมัสชีก็สี่กจังชีก็ญี่ปุ่นก็ครูนิงงานน่าจะในสิงคโปร์ก็คงดีไปสักหรอกว่าดีไปสักแต่แล้วนี่ชีก็เดเซงก็เดองค์ทรงก็องค์นี้เนี่ยอุราภัยสิทธิ์ได้ภัยสิทธิ์สถิก็นุ่มชาแรงนุ่มแรงพอมีแรงอย่างไรแต่สถิก็ชีตาชีสีจาลาดแต่เฮ้ยองน่าสปอร์ตอียองขันนะพาเทคสุดที่ไม่มาเลยเรื่องไหนโนสันนังนั่นเองนั่งวันนอกวัยยืนทุกกบปั่นจนของอันแดงไงกโลนะยะกราบคุณเจตีนังได้เพชรใส่ข้างเจโลยิงมันเจโมโดดัสซิลนี่ฮะจบแต่ดัสซิจบแต่ก็สุดนี่แล้วสุดก็อยากของนั้นดัสซิมพร้อมแต่สังเกตข้างนั่งแต่โบราณนุ่มก็จะมีชุ่มมัดเลยชีบอสนุ่มพวกนี้เดียวชีอะไรช่างโลก็อยากเลยนะแต่เป็นเช่ตึกเอ็กซ์เพรสผู้ชีเป็นอิมเพรสชั่นงานรำเจียวกันไงยะญี่ปุ่นกาชิงญี่ปุ่นเลยกาชิงกอกชุกุกาชิงกอกชักกอกชรามกุบชัด
ราสิไม่ตกขันมงแล้วฉันจะชิมสิ่งน้ำดูเจ็ดน้ำพวกนี้ก็รอได้ละนั่งได้เจ็ดที่เลยมีจ้าไม่ปรุงนะที่ไปร้านเจียวอะไรอันนั้นก็เลยอันนั้นจะเป็นรายการอะไรงั้นไอ้ที่รังเรื่องๆที่ก็ได้ฮะนั่งได้ทั้งจะเป็นรายการได้ร้านเจียวรังใจข้าเจียวako right pa menu ka siya sa gulonga. I don't understand. Ane na resource pa ane muan. Nai ko pabwa rang du nga ngu pa ande susuwa na bo lekang mai galoy. Pina nga rang we de mu kha ma ko na. Te pe pratuk mitra. Pratuk mitra. Ya misalnya turis kalau ni turis kalau mereka sebenarnya kita ni kamera kabar ni lah mereka sekian lah oh deh nam gaku pum gaku minyak kian lah soalnya kian lah no kian lah na di nang mungdan tu saya aja sumlah deh pe som syadi bidom nak album best production album sprawl Europe kan kan dollar euro ภาษาคอมสังไปดูชามันใส่มีคอมก็ได้ชดาไม่สุ่มชดากรุ๊ปมุงดันกระเดียงคอมก็ย่อมทำกระเดียtriple double 10 times ไปเนี่ยแต่ publish ก็เลยมาจังไปก็เลยนะไปจุดมันใส่แต่ publish นี่อัพก็ได้แต่มันจะ publish ดิบนังงาระแต่ publish ก็เลยนี่มึง distribute เอาไปอัพdistribute ชุบราชานี่ประกางอ่ะที่นั่งก็แต่เพ่ copyright ล้านนะที่นั่งก็ patent อี register ก็เลยได้นะแต่ copyright อีที่นั่งในชุบโรไอว่าที่นั่งอ่ะอัลบั้มสุมลากิยัดมาดูอ่ะคอปีไรมันนุ่งงอ่ะในอัลบั้มในรายการพวกก็ดอลลาร์สุมชีเทดูได้ไงยังที่นั่งก็ดอลลาร์สุมชีดูได้เช่ก็10%ก็ในคอปีไรเพจจนั่งงอ่ะรู้เลยแต่ชีน่าชีที่นั่งอ่ะอินเทอร์เน็ตอัพกล้องก็หลังได้ช่างกว่าแต่สุดเปียวเลยเปียวกำลังมีนางมุงเปียวเล็ดเชียบคอมบัตว่าเลยนะพิชคันงานพิยากำลังได้กุมพรมช่างของเสือไปเสียบครับมุนมาเสือไปพุ่งมาแต่พี่อ๋อมิชานี้กำลังคอมไปก็กุมพรกำลังได้ช่างนำดูชีว strategy ที่คอมมันชิลุใช่แต่คุยเลยยาอินเทอร์เน็ตนี่ผ่านในเว็บไซต์ไปก็รู้ได้แต่ก็ไปกุมโปรชั่น subscribe ตลอดแต่ก็ ever unending income เนี่ยก็ช่างว่ายาอินเทอร์เน็ตนี่ผ่านนี่เนี่ยที่นั่งท่าฮับพวกไม่พินเนี่ยงูพอสับที่นั่งอ่ะฮับพวกกุมโปรชั่นขาดก็ลงมาเองงูแต่ไปตามลาระซ้ำชาตามลาระแต่สิกุมโปรเนี่ยย้อนแต่ก็กุมโปรเนี่ยรังเด็กก็กุมพอใต้น้ำดูฮับพวกเพ่นั่งกุมพอจะได้งูแต่งานยังก็มีกุมพอดูเลยงานยังกุมพอสัตตามเสียว่ามียามแต่ราคาชาแต่ก็ใช้บางงานชิมงานเตียนชมาอยากบอกไกว่าเสร็จถึงแล้วว่าเสร็จมุ่งมาเสร็จแต่คุณเนี่ยที่นั่งก็ฮับพวกงานเด็กเพ่เช่ที่นั่งก็ระวันที่ที่นางสักกระตัวกระคูดูสุขรางูเด็กตาเกตเด็กแล้ววันดูน้ำดูนางแท่ไงมุงพงน่ะการฉันเดวิดก็ชีก็คีย์บอร์ดดังมิวสิกไลน์นะจ๊ะชีมิวสิกเทชีก็กระคูไม่กันหรอกแต่ฉันก็มิวสิกมิวสิกแล้วคอชิปร้องก็ได้มุงหลายอย่างนั้นแล้วยังเขาจึงรามรีพามรีสรานาไลน์ก็เด็กไปแล้วสักไงก็ไม่ปีเนี่ยในที่มองตาเกตก็เขาบอกลูกสุนัขตาเกตก็ยองฟูไม่เคยในจังก็ชาคัมจุนก็เกมราต่าง
ชิกเก็บราเทกราคูน่าชิกทุกทักลงอยู่เดี๋ยวชินาก็ที่ต่างอ่ะเดี๋ยวงาจะรู้ resource เพื่อที่นั่งก็ก็ยินเดี๋ยว strategy ก็รู้ได้อะไรแล้วสิยี่คู่เพื่อที่นั่งก็สมแล้วเด็กพอเทชิกับนั้นไม่สอบก็นิ่งๆเดี๋ยวมนุษย์มันน่ะมิตรนี้จงเชื่อเลยอีแต่นี่ผู้ว่าก็แต่จุดช่างแก่ผู้ว่าลุงชาเร่เลยที่มนุษย์มันน่ะช่างแก่แต่ดีลัดเทกเราได้ก็ลุงต้องนี่เพื่อกุมราก็กับตัวง่ายสมลานี่แต่กูซีดัดจังชิก็กุมราสมลาไกว่าครับอันนี้ก็ลุงชาเร่ยี่คู่ชาเร่มนุษย์ได้เลยที่มันได้เพื่อ strategize ก็เราก็ได้จังไงและดัดโชว์ได้จังไงมนุษย์มันน่ะสุดสู้ผมพอก็ป่านนี้ไม่รู้ว่ายังมีจีน่าขนาดอันนี้อ่ะบริขารเอาขนาดลุงจิจังนี่แหละยังก็ได้ลาชิงอ่ะได้เพื่อล้ามของที่ต้นอยู่นี่ลุงเสียงพูดตัวชาลูไต้หวันนะครับ international airport ไต้หวันอยู่ international มิจนาซิตี้เรียกว่าอยู่เดินลุงแคบนี่แต่ช่วยง่ายสุดยะโอ้งาเดินทัดอันดายุคเดมุงลุงเสียงเลยสักนี่กาสตันแหละกาสตันพามันนู่นด้านไหนยะสระก็มันยิงว่าอย่างมันยิงว่าอย่างสระเดลูกเอ๋ยพ่อเป้แหละลูกเอ๋ยพ่อเป้เดพังมึงอาชีรำวางก็ว่าใครได้สักยัดเทมวยาว่าอยู่ดูตรงนั้นสิแต่ที่มึงก็บาสิรู้ก็จุ่มเส้นอย่างยาก็นำคุณร้ายแค่นั้นข้าจ่อยอะไรช่วยว่าป่าวจังโทรศัพท์ผมต่อง่ายมีเอจินก็ฉันเดี๋ยววางง่ายมีนะชอบเสียชื่อเสียวางก็เดี๋ยวก็ฉันเดี๋ยวข้าชิ้นเด็ดข้ามีจ่อข้าจ่อเลยสุดท้ายนี้มุนมึงอาครุชังข้าจ่อจึงพอทุ่งพิงพางนะโอราจึงพอตูพาลูกชาพาเลยเสียงขนาดนี้ว่านะฉันที่เราง่ายมีหลับชีรู้ต้องเบี้ยงเลยง่ายมีหลับชีแล้วก็พอเลยจังไงว่าแต่อันเดียรัดเป็นสันเนี่ยรัดเด่นนำโชคไปเจียงอ่ะมุจังฉันเด่นได้แต่การโกพุ่นง่ายมีตัวในการโกได้ลิงมีท่าเส้นลีมงานผมพอตามโจ้การโกเรดกราบพูดตามได้เนี่ยแต่การโกปูว่าแซงอาจจะโผล่ว่าโผล่เลยได้เพ่มานี่มันนับจ้องคิมมึงอารมณ์ก็ลุงไงละลุงนะแต่นี้ที่มันเจ็บเป็นนะกำลังได้หนุ่มทันนะกำลังได้กัดก็มันนับกัดดูได้ละเรื่องของกระเทียมกระเดียอีเมียนนี้ก็ที่นางอ่ะพระเพว่าหน่วยยาอีเดบนี่ก็โดนแล้วโมโตก็แต่ใส่กาก็เย็นใส่กาชินะกูก็ไปกูดีแต่ก็โลกเรื่องก็สุดท้ายนี้ก็เส้นลำช่างเลยละมันสนิทเส้นนี้แต่กูช่างแต่ก็สตามสมลีกันปูงาเด่นกันก็ปูกันปูงาเด่นอาจารย์ก็สุดท้ายเส้นข้องสมรู้ไอ้งูก็อาจารย์ก็กูมนูก็กูบุรีมึงอาครูก็ลิงนี่น้ำมันจูมรีดังเอาลู่ไอ้ส่วนๆเลยมันใส่ก็อีปีไหนก็เรื่องส่วนมีอยู่ก็ที่ดังท่าฮับพวกง่ายยังก็มีชนะคันในถึงรานี้ง่ายแต่ก็แต่มิงรุดก็คุมพอดกราผู้ช่างนะก็มีนะว้าใครเตาเด็ดแล้วใครบุ้มก็เด็ดกัดช่างยังเด็ดเขาหน้าสากลอครั้งยี่สากลอสุนสากลอแล้วก็สาปาคัดดีไปปุ๊บแต่ก็นั่งมานี่ก็ตาก็มารู้มารังแต่ก็ทิ้งไงหน้าแต่คนนี้บินอันนี้พอมี resource เป็นเจตามนั่นแหละน่าจะรู้ที่นั่งรู้จะรู้ resource เป็นอันนี้ก็เด็กคุณพ่อมันเจไปยินนั่นแหละสุขราละกังเจสได้แต่เพื่ออันนี้จุ่มระเยอะแต่เพื่อสองจะจุ่มระรังงูแต่เพื่อสุคุณพ่อรังงูก็นุ่มโตละข้องเลยสิน้ำมันละข้องถ้าว่าในที่นั่งรังเพื่อชีก็คุณพ่อเจก็ยินระ
แต่ก็ transformation theory ย่างในไม่ก็ electricity อะไรในวันอะไรวันเป็นเส้นเดีย transform ก็เลยอะไรย่าอันนี้วันเพ่อันนี้ heat เดีย transform ก็เลยง่ายชัดนี้สุดชา pressure cooker นี่ก็เลยวันเพ่ชาอันนี้ก็วิดีโอนี่ visual มันก็ได้ transform ก็เลยได้ระดับเพ่อันนี้ formula เพ่ลากะแต่สุดท้ายก็นั่งก็ลุงชาเรน่ะยิ่งคู่ชาเรน่ะพามันนุ่นดันเลยที่มันได้เพ่กุมโปรเจกต์ยินในเรื่องกุมโปรเจกต์ยินในพวกแต่ก็ยูดาได้เท่ได้เจระได้เพ่ขาดจังได้โดเพ่นั่งขาดจังมุสลิมอาจารย์ได้รู้ว่ากุมโปรเพ่มีนาสุนัยเกรกสังฆมาดูทำชีไม่ใช่อากิวกลนาทำชีรังกลนาทำชีเด็กกลนาในกุมโปรเทกุมโปรตามแต่ตัดไปกลกุมโปรก็นั่งอยู่บายาเสมจนนั่งก็บายาเสงุสุนัยเฉยเลยแต่ก็ franchising system หลัง franchising โมยันนั่งกันเนี่ย7-11โมในไอแลนด์มาร์คเราก็สาลังฟิงตรงนั้นในแมคโดนัลด์มุ่งฟิงตรงนั้น KFC ย้อม franchising ระดับเรื่องชีก็ชีนั่นเด business นะเมนูย้อม detail กโลดานะกระเทียมกโลดาต่างชีน่า KFC งอย่าง KFC อะลูกคุ้มก็กระเทียมเมชาเทกระเทียมกังนะกระเทียมก็สวยตัวไว้สารนะงก็ลังได้ฟิกชีเมชางาจุลุแต่เมนูงาจุลุแต่เพื่อล้างนะนั่งก็กโลดันนะชาระนั่งลิขคำนักโลนังอาจารย์เด็ก KFC นั่งลิขสักละนั่งเสียงง่ายสมัยพอแต่ KFC นั่งเมนูเป็นชีลานาแต่เมนูขันเองอาจารย์เนี่ยขันเองว่าชามดุนนะแต่ว่าก็อยากให้น้องก็เจี๋ยจบเราหมดเองหมดเส้นแต่ไม่ใช่ว่าองดังจะดู business ชีแฮนด์บุ๊กงานจะดูก็นั่งเด็กก็อารมณ์เทคโครดีจนตัดอาหารเลยนั่งมีอะไรเท่นังชาอุไรก็ดีจบหมดสิ7-11ได้กุศลแต่ก็ franchising system เลยสิแต่อุไรว่าก็ไม่ได้จังก็แต่ business เป็นพังนะเช่องค์ดังเสียงยังถูกชักออกยังคงก้าก็บากาควินงานเนี่ยจึงพอนี่ไม่รู้นี่บากาควินก็เลยแต่ก็บากาควินนี่ก็จึงพอเลยไอ้ที่มันสับพังไอ้สุดเลยอินโดนีเซียลาวาสับพังเลยอินโดนีเซียว่าสับพังน้ำลีมงานิงเรสเซงอาจังเช่ชีก็อินโดนีเซียว่าสนามลีมงาชีนิงเรสลีมงานิงเรสเซงอาจังเช่แต่แมเนเจอร์รู้ว่าเพ่จุดก็ว่าชีนิงดรัมช่างกุมพรองานาเพ่ชีช่องลาก็น้ำปลาเลยอ่ะก็แต่ชีนิงน้ำมีนาเพ่โทราว่าเพ่สกุลยานาอินโดนีเซียว่าเพ่สกุลยานาว่าก็เดมรู้ลาวาก็แต่ก็โรงงานเดี๋ยวก็หลังตามันสกุลจบละชีนิงสกุลชดาสกุลแต่ปากาควินก็โลนะช่างว่าเพ่ชีก็สกุลยาเลยนะก็เดี๋ยวนี้ก็วักมุดนั่นเลยสิอย่างชิ้นเมนูก็ชิ้นเจกโลลานะแล้วจะให้อุราวากโลดาสุดองดังสุดก็เช่ที่นั่งก็ลามันแต่พังก็ที่นั่งมาเจกโลมันพังก็ที่นั่งก็โอ้มิงก็กาไปชิมิงนาก็กาเคยก็กาหนึ่งนั่นเรื่องส่วนเรื่องที่มึงแต่ก็น่าโอปีนั่งไม่กโลมันนั่งยันนั่งเช่business เจกโลนี่ก็ได้คู่พังลาระที่นั่งเลยก็โลดาสุดก็ที่นั่งเด็กคุณอาชีพนาที่นำมากุ้งแสงอาจารย์ที่นำมาง่ายไปหมดแต่พี่จอนแต่ยังมั่วเพที่นำก็ก็มีก็ business เพก็ที่นำเจ็บพังเองอ่ะก็มีพังเองก็ได้รำเองอ่ะโรบากิยูซากิก็ได้เป็นส่วนนั้นชีก็ business เพ start up โลลานาไปจุดชาหมดสิแต่มีพังได้แต่มีแต่กู smoothly run ได้ใส่กันจังแต่ก็สถิติก็ summary ใส่กูมันฉันเด็กมาดูช้ามันที่นั่งก็ดูช้าก็แต่ก็ดูสู้เลยมันก็ไม่ได้จานี่ก็
ชินิงชินิงรำกลอน่าเช่แต่ก็แมเนเจอร์กลอได้แต่ก็เช่มิชาเป้บิสเนสเป้กราคูนาพระเนกเรียงไงเดนี่เป้เช่เลยกากาน่าเช่แต่เบสเช่ลากลอดอลลาร์ดีคุณมึงอาสุมชีเรียเลยกาบุก how to manage how to empower your work up นะเดนี่กาน่าเช่ตุชามีเดียนนาบินก็แต่เมเนเจอร์กลอยังมีเดียนนาบินแต่เมเนเจอร์มันคงไม่ดุเพ่นังเลยกาเบกานาตุชาก็มีเดียนนาบิน passive income ก็ใช่ชิก็มีเดียนนาบินแต่ลิงอ่ะตรงอ่ะยี่สุดๆมีก็แต่ส่วนลิงอ่ะตรงอ่ะแต่รังงวยเพ่กุมโปรเจกต์ยินไรกุมโปรเพ่มุขของนายสุดยอดเจกหล่อไรเดี๋ยวจังให้ได้สุดยอดก็โลได้ก็น่าเมียนไหวเพ่รังเด็กไปกี่ยินฟังไรเดี๋ยวจังก็กระชั้นชิงราง่ายมีล้านนะนั่งก็เด็กก็คัดเซนกับนากุมโปรช่างเซนจังชิงราแล้วข้องล้านเอาไปเลยเสร็จไปเลยเสร็จนั่งเดวัดจีกับนาชาระเดี๋ยวจังไงมึงตอนนี้ก็สุดนะสระนังสุนยังก็เซนบลิงาชิเชสุนตงาอันเดียวเซนมีมุงมารังลูกระบุดีนะไงนะกูผูกกันเอานี่นั้นไงเพ่เชี่ยปวดขาเลยวะแต่สุดแล้วไงก็ผู้นางยาเขาบอกลูกตามุสเลนางยาสตามีก็ดีลูกตาเนี่ยสตามีคิดมึงอาลูกของอีงาลูกของก็ได้รับมูลมีดีลูกเรสมูลมีกันสตาร์ละข้องนำของมูลละข้องแต่สตาร์กูก็ไงยานาวังเด็กงานแต่ก็นางก็แต่กอรคาเลยกอรคามุกุงปุดวายอรูปุดวายอดีแหละแต่เพศลานะแต่ก็ดีต่างละข้องสารามเรื่องเดี๋ยวรับมูลละข้องอาจารย์ก็แต่ก็ดีอยู่นะกอรคามูลมีอาจารย์ก็มังอาชิรัมอยู่นะแต่กอรคาตัวว่าใส่เลยมึงอาชิรัมเพศนั่งก็อุคีน้ำผุนนี้มึงมรีงาไม่มุนข้องเจ้าอิงก็มีมรีแต่วังนี่กุมอะไรนะแต่ก็นั่งกลอนะแต่ก็เปียบตั้งไงกลอแต่เปียบมึงว่าที่ชาวมึงกลอเลยพรีสุมรีสลับพรีสุมรีแต่นั่นชุดโตมาแต่ครีชุดโตโอ้จุนงาไงบอกแต่จุนนะพรีสุมรีเท่กันเทศสาก็แต่กูว่าเท่แต่นั่นแต่ก็เป็นรากลอแต่ก็ชุดแต่ก็จีนะแต่กอรคานยุ่นก็ข้องสุ่มไงยังไงข้องสามสุ่มสาลูนะแต่มุนละข้องแต่ยีนไงก็มุนลีมึงอาครูก็รู้อาจารย์ไงแต่มุนละข้องดูมุข้องไงเท่นังก็มุนมึงอาเรียนังแต่ก็ช่างกุมโปรมัลติพลายลูกหล่อเสร็จชโลมียัดนังลูกหล่อนังก็มุนละข้องเพ่มุนมึงอาลูกหล่อยังชิว่าตาวุนเจมีเลยนี่มุนละข้องเพ่ก็เส้นคิงมีลูกเรากระคุที่มึงกระคุนั้นดูหน่อยนะไม่ที่มุนละข้องเพ่มุนมึงอาก็หรอแต่มุนมึงอาก็น่าการคุบรำเพ่นางก็เขาบอกไปก็หรอนางหมดแต่ไปมุขของนางละมันไปก็หรอเลยยังนั้นแต่รังก็แต่นิงก็กอราคามาดังชาแรงอ่ะจริงพระนิงกอราคาก็น่าช่างมีน้านางช่างไงมุงไปมุขของไงมุงได้เช่นไปป้องเลยนะละมันมีไปก็หรอนางโอราสุดยอดการชนลูกไว้พออยู่ๆฮะส่วนลูกไว้พอลียังไงนี่ก็ละสารัมจบรังจบก็อันนี้พังละสารัมจบก็แต่นั่นนะมันข้อลังก่อนสาบรีราก็ถ้าไปนั่งไปจุดช้าไหมลีมุ่งจุดช้าดูไว้หรือพ่อมาไม่จุดช้างั้นจังเช่ได้ครูก็รอนะเช่แก่นตาก็งานลงงานนั่งจึงครูชานี่ข้าโจหรือจะนั่งจงวานะข้าโจหรือนั่งข้าโจใส่ข้าเรียนจ้องข้าคุ้มชินแต่คนได้ไปดูหรอจึงครูแพ้ไม่สั่นชิบราเนี่ยจงสลุนเนี่ยดิบมุ่งนั่งนิ้วก็นั่งจึงครูว่าก็นั่งตลอดเลยที่มันชี้แพ้นั่งกราฟูใจลังนะชี้แพ้เบาไอ้ถ้าทำกันจีบไอ้เนี่ยก็นั่งกราฟูกลัวนั่งนี่ได้แต่มาจีรักเลยจังชี้เสาเทชี้ไปงอแต่ก็ยากก็ละมันจุดหน้าที่มาแบบนี้ไม่ชาเพ่กราฟูใจลังนะไม่ชาเพ่กราฟูนะนี่
win-win situation แหละชิมงมาเรียงอะไรกาองตันชีองตักสู้ดูลงเอาชิมเจจูดูมาเลยชีเพขาโจชมุนนาที่นางมงดูพอสุนดูบางไงมีดูแหละมุสลิมในยี่ก็คุมสาดีในยี่ก็กำลังทุลังมุเทพังชิงไปกลัวระชีว่าลินียอินคำแรงอ่ะแล้วพอก็ residual เลยจะพอก็หาเรื่องหาที่คุมสาอยู่กิจีแล้วพอก็ลินิงนี่ถ้าพังแล้วไงมีก็แล้วพอก็ดีใช่แล้วไงมีโปรวันลับชีโปรตัวอะไรนั่นสองชาจะเป็นน้ำฝุ่นบางขาดจ่อแต่ก็ฉันยิงชีคนยิงไม่กลัวชายิงเรียบปีอ้อยบอกใครนั่งก็หรอกแต่ปีอ้อยงาจังก็ชีคนงาจังนั่งกินมาเสร็จช่างกุมโปรก็ 1 2 3 4นิ้วพันกันรอบเสร็จก็ตามมาบริดาเสียงมากกว่าได้นั่นปีอ้อยบอกนั่งกระเทียมดูกลมจ่อปีอ้อยงูเป๊ะตางูแต่เรื่องยกเสียงเสียงชับตาไงยังมองลินิงมีสัจจุหลังข้อหลังสตาร์กรุ๊ปคนลินิงมีร่างคนหลังชุบจังมุดเสียบ้าเรื่องสิในส่วนนี้อันที่ก็พี่ว่าจูมีดูอีแต่ร่างเพะอันนี้ก็ร่างเพะจีมูไรแต่ละไงใครก็บ่ายอ่ะใครก็บ่ายโอ้กะกะร่างมีกลุ่มสามีที่นางงาโตงาก็ยานั้นเทกุมโฟตามไอ้ถ้าบุญดีกลอนี่ล้อมง่ายบุญนี้ก็กลอยายังนางเขาบอกกลอระเขาบอกไม่กลอนั่นแต่สุดดัด planning โซนามจูก็มีอาชาเซงพิมพ์ชิโกสันวัชเลยชิโกเซนซาลัมเจกุนตินางเซนซาลัมเจมูกาลานางจังเซนซาดูของดาวก็ซาเทดูนารามึงานยิงชินิงก็เซนคิงคูลูดูชานาสนเรจิงราหงายงงแต่เพชรลูคราตามลาราแต่ลูคราตามนามดูมิดกลูเล็ตามรายถึงแต่ถึงรามึงอาชีลสารัมคัดอยู่ราแต่ช่วยแล้วนี่งาวันราก็ถึงราก็สาก็ดันเลยที่มึงานยิงที่มันคงสาธามันนุ่งงาดันเองอ่ะดันเย่ถึงราคุมสาระมันก็มีถึงราก็มึงอาสาอีดูชานาส่วนเองอ่ะมึงานยิงเลยที่มันก็มึงานยิงอ่ะคิงงารำดันเลยงาวะแต่กิราถึงราเลยนะงูเพ่นางก็ข้าจาดานะยูเจระแต่เป็นมีกลูเลยทำจ่อใน passive income ไว้สุดยอดงูก็นั่งถึงราเลยไงเซนต์ซาจ่อนั่งมริงุดไอ้เจ้นั่งกดีรำน่าถึงราก็กดีเทรำเทมึงานยิงก็กดีรำดูชานางูไอ้นั่ง strategy ก็นั่งสวยงดเสร็จนั่งกดีรำมีชานางูก็นั่งเพ่ไม่สัตว์ก็งดเสร็จนั่งริงุดไอ้เจ้ก็งดมาเสร็จแล้วสิทุกวันจุดยังเห็นดูไอ้แต่คุณเนี่ยใน passive income ก็นั่งบริษัทไอ้เจ้นั่งกดีดูชานางูตัวตั้งที่ได้แล้วเสร็จแต่ไม่ใช่เลยในเลสาเทนังก็พระมีอะไรก็เจยินระแต่ไม่ใช่ได้เพศนังข้าจาระแต่ข้าจาระไม่ดูนังรายการอิมริจิระเจนิเทสันระชานอลาเพ่มุงบงบันระแต่จากนั้นเจชิดามุงโอเปนคูนังจอมจุธาระอันเดียจุนพอนี่โอเปนบินเจียงอาจารย์ให้เราทักเซงอาจารย์ให้อินสุนเซงอ่ะเมื่อกี้บางต้นดาบุกไปก็ท้าก็จะกล้าอะไรกันเฮ้ยอาจารย์เมียนนี่กราบริษัทว่านี่ตั้งใจที่ได้ช่วยเราที่น่าดูน่ากราบก็ดีนะได้ไปพบก็ยินได้ไปพบยาอังกฤษอเมริกันนี่มุ่งกันจริงโอเปนก็พบกันเจอฉันได้ชิดาก็โอเปนกลัวก็เรื่องให้น่าถึงราแบบไงโอเปนกลัวจะน่าถึงราแบบไงอยู่บริลาก็เลยชีก็เลยมีงอกตัวงาน
งตัวมาชินเจตุสังยาใช่ไหมชินาจึงรันนี่จึงรันได้มาเลยชิดาตาจึงพ่อชิดาจูโมชานะจึงพ่อชิดาสิบกตานะกุมพรนี่ก็ชราหาทอดได้สุ่มมายาเดมพ่อจังเด็กกูบินชิดาตาโมชานะจูปีรองตรงอ่ะยันเด็กพ่อแต่จ้าชิดาตาไม่โมชาเสียไม่โมชาจังให้กลายโมนาโมวายโมนาได้เสียเมียเนี่ยโมนาแล้วยังในอันที่อ่ะ society อ่ะชิงกัน society other society เพื่อจะชีวะ competitive กลัวเสียกลัวจังให้ที่นั่งอ่ะจึงพอเมื่อ society community ก็ให้กะ society community นะคุณพอให้ลุยบังว่าแต่สุดท้ายจึงพอนี่ไม่ดังโซวางแต่สุดท้ายชิดาดาโมชานาก็รักพูดถึงนางมุงลูกบ้านนั้นลูกบ้านนางมุงงาคังชูเตียงนายมุงงาคังชูเตียงชูเตียงเสียชูเตียงแต่เนี่ยสระก็แต่สุดท้ายเป็นพกก็เดิมจเลยสระเจ็บเป็นสั้นชาบองอ่ะช่วยนั้นเทปองไงก็จะสระมันอินสปิเรชันไปดูเลยไปดูอันนี้ได้แพ้พกก็ละพอนะอันนี้ก็ society คูอันนี้จึงพอ society จึงพอสิก็ได้รอดมากกว่าละแล้วสิกุศลายยังก็ยาอันนี้อีสันมีอยู่กับสันนี้อันนี้สันกับอีได้ก็อันนี้ง่ายเนาะสุดนะได้ก็สังราลำเดียวสังราลำแพ้อันนี้ก็ได้แพ้แค่มูสเตอร์สังรางูก็อินดิกาพอริสมูเรงอ่ะสังรางูก็ฮับตั้งที่นั่งสลุสลาเทตัมเป็นนาซัมรีชนิงล้อนิงมุของนะเช่ดูเวกุมโปรเฟชแล้วมามีรังกโลนาปุ่งดียังไงนี่โลดัดยังแค่ลูสุคราลูกับยาลูกับมุยังเช่รังดูยองสุมันนาต่อที่นั่งว่าสาธิสานานรองมัดครับเมาเลยมาเลยแต่แรงอ่ะริสน่าแต่ละสักสั่งตัวจังมินบัดาคุมพินวายังสุ่มกวยลังมัดว่านะอินการังเลยนะแต่ตัวก็อันเดียมิดละแต่มิดเฉลยก็ได้แพ้กรีนนิ่งเลยจังสั่งละงูเฉลยก็เนี่ยก็แค่แต่กรีนอีกรันดาอีมันก็บุงลีพันแพ้ฉันเดียมุงกันพูน่ากรันดาจิลูการฉันจะถูเส้นถูก็ฉันเดียก็ฟิวชั่งงูอะไรเงี้ยฟิวชั่งงูก็สิก็ลูนันเจ้ารังปังไงรังก็มานาก็เตชะแล้วจิมลูนาก็เตชะแล้วสิยิ่งเรียบยิ่งเรียกคู่ฉันเดีย categorize ก็ได้ก็ฟิวชั่งงูstock อะไรจิมได้ฟิวชั่งอ่ะจังก็ summary นี่ก็สั่งตัวจังยองสต็อกเด0เลยมันพันเมียนมันแล้วจังก็เดสต็อกงูก็เลยเดฟิวเจอร์งูแคตตาล็อกจังก็แต่ก็นั่งดิ้งเรียก็นั่งจะทูมิวส์งาจังกราฟทูนะน่า respect นั่งบ้านละไงนั่งเมชาเจกลอระ risk เจงไงบุงดีเรียงอุปนังกโลนาสุดบุงดีเพนัง risk level เพเจสตอนระแต่เจสตอนนั้นเลยก็จะถูกเส้นถูกงูก็แคตตากรีก็นังอยู่ดัดเด็กก็แต่ก็ risk ก็ the highest เรียแต่เพนังกราฟุกโลนางูเลยแต่เพ reducing strategy นะที่นังรังรวยมากข้าก็นัง 5% เท่านังลูกโลยังโลแต่ลูกโลจังนังคุมโลการชวนนังก็เส้นมุนมึงอาลูงูกะแล้วจังเส้นมึงอาซาก็น้ำจูก็เปอร์เซ็นต์ที่ตีคุณเฉลี่ยได้แต่มึงอาซาที่จะก็ไม่ถูกละสมบัติพันเราเรื่องนี้โลบันกับบ้านนี้เส้นมึงอาซาสมัยฉันจะเชื่อมีก็เพียวเห็ดเพียวฉันจูนเอาไปจูใช่เช่นมึงอาซาชอบดูว่าจะสะทุ่งกุนิกินมาเสด็จก็มองเรามูกองก็น่าสำนุนง่ายที่สุดละ
จะมา要加到ชีนาดูก็นาพจีนี่ตาก็คนดาละจบนี่พาละคนนี่ดุดนายจะถูรถมาไว้เด้อช่วยดงกูยอมบีช่วยมงตัวชาเดสมา要加了ช่วยดงกูยอมบีช่วยมงตัวชาเดบอกว่าสมมติดูจานาจากจีจาละคนนี่ยอมต้องมากแต่ดูมันรู้ว่าผู้บางน่าจะว่าชัวแต่นี่ก็แต่สุดาลำเจงอ่ะอะไรเงี้ยมึงตอนนี้นั่งคันเนี่ยไม่กันก็บุญนิสาก็จะว่าชัวสมมติชาวก็จำชัวเขาบอกว่าถึงเราว่าไม่ถึงเราทุกยุคมันดูลงแล้วทีนี้ดูกราสระมรีชุดน่าสมัยงามพังพังจบสระก็เด็กข้าจ้าด้านะก็รอเรื่องจบแล้วคำทดก็ลิงอย่างนั้นไอ้ที่กำลังทดไอ้ที่ว่าเล่นชุดพังจบสุ่มจังไอ้สระคำดูไม่ใช่เจียวนนะแกจีเจียมีแกเจียตัวพังจบอันนี้สระนี่มาแต่ส่วนใหญ่ลูกก็กำลังนุ่มรังให้เรียกก็ได้ไม่จบแต่รังที่นั่งรังก็เซนละซาชาเรดิมงเกเจนั่นเลยนี่ชุดเด็กก็ multiply เจกลอระแล้วสิย้อมชุ่มหนาวยัดที่มงรังชากงมาแต่เรื่องอาจารย์ไอ้กราฟูลุงมูกาก็ the best way พัมจงอังยาเนี่ยมุงกันท่านับบัตรไงที่คุมรถที่แกมัวเถอะนับบัตรแล้วก็ที่คุมรถที่แกกลาแล้วปรานก็อะไรเงี้ยรังก็ลุงมูกาก็นั่งมีจินหน้าพาเลยจุ่มพอมุงกระจุดก็ที่ลุงมูกาหน้านั่งดูมุขของไอ้ใจร้านนั่นต่อพาคุ้มสั่งแต่แค่สองนาทียากกระเจียนนั่งพกอะไรกระจุดนั่งมันจะให้ผู้วันอะไรมิลิกะมุกก็นั่งขับจับเรือแดงก็นิ่งเลยนะรีสอร์ทคนเรียกว่าอะไรเพราะที่ยังเพราะน้ำก็นิ่งเลยก็คนแต่มันหูตันว่าอะไรแต่ไม่เจ้าก็ยาอันเดียลุมูกาก็อันเดียเนทีฟอันเดียผู้การไม่ดูนี่คุณนะอันเดียรวันเคนดาระดูชาหน้าหาคุมิดรีกทับน้ำทางเรือยาก็ลุงว่าหันเรมนูเรงง่าชีพัมจอกกลามงเรนช่างเชียมัวมงกจีกจอหันช่างยาเดมุงกันก็นั่นเดมุงกันชิงครูไปลำกบานี่พานี่งาวาใส่ก็นั่งก็มนุดันเสมัวกลาช่วยรู้ช่างวันอะไรช่วยอันเดียจมูกาสัมชาลูดานี่ก็ช่วยปอยกบาชันส์กบาเดี๋ยวจะขอข้างมุงเจลาระก็เรื่องนั้นเดสุดข้าจ้าตันดาเลยจังให้ชิโกเด opportunity ก็ไม่ดีส่วนตัวไม่ดีงูก็ตัวเด่นตัวนะฮะเดที่ชาจังก็ยังประเด็นเลยขอข้างงูก็ตัวเด่นชอบตัวแล้วที่นั่งก็จริงนะอีกุมพรนิมุขของเลยนั้นลาตันดาละของนี่เรียนอยากใช้ยาติดชาแต่นั่นการส่วนใหญ่สระนั้นเด็กจีนี่สระกลัวไปจีนี่พอแต่เด่นสระส่วนใหญ่นั้นเจ๊สระพังวันนี้ว่ากุมท่านในมุ้งพังนั่นกันเช่นนั้นนี่สระก็เรื่องนี้เรื่องละมามีก็จัดฝากลัวละมามี something เลย something ละมามีเรื่องมีสุดนิ่งกำละมามีก็โลบินพลาก็ชุดเดียวแต่ก็แต่ที่นั่งก็ช่างว่าท่านไหนที่นั่งก็สระนี่ผู้นั้นเกี่ยวกับราคาผู้เลยที่นั่งหน้าที่นั่งเกรกสั่งโจด้าเลยก็เช่นที่นั่งเอาไปมีอีในครูสาเรียกผู้มาการส่วนยันเดส่วนนี้เป็นสระเลยการบุกชุบร้อนนะดูใช้อยู่เดียดูนะนั่นเรียดูนะคุณเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องสระก็หาบ่ได้นั่นเองเป็นสุดสวยรำมานี่ได้น่าเชื่อเดทำชีนีบางเลยนะศาสนานิ่งจึงพบมุงกันนิ่ง
มูว่าเดตากลาเดตาก็นั่งเมียนมงดะศาสนากโลนั้นแต่อลูนี่แต่คุณนะปินวานามจูศาสนายองเจกุโลยเนี่ยคนที่ปินวานามจูสรามินนายมีได้เพ่นั่นได้เพ่จบกันไปเลยไงแล้วสรามได้มีได้ไปดังดูสุนทรมาดูสรา investment ไงกโลแต่การบุกง่ายเนี่ยดอลลาร์มาดีชีมังอาชีมวยาดอลลาร์ครูชิจคูเรียง่ายละสรานาทำชีทั้งก้าสรา invest กโลนั่นจะเป็นอยู่ใกล้ดูกโลนั้นดูจะครั้งดูนั้นถอยจบดูนั้นดูสรา invest กโลนั้นมวยามันยิงกลางมีสารโนมบาวาสันเนี่ยสราเลยกาสุดเลยกามังหารีมัดว่ายัดเชสราสุดเลยกาข้องไปลาสันอย่างสุ่มปีเลยนะสุ่มได้คลักอ่ะแต่ก็นั่งก็มีนั่งก็จีมีจริงน้ำดำจีมีปังดำเกรงอ่ะตัดนี่เกรงอ่ะเรียชเลยก็ยาอันเทนเดก็อันเดียเดน่าก็นั่นเดเป็นสระก็มิชโรเดมดังอะไรจึงข้าพอดัดยาลีดุมบังดัดยาแต่เป็นนั่นเดียวมีน่าเสียยาเดก็สระก็แนวข้าพอเรียนได้แต่เป็นเสียกาลาเพียวเย่แข่งเรียนแล้วไงมีรู้บังดัดเลยมุกก็มันงั้นเดกอมรำวันแปกรำเป็นรู้บังดัดที่ช่างมาวันนั้นเสียสระรู้บังดัดเลยนายเจนมีเดียมชีร้องก็ไปยินร้องตรงนั้นไปยินร้องนะต้องสู้ก็ยอมแข่งมันอะไรนะอย่างนั้นจะไปบังดัดเลยลีตุงก็นั้นจะวันมินนะตรงนี้รถนั่นยัดเชไปบินมองเรื่องอะไรฮาริเรียงก็จะบังเลยมองอะไรตั้งลีตุงนั่งได้ดูว่าน่ะสิเลยแต่ก็ไม่ดูว่าฟังก็แต่นั่งเปลี่ยนยิงร้อยวันน่ะสิแต่นั่งนักกุมโปรเป็นปัจจัยจริงนั่งใช้มากกว่านั้นนั่งไม่ใช่นั่งซ้อนนั่งคำช้ามากกว่านั้นนั่งผู้การเนี่ยก็เดี๋ยวยิงนักจังกระผู้กระโดดเนี่ยแต่ลำนี้แพ้งูก็เลยกจีงานที่มึงเคยใช้มากกว่างูก็เลยใช้มากกว่าเลยแต่ไม่ใช่รังงูแพ้ไอ้น่าริสงูแพ้อันนี้ก็เจชุดนั้นนะเจเย็นร้ายเจชิยมร้ายการชวนปัญหาชิบงานนี้เทไม่ชิยมอ่ะการชวนนั่งก็สุกินเนี่ยใครริสโลไอ้นะจังเหรอใครนั่งหลับงาบังนั่งเสมงาบังงาชิงนั่งถึงหลับไม่ลาสเช่นงาสมบัติมงชิวมเลชีจอมปองนำงาจะแต่กจีกจอบสมัยว่าอันนั้นเลยที่นั่งมิสันมาขันนี่แหละไม่ใช่ปัญหาชิบอยู่เพราะนั้นใน risk level ไป reduce แล้วเขาบอกน้องจะดังงาต่าง foundational system งูเด้งสุดยอดงูเลยมามีอีกก็เส้นรีดานาที่นั่งก็เส้นงูก็เลยรังก็เส้นมึงอาชีพสาลูเมึงอาสารัมลูเด็กก็เช่อีกก็ชนยังคงก็มีground floor เลยไงลาดันดานาอย่าเสียงเลยไงชับชับแต่เพ่ชับชันชุดมีเส้นมึงอารัมลูอย่าสันช่องก็เรชเล่ได้เส้นมึงอาก็ลินิงนี่รังก็เส้นกู้ชีลูนะแต่ลูไว้กู้ชีเทียมทางนั้นกินในบ่อมานี่ก็สมบัติมึงระพังชิงกู้ชีไปลูนะแต่กูรักใน ground floor คุมสักครั้งนั่นในสุดยอด foundation ได้ไปคุมสักครั้งแต่ก็จึงพอกาฟงางก็ในที่นั่งนะกุมโปรกันดูว่ากุมโปรโบเพ่มุกวยนั้นสุดตัดก็ลอยตัดเรื่อยแต่มึงอาเส้นเส้นมึงอาสาเทนังมามี business คุมสักก็ลอยมาคุมมองนะแล้วข้องนิ่งรำเจ้าพี่องมันนะคุมสาไรดุมคุมสากุยดุมที่นั่งdefensive มาทางช่องลาระที่นั่งรังสงคราม defensive ช่องลาระที่นั่งเมียดทางงูก็คุมสาแต่ offensive ก็นั่ง secondary เรื่องรังสมนาช่องมิดน่าเด็กกุศลเลยว่านั่งเด็กกุศลรังสมัยอาจารย์ก็นั่งลีมงานิงชีนิงอาจารย์โอ้ได้ใช้มากกว่าเสียโอ้ละสุกินก็รอดีแท้
นักสุดเปียวกลอมนี่ส่งเรได้ฮะฉันมาบอกสิชายองไปอยู่มุดเสสุดเปียวก็นางสุดกินกลอดิมสุดเปียวเท่กินทุนนี่ชาชินิงซาคุทำไม่รู้ญี่ปุ่นกงมันนี่อเมริกันกงมันนี่ชินิงซาคุทำไม่ว่าสุดเปียวเท่ชิก็ดิเฟนด์กลอแต่เป็นฟาวเดชั่นน่ะเท่น่าชิวเช่ใน global ใน economic recession อะไรจุ่มว่าเสียยองเป็น establish branch ใน expansion นี่ยองคัดนี่นะคลิงมาแต่เสียว่าหัวตามนุษย์คัดเรื่องจะชิวว่าถึงร้านนี้ไล่เรื่องนั้น building นี่ก็ลอย building นี่ renovation นี่ก็ลอยแต่คุณน่าฉันเนี่ยรังไปก็ลอยเพราะนั้นใน world economic ไปอีในโปรไปลุงว่าใช่อาจารย์เรียกว่า branch ไป office นี่ worker นี่ manager นี่ไปช็อปนะโอ้มาจูบ้านนั่นนี่สุดยอดไปทุนได้เสร็จได้คู่กันแล้วแต่ไม่จอดชีว่ามุ่งกันสิว่าเยอะจ้าที่มันเนี่ยฮับโบกันแล้วนะงูงาจิลูจ้าไอ้งูก็ในแมกกาซีนพันจะถ่ายใจเฉยๆจ้าอย่างฉันเนี่ยก็รอได้ย้อนสิจินงดเสร็จนะไปเด็ดไอ้เรื่องเวียดนามอยู่เว้ยมาเสร็จเชื่อในซีโซพาเลยคันว่ายังโอกราฟูกโลนะลุงว่ายังโอกราฟูกโลนะฉันเนี่ยชินันเนี่ยละข้อง strategy ก็ละข้องหาชิลูเรสยาเนี่ยงูกันเลยมิชนากันเนี่ยลุงกามนูลุงว่ายังนังกราฟูกโลนะแต่ strategy นังอะไรลุงกามนูคัดว่าจุนเปียนว่าช่วยนังกินเรื่อยแต่น่าจังว่าอันที่ยาจึงเราคัดวางอาตัววันจุดช้าก็สกัดจริงคัดว่าช่วยลาจัดนามสิ่งเช่นเรื่องลูกจังคุมจุดนั่นเป็นไงลูกดาบเสพคุมจุดนั่นเป็นข้องก็บริจาคแต่จังก็ลุงว่ามันนู่นไงลุงไงช่วยนั่งนอนชุกป่วยนอนจักเลยจังก็จุดก่อนนะนั่งแต่ก็ละมานี่โอ้จุดแต่ก็เสียงกับผักกับเลยนะแต่ก็ชับช้าหน่อยแค่นั้นแต่คุยในนิ่งในswing invest ตาคุยแต่กูงาละไอ้จังก็ชีก็สิบวันยังขัดตัวงาดิม opportunity ลุงว่าดิม opportunity นั่นสิแต่นั่นที่ยานังก็กุมโปรตามแมงกุนเทเรน่าจากกุมโปรดูไว้เพื่อนังกราฟูโลรามันนั่นที่เจสนาเร่ในอินเทอร์เน็ตคุณนังกราฟูไม่ช่างมูเฟ่มันตุข้าเจ้ามันชุดเองนั่นก็มีเดียนาเรียอาดัมคูก็ไม่ยังงาสุนันชีก็ affiliate กลอดิมไม่ยังงาสุนันอาดัมคูละAdam Fu was the youngest millionaire in Singapore. She now like the best seller in Singapore. She got the millionaire investor they like she young the internet graph micro wrong. She got in. But I go stock share go. ในสต็อกก็ในก็ permanent resident PR ลูเวเด citizen นี่เรื่อยๆอันนี้ก็การนี้ไม่ไงสัญญาเสร็จโอราเดคูนันแหละอันเดนเดเป็นสุลาปลาซาอุรังกันอ่ะคูนันก็กาก็สต็อกทุกนานมัวลาเป็นไงสัญญาเสร็จอันเดนไม่เดี๋ยวมงเมียนมงเดียกรอบเมียแต่เมียนมงเดียสิงคโปร์มันมีงานลังเซนมาซาชิงานถึงราธาด้านเซนมาซาซาจูน่าจะคิดอะไรเห็นจ่อสระอ๋อมันลงก้าทุเรียนทางว่าบริโภคเห็นจ่อนั่งก็ลิงยันนะพอจะฉันเนี่ย develop country เลยมั้งใช่อันนี้มงดันก็ emerging market เลยนะ emerging country emerging โอ้ยาเช่เดมุงกัน market พอนายาเช่มึงอาสาเทไปจุดว่ามึงทุเราคิดมึงอาไปงาลุตุจ้า
mengasa bai mau sa jut na ye kha ham jo nei emerging market ngo global view nei be mu ni go de ku tu cha na de ke nya season shu shramong de ku tu cha anu wa ni tu cha nem jo na scoop nang mu ai ke die ko ba ta khana nang ke die du su na ho na queen la ta go nem jo de ni na lak che ko li tu cha no re mo de le sa ya ne property lo mu ga mri ye tu en de lai de shang na nga jang na i khum ke die ya mu no mai stan de lai de shang na de bi o struggle bi re su na sin na nga ai jang go property nga jang nang la da de yat su na i sen la sa the nang go sen la sa the in dai mong mai la yan kung gom sen la sa da le nga o yan kung miao ka la mu nga le ku mo bi mu nga mi china mu nga nang gra daกุดไข่มุ่งงาลาชูไงจะให้ที่ดังลาดัดเอวาก็เซนละซาที่ลาดัดเอวาก็เซนคิงนี่ก็แต่กระดาษมาทางกุนโจชาอะไรนะกระดาษกุนก็เซนละซางังข้องซากุนชาดันในเรวันนั้นไอ้จังแต่เพื่ออยู่เองอาจารย์นัง property เทเซงไอ้นัง내 파진 내 배낭 쉰다라 가자 티던다 나 유라 데미 셋때 우리 셋 레슨 유다자 오 이나 셋 사데 그라고 라양 거 거는 완나데 군이무 그래 슈라고 뭐가 근데 따라 장거 연봉거 라가 내가 연봉거 문우래 룽에 문우 시도나에 뭐 미치다 못한 거 완라라มิชนามาทำนะผู้ลุงสองหายแต่เดียวมิชนาล้านนะพังมิชนาหน้าจุดนะยังคงก็อพาร์ตเมนต์เป็นหลังหมดเลยแต่ผู้นิ่งไปทีละตาหน้าจังว่ายังคงก็มึงเจลาโตตาฟ้าไอ้ที่มาห่อเลยจ้ะโตตายาก็ชีจัวเลยจัวตุ้มมันจัวตุ้มมันพังเดียวมาร์เก็ตโตอุระเดมจังลุงรวนตรงอ่ะยาก็ยังคงไปลุงซะเรื่องอันนู้นนี่ร่างมุ่งลูกมันแต่ก็อันเดียนลูกพันมาเลยครั้งยังก็จีนี่ชรังดัดยังก็วันนั้นเซนมันสุ่มสามีสุนันสุ่มสาเปจุดน้ำไหลหิ้งดินงาสารามเรียกว่าจุดตลอดนั่งเด็กกรองฟลอร์ง่ายมีลานะอพาร์ตเมนต์ง่ายมาลุลาที่นั่งงานมาลาเด็กยุ่งสุ่มกำลังได้3 in 1ลาก็ได้ยังงานก็ต้องง่ายมีงานนะฮะกรองฟลอร์นะฉับนะมุกุมริชานะอีโทนอพาร์ตเมนต์ง่ายนี่ก็จงมานี่พานี่อิจนาคันนะจงสาลุงไงนี่ฉับชาไม่ใช่นะอยู่เต็นดูกเลยอันตานะยันทุกวันอันเดียอยากไอ้โลกพาโมโตมุ่งอยากไอ้โป้งาโลกริจนกับโลกพาโมโตจนนั้นพานี้มันนั่นเจอาว่าสุนัยไม่ตัดเลยไม่ใช่โมโตมุ่งแต่ก็งานมันหายไม่บอกกัดเสียงตาโมโตได้ย่องกลางด้านงดนำตัวอาว่าเด็กกุเปล่งอย่างนี้มันนั้นตรงนี้ว่ามันขับลาตรงมาโป้งแต่ว่าย่อมอยู่ละดูไว้ก็จุดก่อใช่ไหมมาสักถึงรังข้อมสมจุดชาสัจจะเยอะเรื่องบอกแต่ว่าอะไรพัฒน์เนี่ยก็แต่คันง่ายห่างงานไม่ย่อมมากสามนั่งเด็กสาวว่าฟังจะว่ามากแต่กูกินซุ่มอยู่ก็โจมีก็โจนะโจมีก็มีอยู่ว่าไอ้ที่มองในสุดงูก่อนในที่นั่งชุดเองงูก็ปรับจุกน่าสระก็บ่าเลยอ่ะนั่งให้ชีกลอยังไงมันสัตย์เชียงนั่งมองดังงูก็ไอ้ที่มันเดินแล้วข้อมองดังอย่างนั้นการครูรู้อ่ะนั่งสเตปโอรู้มันสัตย์สมบัติมันมีอะไรไอ้เด็กพวกเลยตัดเพื่อนั่งจีกลอระก็เลยมุ่งโจชานามุ่งก็งานเยอะไอ้ที่มุ่งชุดว่าไปพังเองผมชุดสักแต่เชื่อก็ย้อนพาดินในห้องต่าง ที่
ที่นางกับผู้กันนอนนี่ใช่รองงานที่นางกับผู้ป่าคุณพาคุณเวออนนั่นมามีเวกหล่อเลยเด็กน้อยนางลูตามแม่เดินสิงคโปร์น่าสกุลดัดลูกนางก็ป้าก็ลงอ่ะดัดก็ลงอ่ะเราถึงเราองค์ดาชิบก็ชีแล้วมันแล้วที่นางนางมวยยิงมีป้าก็พามึงนะแล้วที่นางงานยิงชียิงงานนางวายังไงก็ยังไงนะยังได้มึงนั่งโจน่าก็กลัวเองอ่ะได้ก็ได้คู่เลยอยากฟังอย่างได้ก็จัดมาซะที่นั่งโดยล้านอยากมาซะผู้ฟูกันน้องโจก็อยากกาเซนก็อยากวัดจีวัดด้วยก็จัดมาเลยแล้วที่นั่งองค์ชิดเย่ที่นั่งไปใส่มุกที่นั่งนิ่งแค่เร่งเลยแต่ก็อยากสุดท้ายก็ว่าไอ้นางน้ำล้มนาลีจะว่าเดี๋ยวชิงยาไม่ก็เกรงอ่ะแล้วพิงก็ชาจีดอกเนี่ยแต่พวกมันบินนะมันอีกฟูกันเอากระตาก็ไปสิแต่จะยองจอมพองเทก็อันนี้สกุลกันตากับเก่าเส้นกับเก่าที่นั่งก็ชิงมาเช็คขัดขาโลน่าสกุลยาเราเองก็ตัวผู้บ่าวคนเช็ดดูสามันแต่คนเช็ดอีเดียดไอ้ได้มาแค่ที่นั่งก็อีป้าลีก็เดี๋ยวป้าลีก็ป้าลีก็เสียหน้าแล้วเดี๋ยวพี่จะว่าองค์นาชิปก็เกลียลีอาสมชักโลระยันในที่นั่งสกุลได้ก็เนื้อนาก็กระเจียนั้นเทนาไปใส่หมูกระเจียก็นอนนาก็กระเจียผู้บ้านนาก็กระเจียแต่ก็สังจะองค์นาชิปแบบ openly เลยย่อ clearly and openly แต่แพ้สมชักโลระอันเดียวมันพ่อเลยนะเช่แต่ถึงก็ใครมีกิจการตัวกุ้งแต่ยี่ยองใครมีกิจการว่าเรายองมงคลชามันว่ากระจุกสุ่มมาเราจึงขู่เล่นเรายองคัดว่าเดียวจุดแต่มีนานก็นาไปใส่หมูก็เคลียร์ลีกลัวละแต่นั่นไงนี่ก็ซินนาจีมันนั่งก็กาตันแต่เดี๋ยวมีเจน่านะอีนั่นบัดโอราอีก็ในการมันชิลง่ายกับพวกก็สุดบุญดีสุดว่ามันจูอักยักสุดดัดกับบ้านนี่งาก็นั่นบัดก็เวลาสินนาจีก็คุณลูกข้องก็อยู่กันคุณลูกข้องก็สินนาจีงูก็ได้ก็กัสตันยาตากำชุนก็ชิวสมลาปุ่งอ่ะแต่จังเดวิดก็ชิมได้อีบอดนี่ผ่านมิวสิกต่างก็สร้างก็ในมุงการค่ะอย่างอันเทมสุ่มป้องนะแล้วมามีแคมปิ้งกลุ่มบัดหวังว่าอันเดียวซินเนอร์จีรอมตรงอ่ะเดี๋ยวสุ่มลาเทเซงกันชีวิตเสร็จจูไปนี่มันค่อนข้างชีวิตอ่อนใสมุงการทอนงอสราไปเลยเสร็จแต่อย่างอันเทมสุ่มก็ชิดาดาว่าให้กลุ่มคัดนะให้แต่ปุ่งดีเลยให้ดีๆนะยาเนี่ยแต่สุดบุงลีมงที่นั่งกระตาก็มงแต่ที่นั่งกลัวได้เดี๋ยวชิดาสุดบุงลีเลี้ยงไอ้แทงไอ้บอกกลุ่มคัดอะไรกันยาสระนั้นจะเป็นยัดกลางสงสัยสระก็ยังบุงก็แต่ทุ่งคิงอุปนลองนี่ชับไอ้จุดไอ้กลัวได้ยุสระนั้นทุระก็กลัวได้ก็นะชับไอ้ก็กลางได้แต่ก็ไม่ดีนะจนพอทุ่งคิงก็นั่งแต่เนี่ยมาเลยจอมก็นะแต่ไรสกุลชาลิงนะทุกกระเจมีกระจีมีกระบาดที่สัจจุจังมนมีคิงข้องคนชาเพียที่นั่งว่าบริลาระละไอ้เสียที่นั่งกุมพรมาทุนังไงลานักลานัดเชกองมดเสหลังจากไรชาจูว่าสินาจีกหลอกอะไรเนี่ยเล็กนั่นเลยปัสสินจาโทชาลิมงได้ก็เกลีฮับอีพากินเรียลงเซงเกลีเทก็พิจารณากันแล้วจังก็ปัสสินจาก็น้ำมงดูไว้ลงเซงเกลีก็น้ำดูแล้วจังแต่ละข้องก็สินาจีเร่งอ่ะสตาร์ทแต่เช็คเขาเร่งอ่ะเช็ดยัดตะกุเนี่ยมัดว่าไม่เลยยามันก็มี
กัสเสียงพอนางว่าอีที่นางก็กัสเสียงมีนิทานง่ายหลายแต่ก็ที่นางก็ละมามีชีวิตพาเนี่ยก็เสียสังนี้ตุกตุกตรงนางว่าสิจัดนี่ตุกอย่างนั้นสิจัดก็นำช่างไงในกรองฟลอร์ลาดามงลิมงานยังไงยังมนุษย์ก็พิงคูลงว่าอยู่ไรจังก็มนุษย์อเมริกาก็ข้องก็น่าช่างตรงนั้นสินี่เลยแต่อยู่นั่งเด็ดจุดใดก็นั่งหรือว่าเสียงพ่อก็นั่งนั่นหมู่ก้าในกัสเสียงมนุษย์ลงว่าก็นั่งก็ช่างแล้วข้องทุกวันเองอ่ะซินเนจีเองอ่ะนั่นสิได้ส่วนเรื่องซินเนจีล้อที่นั่งเจก็ล้อรักแต่นั่นง่ายดีกว่าในก็ว่า velocity งูมังอ่ะแต่ก็ velocity งูก็ปัดเย่ไปอินเดียวอะไรนั่นล้อนี่ก็ล้อละการฉะนั้นก็บุษก็นะเจก็นะสลานังตุดเองว่าลาชูก็ตุดเองอาจารย์รังก่อนโลหลังนี้นั่งเสียงข้องคุณชาลูอาจารย์วันตุดก็วันวันลาวันตุดวันลุตุดน้ำตัวมนุษย์มันนั่งท่าชิอมนัดตุดละสิรังก็ไปนี่รังก็มนุษย์ไม่จินต่อสินั่งลุยคัดไอเพลวันตุดเลยมีเมียไอเพลวันไปกันครั้งนั่งรังลุ่มโจเลยมีก็บ้าคำก็เลยมีก็ดับปัจจุบันอาจารย์แต่หลังดูนี่อ๋อสตามีร่างกำลังชาลุงนะวงงาลานะมันดูเป็นโซตินนาดุชายังเส้นมังอาชีมีอะไรเท่านั้นก็มังอาลังปัดนะเส้นมังอาชีดูนะแต่ที่ไอ้รังก็งบ่าที่นั่งก็ velocity ก็ยังไอ้ก็ชุดก็ปัดยีก็ชลก็ไม่ใช่ใน velocity งูก็แต่ข้างหลังเด็กก็ว่าจากตาลบัดเนี่ยตาลบัดใจเองอ่ะใจก็ดีปัดเองงูเด็กทักขันนั่นเลยvelocity ง่ายจะไม่นิดก็เดียแต่สักการก็เวลาเด็กปัดยีก็ดีง่าจากง่าแหละแต่เป็นส่วนไหนแรงเด็กก็เด็กลูมูกันอุระเลยงาสัตมาตังนี่มงมุสานี่พานี่เจสันฉลองอะไรละมามีกลนางที่นางก็มงมุสานี่พานี่โอ้เกรงงั้นเนี่ยจุรินมีเรียขันเนี่ยมันดูมันนักชักไอ้งานที่ของเด็กขันก็นางรังกบานี่ผมสาชอบดูมันดูผมสากระเบบ้างมงกันชุมจุคลากินงานนามิวมาเรียนี่ก็ไอ้นางรู้จงละแต่ก็นาสุกันก็คัดซุ้มนำตัวก็แต่เพลตาระแต่เพเจน่าไรแต่ฉันโธ่พักกันพาคันเนี่ยหมู่กาเกรงงั้นเนี่ยมนุษย์แต่ในล้านน่ะอะไรก็ตั้งมิชนาก็ละมิชนาก็จึงพบมงจริงอ่ะชีก็หาบงไหนแต่ก็ฮับเรงอ่ะจะชูลุงนาแต่ไหนก็ได้พักกันเนี่ยลุงนาดูกานานี่ย่อเมียนดากลาดามัวดาวมิชนาก็ยิ่งว่าเรงอ่ะแต่ก็นอกช่องวางงานนะแต่ก็น่าเสียไปกลางนี่ไปตับทันเองแต่เดี๋ยวมิชนาก็ the best place ง่ายหน่อยเลยคุกเกรงอ่ะ expectation เกรงกับว่า possibility เกรงเนาะยันเดนมันเลยมูเซนำคำเดนเอชาวอลล์เดนไฮเวย์เดนลำดิ่งยังchance นี่เกรงเนาะลำก็บ้างโอนังราดิมลาดันตาชุดเลขตาเจช่างก็มันดูมีเรื่องมาสักยากระชันมันช่างง่าดิมนังก็ลำก็บ้าสลาระโมลำยำระยามังงานิชินิงามมชาว่าเลยมชาล้อมาด้วยจังไงมันนูก็เกยลงใส่แต่ส่วนนี้เจตตากัดจุดชามิดล้อไม่นี้กิฟติดปีในนี้กัดกว่ากุจุดชามิดเป็นไรเนี่ย property งายังมิดล้อไม่ลุงกาโลพาล้อมาอย่างเด็กข้าจานะกลมในที่นั่งครับผมมิดล้อไม่ยี่อย่างเด็กง่ายนี่ก็มิดล้อไม่ชิกูมันไม่กลัวอยู่ the center of money gravity งูเด้งอ่ะเด็กชรับเด็กยันกงการเร่มิจนาเร่ชินันเด็กกุมโปรแกรมเมีย
น่าเกยอันเนี่ยแต่เกยดูสู้ลูวันเลยแต่ชิเซนตาแต่ง่ายอยู่แต่เป็นจิตตามระแต่ก็ทอดแต่ซีซันนาบินเนี่ยที่นั่งสมในจังก็ไปทอดมันว่าการสตอนยาอันนี้มิจนาอันนี้จึงพบมุ้งอาจังก็แต่ลุงเสียงขันในงูก็ลุงเสียงบุ้งดีก็แต่ center of money gravity ยังไงเลยจึงพบมุ้งน้ำจุดแรงว่าเนี่ยยันคงก้ากับน้ำก้าแต่ไปยุว่าแล้วก็ import และ export มูแต่ก็ center of money gravity แต่ได้สักยันเดอุปขังไอ้นี่ก็เด import และ export ก็จุ่มก็เลยนะได้สิแต่ก็จุ่มก็เดโมโดโมโดจะชนในพาเลยเดที่น่ามุ่งดันก็นะเดสเปรย์นี่แหละเป๊ะมิวเด commodity นี่เป๊ะจุ่มก็ไอ้จุ่มก็แต่ก็แต่ export ก็นั่งแต่ก็ดูซับเสียว่าก็ผมก็ช่างข้าสมดุยแต่ยันคงก็งานยันคงก็ยากอุระเดงาแหละตุนเจขณะงานนี่เป็นนั่งเดก็กามุงดันเดจุดชายเดนี่ก็โอ้งาเดมุงกันเดสุปราชาเดไดนี่แหละงาไดนี่กุมพงอนเดกูดองกุบาระกูดองกุบาก็บุรีคูปุริก็พังไงด้พังได้คู่ชุบวนน้ำไม่เจอนี่ก็ไปพังนะกุนไรคู่เช่ก็ไปพังนะแต่ขณะตะวันนี้เส้นมะลิมึงอะไรคู่กันที่นั่นหลายที่เราพาเจดินเจดพานนสอนดินนั่นน่ะงาก็อยู่กำลังมีงาทอกไอ้เท่ก็เงินจีนช่วยวานี่ก็ช่วยมาสุ่มลีเร่ให้ง่ายมีอะไรอีกรังก็ในชีนะงาน้องก็น้ำมันหนูก็งาแล้วง่ายนี่ก็เดเมียนกุครอคิงริมงาเช่มุนมีอะปรันเรียกงาเส้นคู่นั้นแต่พี่ของงาน้องแล้วง่ายจ้ะงาน้องแล้วง่ายว่าเอกะคุณรำเร็วเอกะคุณงาน้องชิงะเอกะคงสะโอ้เลนิงเทเลนิงตุนตีนางาอุ้งก็ปาด้วยดีกันละทิ้งเรียกก็โอ้ชีตายกุผมไม่ช่วยมีเหตุสมบูรณ์ไหมล่ะปีนดังทีละอยู่ได้ export ก็ชีซับนะกุมผมก็ช่วยให้เราที่นั่งเดินได้ชราก็ฮับบอกเราใช้ยังก็ฮับบอกไม่ดีกันก็อันดีกันชีอะ center of gravity ได้นะแล้วก็แต่เพจตามนั้นเจ็บโลชาระแต่เส้นทางนี้ชาเพียงที่แกก็งาจังอ๋อนั่งก็ดีนาก็ดีก็บาที่มุกก็ดีก็บาเจริญที่มุงนั่งเรียนมกังสมมกังสัมมกังนั่นสิยังก็มีชรามีแต่คุเรโดอุทิก็แกผู้สะจุดชราของน่ะแต่มีชราก็ไม่พอต่างจะโมเสงโมเดมนุษย์โซเทอุมุไม่จุดชาอุทิมุนั้นไม่จุดชาแต่จะนอกจะอุเรียนก็นอกคิวโจยาสิงคโปร์ก็อุทิยามวยนึงเชนาเรย์เลนี่นี่มิลเลียนมิลลีรัมชาดาเลนี่นี่อุทิอารมณ์เยอะแต่ก็ 2.5 million ก็แต่ local product เลยละ import ก็มาเลเซียก็นะ1.5 million นอไปตุนราแต่เพื่อยาสุยาเนี่ย self sufficient ที่นั่งมงดันก็นานที่นั่งนะชุบโรไอเท sufficient บินค่ะฉันจะชุดแต่เดี๋ยวใครสุนนี่พานี่โอ้ฉันจะเช็คทับนะใครนะฮะแล้วเดี๋ยวว่าเชื่อเราได้มารีนาเบนาเดนี่งานะฮับวอดอflyer ยี่เด flyer ส่วนนี้ผู้เชี่ยวใครชาติองค์อาลุยะจันลาเมล่นจันเพชรคลานก็ไม่ใช่สิทธิ์มัดว่านะกูได้กูดีนะฮะจันลามนะทับมันรีมึงอะไรมั่วจังเด็กกับการใช้ยี่ดิกง่ายนี่ก็เปชีเรียดิกง่ายนี่ก็ทับชีละทับคนเด็กกูกลัวก็ space งามจ้ะละเด็กกูอยากใครชาอยากที่ดีก็อยากกัน
rằng có tí năng in để xuân này tí năng ngã mai bin đi cái góc ra khu cái những rệt khắc đi ra khu Corona trong mít cá in trong xuân đan khát cả ya năng có na lá lưu về thêm lên tí năng áp đặt phê quả chín na tí năng thế cái sang là plan này năng ra khu sắc khung na life choice là life choice phê cáiแต่นั้นเด็กเรียกสั่งน้ามันดูสันดายะโยชิดาเด็ก general ก็ศาสนาโคโรนาเรื่องอะไรเรื่องไง specific ก็เขาบอกเรื่องงูเด็กทักขันนักเรียกสั่งแค่ป้องนั่นที่นั่นมันสิ่งที่ขัดสวัสดิ์แล้วก็นั่นนะ life purpose แค่เด็กจากุมโปรแค่เสียงไง purpose ก็ทั้งไงหาเรื่องอ่ะทั้งไงชาสวรรค์นั่นนะ strategy planningเด็กก็ทำชีฟังนาพากันอย่างเรียนยันเด็กแฝงสองชาวที่นั่นที่นั่นเด็กที่นั่นนะอี personalize ก็ลารายันเด็กก็สระสุนทรทำชีพา percentage นี่ก็อะไรเงี้ยเด็กแฝงนาไปสไตล์ก็ลาก็เลยที่นั่นนะก็ที่กระคู่มวย planning ขัดนั่นเด็กแฝงทุกที่นามาดูอีเร็วก้าช่วงนั้นยาก็นาอิงงานนาได้อีกข้องยิงสมยิงงานยิงอาจังก็นั้นเทวงไปใช้มัดวัสนาเรย์เดจังก็ช่วยอันนี้ก็มอพาแต่มัดวันนั้นไปสั่งอันนี้เป็นก็บ้าใจหลังมัดวัสนาเรย์มุ่ยเต็มยศศาสนาอามาดูยศตานะโคสุในลำเรย์ดูนะเช่นสามันอามาดูไปสั่งเทสันมัดวันนั้นดูก่อนเรย์แต่กูยศตาก่อนเรื่อยโมลูมับชาระดับเจนิ่งสุดสูมัดวานาถูมุ่งเรื่อยติ้งพิงไอคูไกรซังสระไอคูนาอันนี้ก็แต่สุดท้ายระดับก็ win-win strategy เรื่องwin-win strategy คูนากราบูไม่กลัวไอ้งูเป๋แต่เป๋สมัครว่ากาอันนี้น้องไงมีสินเทยองรถได้เพชรรัมมางูอา